อิสรภาพของท่านอยู่ในคัมภีร์ที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ครับผมจะมีประโยคนึงที่อยากให้ทุกท่านลองคิดตามหากท่านเข้าใจสิ่งนี้ความสุขความทุกข์ของท่านจะหลอมรวมเป็นหนึ่งครับทุกท่านจะเป็นอิสระในชีวิตมนุษย์ต้องการความสุขจริงไหมครับคุณผู้ฟังทุกท่านต่างต้องการความสุขแต่ผมจะมีความจริงอย่างหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านแท้จริงแล้วมนุษย์ไม่ได้ต้องการความสุขครับเพราะเมื่อมนุษย์ปรารถนาความสุขมันย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพบความทุกข์เมื่อไม่สมหวังหรือเมื่อพบความสุขพอเวลามันผ่านไปความสุขมันจะลดน้อยลงแล้วมันก็ปรับเปลี่ยนเป็นความทุกข์หรือความเฉยเมยนี่คือสิ่งที่มนุษย์กำลังเจออยู่คำถามที่สำคัญยิ่งก็คือแล้วเรากำลังตามหาสิ่งใดอยู่และนี่เป็นเหตุผลสำคัญยิ่งครับว่าทำไมศาสดาของโลกหรือผู้นำทางจิตวิญญาณจะไม่ใช้คำว่าแสวงสุขแต่จะใช้คำว่าดับทุกข์ทุกท่านพอจะเห็นอะไรไหมครับสิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือการไม่ทุกข์หรือการสงบครับเราต้องการความสงบนั่นคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆแต่สิ่งที่มันพีคยิ่งกว่านั้นก็คือเราไม่จำเป็นต้องตามหาความสงบเลยครับเพราะเราคือความสงบความสงบนั้นอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณครับจิตวิญญาณอยู่ในตัวเราทุกคนนั่นหมายความว่าหากทุกท่านสามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของตัวเองได้ท่านจะค้นพบสิ่งที่ท่านกำลังตามหามาทั้งชีวิตความสงบนั่นเองและเมื่อทุกท่านฟังคลิปนี้จบท่านจะตามหาสิ่งนั้นเจอนี่จะเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดเท่าที่ผมจะมอบให้กับทุกท่านได้ครับในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับคัมภีร์จิตวิญญาณของการอยู่กับปัจจุบัน The Power of Now ครับทุกนิยามความสำเร็จของท่านจะถูกสร้างขึ้นภายใต้วิถี11ประการและหากท่านสามารถเรียนรู้และสร้างกฎทั้ง11ข้อนี้ให้เกิดขึ้นกับท่านได้ชีวิตของท่านจะไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย The Golden Path กฎทองคำศาสตร์แห่งความสำเร็จวิถี11ประการที่จะทำให้ท่านบรรลุทุกเป้าหมายในชีวิตตั้งแต่ระดับจิตวิญญาณระดับสภาวะไปจนถึงกายภาพของท่านเองเพราะนิยามความสำเร็จของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในชีวิตท่านสามารถเข้าถึงได้ภายใต้กฎ11ประการเหล่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ The Golden Path ได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระคุณผู้ฟังน่าจะมีโอกาสได้ทำความเข้าใจแล้วว่าความสงบที่เราตามหาจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ตัวเรามากเลยมันอยู่กับจิตวิญญาณนี่เองเมื่อใดที่มนุษย์สามารถเชื่อมกับจิตวิญญาณของตนเองได้เมื่อนั้นผู้นั้นจะเข้าถึงความสงบและวิธีที่จะเข้าถึงสภาวะนั้นได้ก็คือปัจจุบันครับขีดเส้นใต้คำนี้เลยเพราะเราจะพูดถึงคำนี้บ่อยมากสภาวะของการอยู่กับปัจจุบันคือคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อท่านสามารถฝึกฝนสิ่งนี้ได้บ่อยมากพอเมื่อนั้นท่านจะค้นพบว่าการตื่นรู้เป็นอย่างไรคือก่อนหน้านี้ผมก็มีโอกาสได้ทำหนังสือ The Power of Now เป็นคลิปเสียงไปในพาร์ทนี้ตามสัญญาครับผมจะนำบทเรียนที่คุณผู้ฟังจะสามารถเอาไปใช้ได้เลยทุกท่านจะเข้าใจไปถึงแก่นแท้เลยว่าทำไมการอยู่กับปัจจุบันถึงสำคัญและทำไมหลายๆครั้งการอยู่กับปัจจุบันอาจกลายเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ผมขออนุญาตส่งบทเรียนเหล่านี้ด้วยความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้ด้วยกันคือพอดแคสต์คลิปนี้ผมเชื่อว่าตั้งใจทำมากนะครับจริงๆก็ตั้งใจทำทุกคลิปแต่คลิปนี้พยายามหาข้อมูลมาเยอะมากที่สุดเลยผมจะขอเล่าเรื่องราวคร่าวๆของหนังสือเล่มนี้นะครับ The Power of Now หลายท่านบอกว่านี่คือหนังสือม้ามืดแห่งศตวรรษแล้วก็จะเป็นหนังสืออมตะครับหากคุณต้องการค้นพบความสุขหลายท่านก็มีผู้นำทางจิตวิญญาณคอยให้ความรู้คอยบอกวิถีที่จะไปถึงจุดนั้นหลายท่านก็จะเรียนรู้ผ่านตำราเรียนรู้ผ่านการฟังและตำรานี้แหละครับมีคำตอบหลายอย่างที่ท่านกำลังตามหาอยู่ผมจะอธิบายก่อนครับว่าการอยู่กับปัจจุบันคืออะไรระหว่างการสรุปหนังสือเล่มนี้
ผมจะพยายามพูดช้าๆแล้วก็จะมีช่วงเงียบให้คุณผู้ฟังได้คิดนะครับการอยู่กับปัจจุบันทำได้แบบนี้ครับมือของท่านกำลังวางอยู่ตรงไหนในช่วงเวลานี้ลมหายใจของท่านมีอุณหภูมิอย่างไรเบาแรงร้อนเย็นนั่นแหละครับคือการอยู่กับปัจจุบันมองไปรอบๆตัวปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปเพียงแค่ไม่ต้องไปยึดติดกับมันนั่นแหละครับการอยู่กับปัจจุบันแล้วถ้าหากคุณทำได้นานมากพอคุณทำได้สม่ำเสมอมากพอความวิตกกังวลทั้งหมดคุณจะรู้เลยว่ามันเป็นเรื่องสมมุติแทบทั้งสิ้นครับนี่คือความมหัศจรรย์ของการอยู่กับปัจจุบันความวิตกกังวลความจริงในทางจิตวิทยามนุษย์ก็คือถ้าคุณผู้ฟังลองสังเกตดีๆนะครับ90%ของความคิดในแต่ละวันเป็นความคิดลบครับไม่คิดถึงอดีตก็คิดถึงอนาคตบ้างไม่วิตกกังวลกับสิ่งนั้นก็ภาวะพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนั่นคือความคิดครับเมื่อใดก็ตามที่ความคิดของเรามันไม่ได้มีจุดมุ่งหมายมันจะชอบมุ่งไปในทางลบเหตุผลเป็นเพราะแบบนี้ครับย้อนกลับไปในตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษโฮโมเซเปียนส์ของเรามนุษย์ที่จะมีโอกาสรอดชีวิตมากที่สุดคือมนุษย์ขี้ระแวงใช่ไหมครับมนุษย์ที่จะมี body detector สูงและตัวเราทุกวันนี้ก็เป็นลูกหลานของบรรพบุรุษเหล่านั้นเพียงแค่ว่ามันกลายเป็นดาบสองคมพอเราอยู่กับความวิตกกังวลนั้นนานๆเข้าเราสูญเสียสมดุลชีวิตเราสูญเสียความสุขในขณะที่อันตรายในยุคนั้นมันไม่ได้ตามมาจนถึงยุคนี้เราไม่ได้มีสิงโตมาไล่เขมือบเราไม่ได้มีงูเห่าคอยไล่กัดตลอดเวลาแต่ความกังวลนั้นมันไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่การงานทีนี้พอความทุกข์ของเราไปเชื่อมโยงกับสิ่งเหล่านั้นปัญหาหลายอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีครับมันอาจเหมือนจะเกิดแล้วมันก็ไม่เกิดสักทีแล้วความกังวลมันก็อยู่กับเราไปเรื่อยๆกลับกลายเป็นว่าระยะเวลาที่มนุษย์อยู่กับความกังวลมันนานมากขึ้นในขณะที่ยุคก่อนครับถ้ากังวลอะไรปุ๊บกังวลสิงโตกระโดดมาโอเคมันกระโดดเสร็จแล้วหายกลัวจบครับคอร์ติซอลมันไม่ได้หลั่งตลอดเวลานั่นเองนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมทุกวันนี้เราเครียดกันง่ายขึ้นเป็นโรคซึมเศร้ากันง่ายขึ้นนี่คือความจริงที่ต้องยอมรับครับและผมจะพาคุณผู้ฟังมาเอาชนะเจ้า Worry Detector นั้นกันและเหตุผลที่การอยู่กับปัจจุบันคือคำตอบทั้งหมดคำเดียวเลยครับปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่ท่านมีครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ส่วนอดีตผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงกังวลไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาจริงไหมครับทุกท่านค่อยๆคิดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เฟสที่1กัน You are not your thought ท่านไม่ใช่ความคิดของท่านนี่คือสิ่งแรกที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจว่านี่แหละครับอุปสรรคที่ทำให้คุณไม่มีความสุขหรืออยู่กับปัจจุบันไม่ได้ผมขอย้อนกลับไปว่าผมจะไม่ใช้คำว่าความสุขแล้วนะครับเพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยเราต้องการความสงบหรือต้องการที่จะไม่ทุกข์นั่นเองมาดูกันว่าอุปสรรคของการอยู่กับปัจจุบันหรือการตื่นรู้ในชีวิตคืออะไร The obstacle of enlightened ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจ2 อย่างก่อนนี่คือต้นเหตุครับนี่คือต้นเหตุความวิตกกังวลความทุกข์ใจความไม่สบายใจรวมไปถึงปัญหาต่างๆในชีวิต1คือตัวคิดครับตัวคิดความคิดนั่นเองลองสังเกตดูครับ 90% ในความคิดของเรามันเป็นความคิดลบใช่ไหมครับตัวคิดคือสิ่งที่ถ้าไม่ดูแลให้ดีมันจะไปจับเรื่องราวลบๆมันจะพาคุณไปอดีตบ้างที่อดีตที่คุณเสียใจนี่มันยิ่งชอบเลยอนาคตที่ยังมาไม่ถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งอนาคตที่มันแฝงไปด้วยความวิตกกังวลตัวคิดชอบนำพาคุณไปในที่แห่งนั้นถามว่าแล้วตัวคิดพาคุณไปในที่แห่งนั้นคุณไปเจอกับอะไรคุณจะเจอตัวที่2ที่ชื่อว่าตัวทุกข์ครับตัวทุกข์พอคุณคิดในเรื่องลบๆคิดในอดีตคิดถึงอนาคตกังวลเรื่องคนนั้นคนนี้ตัวทุกข์มาหาคุณเลยแล้วคุณก็ทุกข์นั่นเองนี่คือ2 สิ่งที่คุณผู้ฟังต้องทำความเข้าใจเสียก่อนครับไม่มีอะไรที่จะกำหนดความทุกข์และความสุขของคุณไปมากกว่า2ตัวนี้แล้วกับ2แล้วทำไมคุณถึงคิดแล้วทำไมเจ้าความคิดชอบพาคุณไปเจอความทุกข์ย้อนกลับไปเหมือนที่ผมบอกไปในตอนแรกครับมันเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติของสมองโครงสร้างของสมองกับอีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญอย่างยิ่งและมันเป็นต้นเหตุที่ก่อปัญหาหลายอย่างในชีวิตของท่านสิ่งนั้นมีชื่อว่าอัตตาครับอีโก้นั่นเองแต่ผมขอใช้คำว่าอัตตานะครับมันฟังดูครอบคลุมตัวตนของพวกเราดี
อัตตาคือการยึดถือในตัวตนของการเป็นมนุษย์อัตตาคือแหล่งกำเนิดความทุกข์ใจของการคิดวิตกในชีวิตมันต้องการการเติมเต็มและมันต้องการทำให้คุณมองว่าทุกคนหรือโลกจะต้องเป็นแบบนั้นหรือแบบนี้ซึ่งมันทำให้คุณตกเป็นทาสของตัวคิดครับทุกท่านเห็นอะไรไหมครับเหตุผลที่ตัวคิดมันมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณแล้วรู้สึกว่าควบคุมยากมากมันเป็นเพราะตัวตนหรืออัตตาของคุณครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเมื่อทุกท่านฟังจบทุกท่านจะเข้าใจเลยว่าอัตตามันมีปัญหาอะไรกับชีวิตคุณบ้างการยึดถือในตัวเองยกตัวอย่างเช่นคนนั้นจะต้องทำแบบนี้กับฉันสิสังคมจะต้องยอมรับฉันในทิศทางนั้นทิศทางนี้ฉันจะต้องเป็นคนแบบนั้นแบบนี้สิสังคมถึงจะยอมรับมันเหมือนจะดีครับแต่มันจะกลายเป็นเรื่องไม่ดีทันทีเมื่อเราต้องละทิ้งปัจจุบันของเราเพื่อตอบสนองกับอนาคตหรือต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอดีตซึ่งจริงๆเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ด้วยซ้ำครับนี่คืออัตตาคุณเอ็กฮาร์ท ทอเล่เขาได้เน้นย้ำในเรื่องนี้เลยนะครับยิ่งคุณมีอัตตาคุณจะยิ่งยึดติดกับอารมณ์ได้ง่ายมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับอารมณ์ด้านลบอารมณ์ด้านลบมีอะไรบ้างโลภโกรธหลงต่างๆนานาครับวิตกกังวลมีเพียบเลยและไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์เจ้าอัตตามันจะชอบไปยึดติดกับความรู้สึกนั้นและเมื่อคุณยึดติดคุณจะขาดอิสรภาพในตนเองทันทีผมจะขอนำประโยคของศาสดาหรือผู้นำของโลกนี้นะครับทั้งท่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระเยซูซึ่งคุณเอ็กฮาร์ท ทอเล่เขาก็ได้เขียนไว้บ่อยมากในบางช่วงผมจะนำประโยคหรือเรื่องราวของท่านทั้งสองมาเล่าให้คุณผู้ฟังด้วยนะครับแต่ทุกท่านสังเกตไหมครับผมเชื่อว่าหลายท่านได้ศึกษาเรื่องของคำสอนของผู้นำทางจิตวิญญาณทำไมเขาจึงบอกอยู่เสมอเลยว่าเจ้าการยึดติดเนี่ยตัวทุกข์เลยไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์แต่ถ้าคุณไปยึดติดคุณจะเครียดทันทีแม้แต่ความสุขเราก็ไม่ควรยึดติดอย่างนั้นหรอผมจะอธิบายแบบนี้สมมุติคุณผู้ฟังชอบกินอาหารอร่อยๆแล้วตอนนั้นคุณหิวมากเลยสมมุติคุณผู้ฟังกำลังได้กินอาหารอย่างหนึ่งซึ่งเป็นอาหารที่รสอร่อยมากคือคุณได้กินนะคุณยิ้มฉ่ำแน่ๆมันเป็นของที่คุณต้องการมานานแล้วตอนที่คุณได้ลิ้มรสได้กินอาหารนั้นเข้าไปคุณรู้สึกมีความสุขมากเลยแต่เมื่อคุณเริ่มกลืนอาหารนั้นลงคอไปแล้วรสชาตินั้นมันยังอยู่ไหมครับไม่อยู่ครับแล้วเมื่อใดก็ตามถ้าคุณไปยึดติดกับรสชาติอาหารนั่นแหละพอรสชาติมันหายไปคุณจะเริ่มเซ็งแล้วคุณจะเริ่มทุกข์แล้วกลับมาเฉยๆเหมือนเดิมอีกแล้วและทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณจะเริ่มปรารถนามันมากอีกคุณจะเริ่มต้องการเจ้าความรู้สึกรสชาติดีๆนั่นอีกมันกลับกลายเป็นว่าคุณยิ่งไล่ล่ายิ่งไล่ล่ายิ่งไม่รู้จักพอยิ่งไม่รู้จักพอยิ่งไม่สุขพอไม่สุขก็ทุกข์เลยเห็นไหมครับนี่คือปัญหาของการยึดติดกับความสุขมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอย่าตกเป็นทาสของแพชชั่นอย่าไปไล่ล่าพวกความสำเร็จความสุขจนถึงขนาดที่ว่าถ้าคุณไม่ได้สิ่งนั้นมาคุณจะไม่ยอมมีความสุขเพราะถึงได้มันมาคุณก็จะไม่มีความสุขนั่นเองส่วนอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้ผมพูดถึงความสุขพอผมพูดถึงความทุกข์สมมติคุณผู้ฟังโกรธใครสักคนแล้วคุณไปยึดติดกับอารมณ์โกรธคุณเครียดเลยคุณเริ่มเกลียดเขาคุณเริ่มไม่มองข้อดีของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใกล้ตัวถ้าเป็นสามีภรรยาก็จะเจอปัญหานี้กันบ่อยใช่ไหมครับพอคบกันไปเรื่อยๆข้อดีของเขาเราจะเริ่มไม่มองเราจะเริ่มไปมองข้อเสียและพอเราเริ่มมองข้อเสียนั้นก็จะขยายใหญ่ขึ้นแต่ต้นเหตุจริงๆมันก็มาจากการยึดติดของเรานั่นเองมันจะออกดูเป็นเชิงปรัชญาหน่อยนะครับแต่นี่แหละครับชีวิตมันไม่ได้มีอะไรที่สามารถบอกมาเป็นเหตุเป็นผลได้มากขนาดนั้นแต่ผมเชื่อว่าเท่านี้คุณผู้ฟังก็จินตนาการได้แล้วผมจะพาคุณผู้ฟังมาดูว่าแล้วอัตตามันสร้างปัญหาอะไรไว้ให้เราบ้างอย่างแรกครับอัตตาทำให้ท่านคาดหวังสิ่งต่างๆว่าผู้อื่นต้องเป็นในแบบที่ท่านปรารถนาเคยไหมครับปรารถนาให้คนนั้นต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้พอเขาไม่เป็นดั่งใจเราก็โกรธเราก็หงุดหงิดทั้งที่ความเป็นจริงแล้วพฤติกรรมความคิดจิตวิญญาณผู้อื่นเราไม่ได้มีอำนาจไปควบคุมเลยอย่างที่สองอัตตาทำให้เราอยากเป็นคนสำคัญมากกว่าที่จะทำสิ่งที่สำคัญครับเช่นการไปเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นการสนใจแต่ผลประโยชน์การใช้เล่ห์ไปทุบายเอาชนะผู้อื่นมันทำให้คนได้ผลประโยชน์มามันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญเขาดูเหนือกว่าผู้อื่นแต่ในขณะเดียวกันหลายครั้ง
เราต้องทำสิ่งที่มันขัดกับคุณธรรมเพื่อที่จะได้สิ่งนี้มา ถามว่าอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนเราอัตตาครับอัตตาขับเคลื่อนเราใครที่อยู่เหนืออัตตาย่อมไม่ละทิ้งคุณธรรมเพื่อผลประโยชน์เขาจะรักษาคุณธรรมเขาจะรักษาเกียรติเขาจะรักษาสัจจะยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดนี่คือสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนของคนที่อยู่เหนืออัตตาครับ 3. อัตตาทำให้ท่านอยากอยู่เหนือผู้อื่นซึ่งพอมนุษย์อยากอยู่เหนือผู้อื่นมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่เราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเคยรู้สึกมีความทุกข์เพราะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไหมครับผมเชื่อว่าเคยแน่ๆเพราะผมเองบางครั้งก็ยังไม่รอดเหมือนกันอัตตาทำให้เราบันดาลโทสะเมื่อมีคนมาทำลายเกียรติและศักดิ์ศรีทั้งที่ความเป็นจริงมันอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณและความแข็งแกร่งภายในไม่ใช่ภายนอกแต่พอมีอัตตาเท่านั้นแหละครับใครมาดูถูกเราใครมาหยามเราโกรธเลยทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเราเลือกที่จะไม่โกรธก็ได้แต่เพราะเจ้าอัตตาครับต่อไปครับอัตตาทำให้คนยึดติดกับความคิดของตนมากกว่าที่จะยอมรับความแตกต่างของเพื่อนมนุษย์ยกตัวอย่างเช่นผมมีความเชื่อในสิ่งนี้ผมศรัทธาในสิ่งนี้คุณศรัทธาต่างจากผมคุณเป็นศัตรูของผมปัญหาจริงๆไม่ใช่สิ่งที่เราเชื่อครับแต่เป็นตัวตนที่เราเป็นต่างหากอัตตาครับและสิ่งที่มันจะย่ำแย่ไปกว่านั้นเลยก็คืออัตตาทำให้คนเกิดการแข่งแย่งชิงดีจนกลายเป็นความแตกแยกและร้ายแรงที่สุดอัตตาทำให้มนุษย์เกิดความขัดแย้งจนนำไปสู่สงครามครับเห็นไหมครับคุณผู้ฟังอัตตาตั้งแต่การคาดหวังให้คนนั้นทำแบบนั้นแบบนี้มันสามารถลามมาถึงสงครามได้เลยเห็นอะไรไหมครับทำให้ผมได้เข้าใจส่วนหนึ่งหลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนี้ถ้าคุณควบคุมอัตตาตัวเองไม่ได้คุณจะไม่มีทางเป็นเจ้านายของชีวิตได้เลยคุณจะเป็นทาสของมันไปทั้งชีวิตครับแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเว้นช่วงเงียบให้คุณผู้ฟังได้อยู่กับปัจจุบันสัก10-20 วิลองคิดตามสิ่งที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันครับผมจะนำเรื่องราวของศาสดาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณมาดูกันว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่หลงไหลไปกับการยึดติดได้ง่ายขนาดไหนและถ้าหากมนุษย์สามารถเอาชนะสภาวะของการยึดติดได้ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรท่านแรกที่ผมจะพูดถึงครับเยซูสหรือพระเยซูในมัทธิวบทที่19ข้อที่16มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งณ 2,000 ปีก่อนมีชายหนุ่มคนหนึ่งถามพระเยซูว่าข้าพเจ้าจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะมีชีวิตนิรันดร์พอพระเยซูท่านเห็นดังนั้นครับก็เลยบอกว่าหากเจ้าอยากมีชีวิตนิรันดร์เจ้าจงเอาทรัพย์สินที่ท่านมีไปขายให้หมดหรือละทิ้งให้หมดเอาไปแจกจ่ายให้คนจนและจงตามข้ามาชายหนุ่มเห็นดังนั้นก็งงครับเพราะเขาเองก็เป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งชายหนุ่มไม่เอาครับไม่ต้องการละทิ้งสมบัติก็เลยเดินจากพระเยซูไปด้วยความโศกเศร้าเพราะเขาไม่สามารถปล่อยวางความมั่งคั่งของตัวเองได้การเผชิญหน้านี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความยากลำบากและความจำเป็นของการปล่อยวางจากทรัพย์สินปล่อยวางจากสถานะไม่ใช่เรื่องง่ายครับการปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่ายเลยถึงแม้บางครั้งเราจะบอกว่าทำอะไรไม่ได้ปล่อยวางแต่จริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับมันจะต้องฝึกถึงแม้บางคนจะบอกว่าตัวเองเป็นคนไม่ยึดติดกับอะไรแต่ลึกๆแล้วเขาก็อาจจะยึดติดกับการได้ควบคุมคนอื่นยึดติดกับทรัพย์สินยึดติดกับสิ่งของเห็นไหมครับคุณผู้ฟังมันต้องฝึกครับการปล่อยวางจะต้องฝึกการกังวลทางโลกของมนุษย์ก็เป็นการยึดติดเช่นกันซึ่งพระเยซูเน้นว่าความเป็นอิสระที่แท้จริงและชีวิตนิรันดร์เกิดจากการปล่อยวางความยึดติดและไว้วางใจในพระเจ้าหรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคำว่าพระเจ้าในที่นี้หลายท่านจะมีความเชื่อแตกต่างกันซึ่งผมเคารพความเชื่อของทุกท่านบางท่านอาจจะแทนที่ด้วยจิตวิญญาณจักรวาลหรือธรรมชาติอะไรก็ได้นะครับเรามาดูเรื่องราวที่สองกันเป็นเรื่องราวขององค์บุตดาหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับหนึ่งในเรื่องราวที่ทรงพลังที่สุดที่แสดงให้เห็นหลักการนี้คือการสละราชสมบัติของเจ้าชายสิทธัตถะครับผู้ซึ่งต่อมาได้เป็นตถาคตแห่งศาสนาพุทธหรือพระพุทธเจ้านั่นเอง
เจ้าชายสิทธัตถะเกิดมาในความหรูหราและมีชีวิตที่ได้รับการปกป้องบางก็ว่าท่านเป็นกษัตริย์ที่มีชีวิตหรูหรามากบางก็ว่าท่านเป็นกษัตริย์ที่อาจจะไม่ได้หรูขนาดนั้นสิ่งนี้เราอาจจะยังพิสูจน์ไม่ได้มากนะครับเพราะมันนานมากแล้วแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนอย่างยิ่งก็คือพอท่านเป็นคนในวรรณกษัตริย์ก็ย่อมมีความสะดวกสบายกว่าประชาชนทั่วไปที่อยู่ในวรรณะที่ต่ำกว่าแต่ในช่วงเวลานั้นครับเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้เห็นเทวทูตทั้ง4ก็คือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะหรือนักพรตนะครับพระองค์จึงรู้สึกสะเทือนใจอย่างลึกซึ้งต่อความเป็นจริงของมนุษย์ว่าทำไมมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยขันธ์ทั้ง5ของมนุษย์ทำไมมันไม่เที่ยงเลยท่านก็เลยตั้งคำถามแล้วก็พยายามค้นหาคำตอบนั้นจนตรัสรู้ครับความปรารถนานี้แหละคือการแก้ปัญหาให้กับมวลมนุษย์เจ้าชายสิทธัตถะจึงปรารถนาที่จะสละชีวิตในวังทิ้งความมั่งคั่งแล้วก็ออกเดินทางตามวิถีที่ท่านปรารถนาการเดินทางของเจ้าชายสิทธัตถะไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะพระองค์ต้องฝึกฝนความทุกข์ทรมานอย่างยิ่งก่อนจะตระหนักว่าทุกขกิริยาที่บำเพ็ญมามันไม่ได้ผลปัจจวัคคีย์ทั้ง5ก็ไม่เห็นด้วยแต่พระพุทธเจ้าเองก็เห็นว่าการเดินทางสายกลางนี่แหละคือคำตอบมากไปก็ไม่ดีหย่อนไปก็แย่เหมือนกันหลังจากนั้นครับท่านเองก็ได้ทำสมาธิอย่างลึกซึ้งและเอาชนะความท้าทายมากมายท่านได้บรรลุการตรัสรู้และกลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองพระองค์ค้นพบอริยสัจ4และมรรคมีองค์8ซึ่งเปิดเผยหนทางสู่การดับทุกข์นั่นเองแต่สิ่งที่หากให้อธิบายให้สั้นที่สุดก็คือจงปล่อยวางอย่ายึดติดกับทรัพย์สมบัติอย่ายึดติดกับความคิดอย่ายึดติดกับอัตตาของท่านแล้วท่านจะค้นพบหนทางสู่การตื่นรู้ของท่านเองหากให้ผมอธิบายให้สั้นที่สุดนะครับเห็นไหมครับเรื่องราวแรกเราเห็นแล้วว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ยึดติดได้ง่ายขนาดไหนกับเรื่องราวที่2เราเห็นเลยว่าเมื่อมนุษย์สามารถเอาชนะอัตตาและการยึดติดได้เขาจะกลายเป็นผู้นำครับและเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างยิ่งนี่คือเฟสที่1ที่คุณผู้ฟังเข้าใจแล้วว่าอุปสรรคในการอยู่กับปัจจุบันที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดจนถึงวินาทีนี้มันคืออะไรเรามาดูเฟสที่2กันครับ The way out of suffering วิธีค้นพบพลังของปัจจุบันเราจะมาเข้าสู่กระบวนการแล้วครับว่าถ้าต้องการอยู่กับปัจจุบันต้องทำอย่างไรหากท่านฝึกฝนทั้ง3สิ่งนี้ท่านจะพบความสุขสงบไปทั้งชีวิตนี่คือสิ่งที่ผมจะเดิมพันครับมีเรื่องราวหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ที่ผมอยากจะเล่าให้กับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวที่ผมว่าคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเลเขียนออกมาได้ดีมากกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับมีขอทานคนหนึ่งซึ่งอาชีพของเขาก็คือการขอทานขอเงินคนที่เดินผ่านไปผ่านมาใช่ไหมครับขอทานคนนั้นมีเสื้อผ้าที่มอมแมมมีขันอยู่1ใบและก็มีลังอยู่1ลังซึ่งเป็นเหมือนเก้าอี้นะครับซึ่งขอทานจะนั่งอยู่บนลังนั้นแล้วก็ขอเงินคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแต่แล้ววันหนึ่งครับมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินผ่านขอทานคนนั้นมาขอทานคนนั้นก็ตะโกนบอกเลยครับว่าทำบุญทำทานด้วยครับทำบุญทำทานคนยากไร้ด้วยครับชายแปลกหน้าคนนั้นหันมาแล้วก็ทำหน้าสงสัยครับแล้วก็ถามขอทานคนนั้นว่าท่านนั่งทับอะไรอยู่ขอทานก็ก้มลงไปมองกล่องนะท่านมันก็เป็นแค่กล่องแล้วข้าก็นั่งทับกล่องใบนี้มาตั้งนานเป็นปีๆแล้วชายแปลกหน้าคนนั้นก็เลยถามกลับไปเลยครับท่านนั่งทับมันมาเป็นปีๆแล้วเนี่ยท่านเคยเปิดดูหรือเปล่าว่าข้างในนั้นมันมีอะไรบ้างขอทานคนนั้นก็บอกไม่ข้าจะเปิดดูทำไมข้าก็แค่ใช้มันเป็นที่นั่งข้าไม่เห็นมีความจำเป็นต้องอยากรู้อะไรขนาดนั้นชายแปลกหน้าคนนั้นก็ตอบกลับไปเลยครับเอางี้ท่านลองเปิดกล่องใบนั้นดูมาแล้วเดี๋ยวท่านจะเห็นว่าข้างในนั้นมันมีอะไรขอทานก็ก็ได้เซาซีจังแล้วก็เลยเปิดกล่องใบนั้นครับพอเปิดกล่องใบนั้นขึ้นมาในที่แห่งนั้นมีแต่ทองมีทรัพย์สมบัติมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ขอทานคนนั้นกลายเป็นผู้มั่งคั่งได้ภายในระยะเวลานั้นครับนี่คือเรื่องราวที่สะท้อนทรัพย์สมบัติภายในมนุษย์ครับบางครั้งเราเป็นเหมือนขอทานคนนั้นเลยครับแต่เรามีทรัพย์สมบัติอย่างหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆและทุกท่านใช่ไหมครับทรัพย์สินนั้นอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่ขอทานเจออีกครับมันอยู่ในจิตวิญญาณครับ
มันอยู่ในจิตวิญญาณความสงบจิตวิญญาณนั่นคือสิ่งที่มนุษย์ปรารถนาครับเพียงแค่ว่ามนุษย์ยังไม่รู้ว่าจะเข้าถึงมันอย่างไรบทนี้แหละครับเฟสนี้ผมจะทำให้คุณผู้ฟังค้นพบทรัพย์สมบัตินั้นทุกท่านไม่จำเป็นจะต้องลุกไปที่ไหนเลยครับไม่ต้องลุกไปเปิดกล่องลุกไปเปิดอะไรนั่งอยู่กับที่แล้วก็สัมผัสโลกแห่งนั้นและเดี๋ยวท่านจะเจอผมจะมาเริ่มที่แต่ละบทนะครับสำหรับหนังสือ The Power of Now ถ้าให้สรุปมาคร่าวๆเป็นส่วนหลักสำคัญจริงๆจะมีอยู่3วิธีที่จะทำให้ท่านเข้าถึงปัจจุบันวิธีที่1ครับ Watch your thoughts creating space from our non-stop mental chatter จงเฝ้าดูตัวคิดหรือความคิดของท่านเสียและในขณะเดียวกันไม่ว่าตัวคิดนั้นมันจะผุดมาในรูปแบบไหนแค่มองมันแต่ไม่ต้องไปยึดติดคุณผู้ฟังอย่านึกถึงช้างสีชมพูครับ ผมเชื่อว่าเกือบ 100% คิดถึงช้างสีชมพูแค่คิดพอครับแค่เห็นพอแต่ไม่ต้องไปยึดติดประมาณนั้นเลยครับจริงๆเราสามารถทำแบบนั้นได้ครับเราควบคุมไม่ได้ว่าความคิดของเรามันจะผุดสิ่งใดมาเราควบคุมไม่ได้ครับแต่เราควบคุมตัวเราเองไม่ให้ไปยึดติดกับความคิดเหล่านั้นได้ผมชอบประโยคนึงที่ถูกเขียนในแมทธิวบทที่6ข้อที่34 Don't worry about tomorrow for tomorrow will worry about itself each day has enough trouble of its own ท่านอย่าได้กระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเองแต่ละวันก็มีทุกข์ของมันอยู่แล้วท่านจะกระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ไปทำไมนี่คือคำกล่าวที่ถูกเขียนในคัมภีร์ไบเบิลนะครับผมจะมีรูปภาพหนึ่งอยากให้คุณผู้ฟังดูครับผมว่ามันอธิบายได้ง่ายมากเลยว่าการมองความคิดทำอย่างไรสมมติความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาฉันมันแย่ฉันมันดีไม่พอฉันกังวลวิตกกังวลเรื่องนี้ฉันปรารถนาสิ่งนี้แต่ฉันล้มเหลวความคิดมักจะผุดอะไรทำนองนี้มาเสมอครับแต่อย่าไปยึดติดแค่มองมันครับมีเด็กมาเคาะประตูหน้าบ้านเคาะปังปังปังถ้าคุณไม่ไปยุ่งกับเด็กคนนั้นเดี๋ยวเด็กมันก็ไปเองแบบนั้นเลยครับนี่คือวิธีที่1ทีนี้ผมจะให้เวลา20วินาทีนะครับให้คุณผู้ฟังลองอยู่กับความคิดตัวเองแล้วลองสังเกตดูว่าในช่วงเวลาเงียบๆเนี่ยแหละความคิดมันจะผุดอะไรมาหลายอย่างมากแต่ทุกท่านไม่ต้องยึดติดครับลองทำดูครับ20วินาทีเอาละครับคุณผู้ฟังผ่านมาแล้ว20วินาทีเมื่อสักครู่นี้มีอะไรผุดขึ้นมาในหัวทุกท่านบ้างและถ้าทุกท่านลองสังเกตดีๆถ้าไม่ยึดติดนะครับแล้วก็อยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันเดี๋ยวความคิดนั้นมันจะหายไปเองทุกความวิตกกังวลมันจะหายไปเลยนี่คือกระบวนการแรกในการอยู่กับปัจจุบันครับและนี่คือวิธีที่สำคัญอย่างยิ่งต่อไปเรามาดูวิธีที่2ครับ Focus on the now whenever you live always live in the present จงอยู่กับสิ่งเดียวที่ท่านพึงมีสิ่งนั้นคือปัจจุบันครับนั่นคือสิ่งเดียวที่เรามีจริงๆครับนี่คือหนทางชั้นยอดเพื่อการตื่นรู้ผมชอบเรื่องราวหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีโอกาสได้สอนคนที่มาเรียนกับท่านนะครับความวิตกกังวลของท่านหากมีใครมาทำร้ายท่านก่อนหน้านี้เขาทำร้ายท่านในอดีตแต่ปัจจุบันนี้เขาได้ทำร้ายท่านหรือเปล่าล่ะแน่นอนก็ไม่ใช่ไหมครับเพราะบางคนทำร้ายเราในอดีตแต่ปัจจุบันเขาจะมาทำร้ายเราหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยแหละจะยอมมันหรือไม่มีคำสอนหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้นะครับท่านบอกประมาณไว้แบบนี้ในชีวิตของเราความทุกข์จะเปรียบเสมือนธนูแต่ความทุกข์นั้นจะมีธนูอยู่2 ดอกธนูดอกแรกมักจะยิงมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วมาถูกตัวท่านบางครั้งท่านก็ควบคุมไม่ได้หรอกว่าไอ้ธนูดอกนั้นมันจะมาเมื่อไหร่มาตอนไหนและบางทีบางลูกมันเจ็บมากด้วยแต่ธนูอีกดอกหนึ่งมันอยู่ในมือท่านหากท่านไปยึดติดว่าท่านจะต้องแก้แค้นท่านจะต้องเจ็บปวดกับการกระทำของคนคนนั้นและท่านจะรอเอาคืนท่านจะโกรธท่านจะเกลียดเขามันก็ไม่ต่างจากการที่ท่านเอาธนูดอกที่2ที่ท่านถืออยู่มาทิ่มตัวเองซ้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็ไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมครับแต่นั่นแหละครับบางครั้งเราก็ทำแบบนั้นเลยแต่เมื่อใดก็ตามถ้าท่านจดจ่ออยู่กับสิ่งเดียวที่ท่านมีความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นในอดีต
มันก็คืออดีตส่วนปัจจุบันมันก็คือปัจจุบันท่านจะเป็นคนที่ไม่เอาธนูดอกที่2มาทิ่มตัวเองครับถ้าทำแบบนั้นได้และต่อไปนี้ผมจะทำให้คุณผู้ฟังเอาชนะความอยากที่จะเอาธนูดอกที่2มาทิ่มตัวเองมือของคุณผู้ฟังตอนนี้กำลังวางอยู่ตรงไหนครับลมหายใจของท่านมีอุณหภูมิอย่างไรค่อยๆทำตามผมนะครับและอากาศรอบตัวของท่านอุ่นหรือเย็นแค่ไหนโอ้ผมว่าถ้าฟังคลิปนี้จบนี่น่าจะตื่นรู้กันระดับหนึ่งเลยแต่นี่แหละครับคือการอยู่กับปัจจุบันครับคุณผู้ฟังมันสงบมันเงียบมันว่างเปล่ามันไร้ซึ่งความวิตกกังวลมันไร้ซึ่งอดีตและอนาคตนั่นแหละครับสมบัติที่มีค่ามากที่สุดและมันตีมูลค่าไม่ได้เลยนี่คือข้อที่2นะครับสนใจอยู่กับสิ่งที่ท่านมีทำให้ผมนึกถึงตำราของ The Books of Five Rings ของมิยาโมโตะมุซาชินะครับจะมีคัมภีร์แต่ละธาตุดินน้ำลมไฟแต่อีกคัมภีร์หนึ่งที่ทรงพลังมากคือคัมภีร์ความว่างเปล่าความว่างเปล่าคืออีกธาตุหนึ่งที่มันทรงพลังและอาจจะยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยความว่างเปล่าความไม่มีก่อให้เกิดสิ่งที่มีความว่างเปล่าคือพื้นที่ที่มหาศาลที่สุดและไม่มีใครเอาชนะมันได้เพราะมันไม่มีตัวตนมันไม่มีการหายไปมันอยู่อย่างนั้นคงกระพันตลอดแต่การอยู่ของมันคือการไม่มีอยู่นี่คือความว่างเปล่าครับผมจะอธิบายประมาณนี้แต่มันยิ่งใหญ่มากจริงๆต่อไปเป็นกระบวนการที่3ครับผมว่ากระบวนการนี้สำคัญอย่างยิ่งมันจะทำให้ทุกท่านอยู่เหนือโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับในบางครั้งตามงานวิจัยของคุณดรโจดิเพนซา Feel your inner body the greatest way of healing จงรับรู้ร่างกายของท่านนั่นคือหนทางชั้นยอดในการเยียวยาครับรับรู้ร่างกายคืออะไรถ้าคุณผู้ฟังบางท่านนะครับมีโอกาสได้เขาเรียกว่ากรรมฐานหรือเปล่าครับผมจำไม่ได้ที่ให้เราจดจ่ออยู่กับความรู้สึกเจ็บปวดยามที่ต้องนั่งสมาธิซึ่งบางครั้งมันก็เจ็บมากเหลือเกินเดี๋ยวปวดหลังเดี๋ยวปวดขาแต่คุณพอโฟกัสกับมันไปเรื่อยๆความรู้สึกเจ็บปวดนั้นมันจะค่อยๆหายไปครับในชีวิตการใช้ชีวิตแทบไม่ต่างกันเลยครับในช่วงเวลาที่คุณโกรธคุณจะรู้สึกแน่นหน้าอกคุณจะรู้สึกว่าคุณรอระเบิดแล้วแต่ก่อนที่จะระเบิดลองหยุดสักพักหนึ่งอยู่ในที่เงียบๆแล้วก็หันมาดูว่าไอ้ความรู้สึกแน่นหน้าอกนั้นมันเป็นอย่างไรนั่นแหละครับการอยู่กับปัจจุบันผมจะมี2วิธีแล้วกันครับวิธีที่1ตอนนี้นะครับตอนนี้หัวใจของท่านเต้นแรงแค่ไหนเต้นอยู่หรือไม่รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจไหมครับเราทุกคนรู้สึกได้ครับกับ2ปลายนิ้วของท่านรู้สึกถึงมันได้หรือไม่รับรู้ถึงปลายนิ้วครับผมว่าสิ่งนี้มันมหัศจรรย์มากเลยนะครับถ้าคุณรู้ตัวว่าตัวเองกำลังโฟกัสที่นิ้วนางคุณจะรู้สึกถึงนิ้วนางเป็นพิเศษถ้าคุณโฟกัสที่นิ้วชี้คุณก็จะรู้สึกถึงนิ้วชี้เป็นพิเศษนี่คืออีกหนึ่งในรูปแบบการเยียวยานะครับทั้งตำราของดรโจตำรานี้ The Power of Now รวมไปถึงตำราของดรฮอว์กินส์ก็บอกถึงสิ่งนี้ครับลองโฟกัสที่ร่างกายดูมันคือการกลับมาอยู่ใน inner state หรือสภาวะภายในนะครับมันสงบมันนิ่งและวิธีการนี้มันคือหนึ่งในรูปแบบของ placebo ด้วยนะครับมันจะทำให้คุณได้กลับมาโฟกัสว่าตรงนี้คุณมีตรงไหนที่มันเจ็บบ้างตรงไหนผิดปกติบ้างแล้วการรับรู้นั่นแหละครับมันจะเปรียบเสมือนการไปส่งสัญญาณบอกจิตใต้สำนึกว่าตรงนี้มันผิดปกติจัดการทีแต่ถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองเครียดอยู่กับอดีตกังวลกับอนาคตจิตใต้สำนึกก็จะไหลไปกับคุณด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรมหัศจรรย์ไหมครับการอยู่กับปัจจุบันนี่คือเฟสที่2ครับขอแค่ทำตาม3วิธีนี้พอท่านจะเข้าถึง power of now แล้วทีนี้ต่อไปเรามาพูดถึงเฟสที่3ครับ the way to deal with anger resentment and death นี่คือหนทางในการรับมือในยามที่ต้องเผชิญกับความโกรธและความขุ่นข้องใจหากท่านเข้าใจสิ่งนี้ท่านจะไม่กลายเป็นทาสของความโกรธความไม่พอใจและก็ความตายท่านจะอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นอย่างแรกครับ in time of your anger live with silence ในยามที่ท่านโกรธจงอย่าได้ทำสิ่งใดนอกจากการอยู่กับจิตวิญญาณของท่านเองนี่คือการเอา power of now มารับมือกับความโกรธแล้วนะครับผมเข้าใจครับว่าบางครั้งความโกรธมันก็น่ากลัวมากเลยรับมือได้ยากมากด้วยอยากจะด่าอยากจะตำหนิอยากจะระบาย
แต่ลองควบคุมตัวเองก่อนครับผมจะไม่ยอมให้คุณผู้ฟังเป็นทาสของความโกรธในมัทธิวบทที่5ข้อที่38ถึง39เจสุได้ตรัสไว้ว่าท่านทั้งหลายจงได้ยินคำกล่าวนี้ว่าตาต่อตาและฟันต่อฟันแต่เราขอบอกท่านว่าอย่าได้ต่อต้านคนชั่วร้ายถ้ามีใครตบแก้มข้างขวาของท่านจงหันแก้มข้างซ้ายให้เขาด้วยนี่คือสิ่งที่ถูกเขียนไว้ในมัทธิวบทที่5นะครับการหันแก้มอีกข้างหนึ่งหรือ turn the other cheek ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอเลยมันหมายถึงความเข้มแข็งมันเป็นการสะท้อนถึงความแข็งแกร่งภายในและความมุ่งมั่นถึงความรักและสันติภาพนี่แหละครับคือประเด็นที่สำคัญหากมีใครทำให้ท่านโกรธมันคือเรื่องของอดีตส่วนการบันดาลโทสะการระบายการทำลายผู้อื่นเป็นเรื่องของอนาคตแต่ปัจจุบันนี้มันยังอยู่กับท่านท่านจะยอมเสียสิ่งที่ท่านมีอยู่และมันมีค่ามากๆไปกับโทสะนั้นหรือไม่คุณผู้ฟังเป็นคนเดียวที่ตอบคำถามนี้ได้ครับในยามที่ท่านโกรธจงหยุดอยู่ในที่เงียบๆแล้วกลับมาเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณผ่านกระบวนการวิธีการทั้ง3ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ครับและท่านจะอยู่เหนือมันข้อที่2 in time of disappointed just accept it ในยามที่ท่านผิดหวังจงสิโรราบหรือยอมรับในสิ่งนั้นโลกจะส่งสถานการณ์ที่ดีกับชีวิตของท่านมาให้เสมอเพียงแค่ว่าณช่วงเวลานั้นท่านอาจจะยังไม่รู้ผมว่าข้อนี้ทรงพลังมากนะครับคุณผู้ฟังเคยผิดหวังไหมครับแน่นอนครับว่าต้องเคยเสียใจเคยเจ็บปวดจากการกระทำของคนนั้นคนนี้หรือบางทีก็มาจากตัวเราเองในหนังสือ The Power of Now จะมีคำหนึ่งที่ถูกเขียนไว้ในบทที่10เป็นบทสุดท้ายนะครับคือคำว่าสิโรราบหรือโอบรับยอมรับไม่ว่าสิ่งใดมันจะเกิดขึ้นในชีวิตมันมีเหตุผลในแบบของมันเองไม่ว่าจะเป็นโชคดีหรือโชคร้ายที่เรามองนะครับแต่มันมีเหตุผลคุณมีหน้าที่เดียวเลยครับยอมรับครับโอบรับมันทีนี้คำถามที่มันเกิดขึ้นก็คือแล้วถ้าเราต้องยอมรับอย่างนี้เราก็ไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นอยู่และชีวิตเราจะดีขึ้นได้อย่างไรคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเลตอบไว้ดีมากครับการสีโรราบในที่นี้คือการไว้วางใจในจักรวาลหรือสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าหากคุณยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างแรกเลยคือคุณจะไม่ตกเป็นทาสของความรู้สึกด้านลบคุณจะมีความสงบในการกระทำต่อจากนั้นคุณจะไม่ตอบสนองด้วยความหุนหันพลันแล่นซึ่งจะนำมาซึ่งหายนะในภายหลังคุณจะอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นหากคุณยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตส่วนการเปลี่ยนแปลงต่อจากนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องเดินหน้าไปด้วยความไม่พอใจคุณสามารถเดินหน้าได้ด้วยความสุขสงบคุณแค่ต้องยอมรับในระหว่างการเดินทางระหว่างการพาตัวเองไปสู่การตื่นรู้หรือประสบความสำเร็จหากคุณไม่เชื่อมั่นในระหว่างการเดินทางเลยว่าชีวิตจะมอบสิ่งที่มีความหมายมาให้คุณจะไม่มีความสุขเลยจนกว่าคุณจะไปถึงจุดหมายและเมื่อคุณไปถึงจุดหมายแล้วคุณก็จะยังไม่มีความสุขอยู่ดีซึ่งก็หมายความว่าคุณจะไม่มีความสุขสงบไปทั้งชีวิตนั่นเองและมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการดังนั้นครับในยามที่ผิดหวังในยามที่มีใครมาทำให้ท่านผิดหวังสิโรราบครับยอมรับไปก่อนและจงเชื่อไว้ว่าอมอร์ฟาติครับคำนี้ผมมักจะพูดบ่อยมากในปรัชญาสโตอิกจงยอมรับโชคชะตาของท่านสิ่งใดที่เกิดขึ้นมาแล้วถึงแม้ตอนนั้นท่านจะยังไม่รู้ความหมายแต่อนาคตท่านจะรู้เองนี่คือข้อที่2ครับในยามที่กำลังไม่พอใจหรือผิดหวังจงทำตามนี้ข้อสุดท้ายครับเราจะมาพูดถึงความตายกัน in time of death confront it ในยามที่ท่านต้องเผชิญกับความตายเผชิญหน้ากับมันครับอย่าได้กลัวที่จะตายเหตุผลเป็นเพราะอะไรผมจะมีเรื่องราวหนึ่งครับซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องราวนี้จะสะท้อนอย่างหนึ่งของผู้ชายท่านนี้ได้ดีอย่างยิ่งเรื่องราวการเสียชีวิตของโซเครติสครับโซเครติสเป็นหนึ่งในนักปรัชญาที่ขึ้นชื่อว่าฉลาดมากที่สุดในยุคนั้นด้วยประโยคคลาสสิกครับข้าคือคนที่ฉลาดที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมท่านเพราะข้าน่ะรู้ว่าข้าไม่รู้สิ่งใดเลยนี่คือประโยคยอดฮิตของโซเครติสนะครับแต่เรื่องราวการเสียชีวิตของเขาครับพูดง่ายๆก็คือเขาอาจจะโดนเรื่องของการเมืองเพราะโซเครติสเป็นคนที่ตั้งคำถามแล้วก็มีอิทธิพลสูงมากๆในยุคนั้นครับซึ่งชนชั้นปกครองไม่น่าจะถูกใจสักเท่าไหร่โซเครติสจึงถูกตัดสินให้ดื่มยาพิษครับแต่ครับทุกท่านรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วโซเครติสสามารถหนีจากการถูกประหารได้แต่สิ่งที่โซเครติสทำก็คือไปนั่งถกปรัชญาต่อครับไม่หนีไม่อะไรทั้งสิ้น
โซเครติสไปนั่งถกปัญญาแล้วผมจะเล่าให้ฟังนะครับโซเครติสถูกนำขึ้นพิจารณาคดีในปี399ก่อนคริสตกาลโดยถูกกล่าวหาว่าทำให้เยาวชนเอเธนส์เสียหายและไม่เคารพศาสนารวมถึงไม่เชื่อในเทพเจ้าของรัฐและนำเทพเจ้าใหม่มาให้พิจารณาการพิจารณาคดีของโซเครติสนะครับมันเต็มไปด้วยการซักถามและการสนทนาอย่างรุนแรงซึ่งโซเครติสเองก็บอกเลยว่าชีวิตที่ไม่ได้มีการพิจารณาไตร่ตรองไม่ควรค่าแก่การมีชีวิตอยู่โซเครติสถึงแม้จะถูกตัดสินประหารเขาก็จะยังตั้งคำถามว่าไอ้ที่คุณเชื่อเนี่ยมันจริงหรือเปล่าเราทุกคนควรจะเป็นแบบนั้นหรือไม่ยกตัวอย่างเช่นหากมีใครมาบอกโซเครติสว่าทุกคนจะต้องมีคุณธรรมโลกนี้ถึงจะดีโซเครติสก็จะถามว่าถ้าอย่างนั้นแล้วทุกคนในโลกนี้จำเป็นจะต้องมีคุณธรรมเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่าและถ้าต้องมีคุณธรรมเหมือนกันหมดเราก็ไม่แตกต่างแล้วถ้าเราไม่แตกต่างสิ่งดีๆมันจะเกิดจริงหรือเปล่าโอ้โหนี่คือสิ่งที่โซเครติสจะถามนะครับซึ่งเป็นคนที่ตั้งคำถามได้ชาญฉลาดอย่างยิ่งส่วนในวันที่โซเครติสจะต้องดื่มยาพิษนะครับเขาไม่ได้แสดงอาการตื่นตระหนกใดๆทั้งสิ้นเขาหยิบมันมาดื่มอย่างสงบหลังจากที่ถกปรัชญาเสร็จแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนว่าครีโตเราติดหนี้ไก่ตัวหนึ่งให้กับแอลเคลปิอุสอย่าลืมจ่ายนะแล้วโซเครติสก็ตายเลยครับเขาตายอย่างสง่างามมากนะครับเห็นไหมครับถึงแม้ความตายก็ไม่สามารถทำลายจิตวิญญาณคนได้หากคนคนนั้นไม่ยินยอมในยามที่ท่านต้องเผชิญกับความตายมันคือแค่ความตายครับแล้วถ้าทุกท่านมีโอกาสได้อ่านเรื่องราวของคนที่เข้าใกล้จุดนั้นมาแล้วเขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเมื่อคุณใกล้จะตายมันไม่ได้น่ากลัวเลยมันสงบมันคือสภาวะของการตื่นรู้ในชีวิตที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนอีกงานวิจัยหนึ่งก็คือคุณผู้ฟังลองนึกถึงคำว่า enlighten หรือการตรัสรู้หรือการตื่นรู้นะครับในช่วงเวลาที่คุณใกล้ตายคุณจะเข้าใกล้สิ่งนั้นมากที่สุดครับนี่คือความจริงที่ผมมีโอกาสได้อ่านจากงานวิจัยของดร.ฮอว์กินส์นะครับซึ่งยิ่งใหญ่มากแม้แต่ความตายก็ทำอะไรความสงบของจิตวิญญาณมนุษย์ไม่ได้ครับนี่ก็คือเรื่องราวจากหนังสือ The Power of Now ที่ผมได้เรียบเรียงมาเป็นขั้นตอนมาให้รวมทั้งนำเรื่องราวที่หวังว่าคุณผู้ฟังจะมีโอกาสได้ระลึกถึงทุกครั้งเมื่อต้องเผชิญกับความโกรธความผิดหวังหรือแม้แต่ความตายขอให้บทเรียนใน The Power of Now นี้เป็นบทเรียนที่สำคัญยิ่งในการมีชีวิตอยู่ของพวกเราครับเพราะสุดท้ายแล้วทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากที่สุดที่เราต่างปรารถนามันไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยครับมันอยู่ในจิตวิญญาณจิตวิญญาณคือความสงบท่านก็ต้องเชื่อมโยงไปกับมันอยู่ในห้องที่เงียบสงบอยู่กับลมหายใจอยู่กับร่างกายอยู่กับเสียงที่ค่อยๆผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนั่นก็คือการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณแหละครับนี่ก็คือบทเรียนที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังจาก The Power of Now นะครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนไปเยอะมากๆและรวมถึงทั้งคุณผู้ฟังและตัวผมเองด้วยแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับหากคุณผู้ฟังอยากจะเข้าถึงจิตวิญญาณแล้วก็อยากมีผู้คนมีสังคมหรือมีครูมาคอยชี้แนะท่านผมจะขออนุญาตนำคลาสเรียนหนึ่งมาให้คุณผู้ฟังนะครับซึ่งเป็นคลาสที่ผมเองก็ไปเรียนด้วยและเราก็อาจมีโอกาสได้มาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันนี่เป็นคลาส NLP ของคุณโอมฮาดินครับซึ่งบอกได้ว่าคุณโอมฮาดินเป็นนักจิตวิทยาแล้วก็นักจิตบำบัดชั้นต้นๆของประเทศนะครับและผมมีโอกาสได้ไปเจอตัวเขาเป็นๆซึ่งมีโอกาสได้พูดคุยกันครับก็เลยถือโอกาสนี้ผมจะไปเรียนกับทางคุณโอมฮาดินแล้วก็เลยอยากนำคลาสนี้ซึ่งเป็นคลาส NLP นะครับมาให้กับคุณผู้ฟังด้วย NLP คืออะไรเป็นการเรียนในเรื่องของการโปรแกรมจิตวิญญาณหรือโปรแกรมสื่อประสาทอะไรประมาณนี้นะครับทุกท่านจะเข้าใจมิติที่สำคัญของชีวิตการเก่งตัวเองการรู้จักจุดแข็งของตัวเองการรู้จักชีวิตที่ตนปรารถนารวมไปถึงการเก่งคนเพราะที่สำคัญครับไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรอยู่ในส่วนใดของชีวิตเราเชื่อมโยงกับมนุษย์และก็จิตวิทยาเสมอและคลาสนี้จะทำให้ทุกท่านเพิ่มมูลค่าในตัวเองครับไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรเพราะคลาสนี้มีเซอร์ติฟิเคตให้กับทุกท่านนะครับหรือใบเซอร์นั่นเองคลาส NLP ครับเรียนทั้งสิ้น7วันในเดือนสิงหาคมตลอดทั้งเดือนนะครับแล้วผมก็ไปเรียนทุกวันเช่นกันราคาคลาสเรียนนี้จะมีราคาระดับหนึ่งเกือบหลักแสนเลยสำหรับตัวผมเองมันก็ไม่น้อยเหมือนกันครับเพราะผมก็จ่ายตังค์ไปเรียนแต่ผมเชื่อว่าพอมูลค่าตัวเราเพิ่มและการลงทุนกับตัวเองคือสิ่งที่มีมูลค่ามากที่สุดมันก็เลยทำให้ผมไม่ลังเลผมก็เลยขอนำคลาสนี้มาฝากคุณผู้ฟังนะครับแต่ถึงอย่างนั้นผมขออนุญาตนำโค้ดส่วนลดมาให้ด้วยครับถือว่าเป็นของขวัญที่ผมไป
ไปขอมาให้แล้วกันครับ LELION ครับเป็นส่วนลด 5,000 บาทของคลาส NLP และจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากเรามีโอกาสได้มาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นด้วยกันครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเรานะครับผมเองได้ทำทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองแล้วก็ตำราจิตวิทยาซึ่งบางเนื้อหาผมก็ไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้มันจะมีความดาร์กพอสมควรในบางส่วนผมเลยขออนุญาตนำไปทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์นะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นที่ชาวเลิร์นเนอร์มีโอกาสได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปด้วยกันครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมมีสิ่งหนึ่งอยากจะบอกทุกท่านไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรอยู่ในชีวิตนะครับความรู้สึกแย่สภาวะมืดไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามเกิดขึ้นมาจากสิ่งเดียวครับแค่สิ่งเดียวและถ้าคุณผู้ฟังเอาชนะสิ่งนี้ได้ท่านจะค้นพบความสุขไปทั้งชีวิตท่านจะค้นพบความสงบท่านจะอยู่เหนือทุกปัญหาสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับอีโก้ครับในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กัน A New Earth ก่อนอื่นเลยวินาทีที่ผมกำลังสื่อสารกับทุกท่านอยู่ในตอนนี้นะครับผมคือเพื่อนหรือพี่น้องที่หวังดีที่สุดกับท่านเพราะหลายครั้งปัญหาของเรามาจากการยึดติดในอีโก้ของตัวเองแค่เจ้าอีโก้เนี่ยแหละครับมันก่อให้เกิดปัญหามันก่อให้เกิดความขัดแย้งมันก่อให้เกิดวิกฤตต่างๆหรือผลลัพธ์ที่ท่านไม่พึงปรารถนาเพราะอีโก้ทั้งหมดเลยหากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ The Power of Now ได้ผมเชื่อว่าทุกท่านจะเข้าใจสิ่งนี้กันดีและเหมือนจักรวาลนำพาให้ผมมาเจอหนังสือเล่มนี้ครับของคุณเอคาร์ท ทอเล่เป็นปรมาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ผมเคารพนับถือมาก A New Earth ผมจะมาขยายซีโนนิมหรือขยายความคำว่า A New Earth ก่อน Earth แปลว่าอะไรครับแปลว่าโลกใช่ไหมครับโลกคือสิ่งที่เรามองเห็นรอบๆอยู่หรือเรียกว่าโลกกายภาพIf you create a new heaven, you will have a new earth. หากท่านสร้างสวงสวรรค์ใหม่ได้โลกใหม่จะบังเกิดพูดตามผมนะครับหากท่านสร้างสวงสวรรค์ใหม่ได้โลกใหม่จะบังเกิดและสวรรค์ในที่นั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ตัวเราหนังสือเล่มนี้คือที่มาที่ไปนะครับ A New Earthเราจะมาเข้าสู่บทเรียนกันครับต่อจากนี้คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือทำไมผมถึงกล้าดีมากเลยที่มาบอกว่าทุกปัญหามันเกิดขึ้นมาจากอีโก้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกท่านจะได้คำตอบไปครับเรามาเริ่มที่ chapter 1 กัน chapter 1 The Flowering of Human Consciousness เราจะมาเริ่มการเบ่งบานจิตสำนึกอันมหัศจรรย์ของมนุษย์ครับคุณเอกฮาร์ท ทอเล่ครับเริ่มถึงเรื่องนี้ครับมนุษยชาติจุดดั้งเดิมของเราล้วนแล้วเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดีงามครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงดอกไม้ดอกหนึ่งเมื่อดอกไม้มันได้เติบโตขึ้นมาจากการเป็นเมล็ดหรือเติบโตขึ้นมาจากลำต้นของต้นไม้นะครับเมื่อมันได้รับแสงเมื่อมันได้รับอาหารมันก็เริ่มผลิบานดอกไม้เปรียบเสมือนตัวแทนของความสวยงามถ้าเป็นดอกไม้ทั่วไปนะครับซึ่งดอกไม้ถ้าถามตรงๆมันฝืนตัวเองที่จะบานออกมาไหมครับมันไม่ได้ฝืนครับมันแค่บานถูกต้องไหมครับดอกไม้ไม่ได้ฝืนที่กำลังจะโตมันโตตามธรรมชาติของมันเองสิ่งนั้นเปรียบได้เสมือนตัวตนอันดั้งเดิมของมนุษย์ครับเมื่อมนุษย์สามารถเข้าถึงสภาวะที่เป็น normal state หรือถ้าเป็นหนังสือเล่มนี้จะเรียกว่าจิตเดิมแท้นะครับเราจะเติบโตเราจะเบ่งบานตามช่วงเวลาและมันสวยงามเปรียบเสมือนดอกไม้ดอกหนึ่งเลยและนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเราครับนี่คือสิ่งที่คุณเอกฮาร์ท ทอเล่เชื่อมั่นเสมอมาและมันเป็นความจริงอย่างยิ่งแต่ในตอนนี้ครับเราห่างไกลจากการอยู่ใน normal state หรือจิตเดิมแท้มากๆเพราะอะไรณเวลานี้ที่ทุกท่านกำลังฟังคลิปนี้อยู่มนุษยชาติกำลังอยู่ในจุดวิกฤตของการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึก
การเปลี่ยนแปลงนี้มีความจำเป็นต่อการอยู่รอดและการเจริญรุ่งเรืองต่อมนุษยชาติความทุกข์ทรมานของมนุษย์เกือบทั้งหมดมาจากจิตใจที่ยึดติดกับอีโก้สำหรับพาร์ทนี้ผมจะขอเปลี่ยนจากคำว่าอัตตาเป็นอีโก้นะครับเผื่อบางท่านเข้าถึงคำนี้มากกว่าอีโก้เกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจากการระบุตัวตนความคิดและอารมณ์รวมไปถึงสถานการณ์ภายนอกการยึดติดเหล่านี้นำไปสู่การแปลกแยกจากมนุษยชาติและธรรมชาติครับเพราะการยึดติดกับอีโก้เลยนี่คือปฐมบทของส่วนแรกในหนังสือเล่มนี้เรามาเริ่มที่ข้อแรกกัน Our inherited dysfunction ความผิดปกติแห่งวิถีชีวิตหากคุณผู้ฟังเข้าใจสิ่งนี้ครับทุกท่านจะเห็นเลยว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้มนุษย์ไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่ใน normal state หรือจิตเดิมแท้ได้มันมีอะไรมาขัดขวางกระบวนการที่จะทำให้เราเบ่งบานอย่างสมบูรณ์แบบกันสิ่งเหล่านี้บางทีมันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่ท่านคิดครับและตอนนี้ท่านก็อาจกำลังเจออยู่เรามาเริ่มกันหากท่านไม่เข้าใจสิ่งนี้ท่านจะต้องถูกสังคมและโลกมายาทำร้ายและหลอกลวงท่านไปทั้งชีวิตผมจะอ่านประโยคหนึ่งให้ฟังนะครับสังคมกำลังหลอกให้ท่านมุ่งความสนใจและความสำเร็จไปที่โลกภายนอกจริงหรือไม่จริงมีแค่ท่านที่รู้คำตอบนะครับสังคมกำลังประโคมข่าวร้ายที่มนุษย์เสพติดและหลายครั้งมันเป็นข่าวปลอมจริงหรือไม่จริงครับลองถ่ายโซเชียลมีเดียดูครับแล้วท่านจะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดผมกำลังสื่ออะไรความขัดแย้งหรือโทสะคือสิ่งที่ทำลายความเป็นอยู่ของพวกเราแต่ก็ดูเหมือนว่ามนุษย์เกิน80หรืออาจจะ 90% บนโลกนี้ยังตกเป็นทาสของอีโก้จริงหรือไม่จริงครับถ้าทุกท่านตอบว่าจริงหมดเลยเรามาดูกันว่าแล้วต้นเหตุที่มาที่ไปของมันมาจากอะไรอีโก้คือต้นเหตุเดียวที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์อีโก้ชอบที่จะยึดติดโดยเฉพาะความเชื่อที่ฝังแน่นเช่นศาสนาครับพอถึงตรงนี้หลายท่านจะเริ่มมีคำถามแต่ผมขอย้ำอีกครั้งครับวินาทีนี้ตัวผมไม่ได้มาในฐานะอินฟลูเอนเซอร์แต่ผมมาในฐานะเพื่อนและพี่น้องของท่านและผมคือคนที่หวังดีที่สุดกับท่านในวินาทีนี้ผมเลยขอให้เราทุกคนรวมถึงตัวผมด้วยวางทุกความรู้ที่มีแล้วค่อยๆฟังไปหรือเรียนรู้ไปด้วยกันอีโก้มันชอบที่จะยึดติดการยึดติดว่าเราเป็นคนชาตินี้เรานับถือศาสนานี้เรามีความรู้และความเชื่อแบบนี้อีโก้มันชอบอะไรแบบนี้มากครับยิ่งเรายึดติดและเอามาเป็น identity หรือตัวตนของเรามากเท่าไหร่เมื่อมีคนมาเห็นต่างหรือขัดแย้งกับความเชื่อของเราสิ่งที่อีโก้จะทำมันจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ส่งพลังงานความโกรธมาให้แก่ท่านแล้วสิ่งที่เราตอบสนองจากนั้นก็คือปรนนิบัติกับคนที่เห็นต่างเรากับว่าเขาเป็นศัตรูจุดเริ่มต้นมาจากอีโก้ครับเอาล่ะครับอีโก้ชอบที่จะได้รับการสนใจและมันจะทำให้ร่างกายรู้สึกอยากอาละวาดเมื่อมันไม่ได้รับการตอบสนองยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมต้องการอะไรบางอย่างจากคนรักของผมแล้วคนรักของผมตอบสนองไม่ได้สิ่งแรกที่มันจะเกิดขึ้นก็คือความโกรธความผิดหวังความเศร้าเสียใจซึ่งจริงๆแล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่อีกฝ่ายอีโก้ของตัวผมเองครับแล้วคุณผู้ฟังเคยไหมครับคาดหวังให้ใครบางคนทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่พอเขาไม่ได้ตอบสนองความคาดหวังเราโกรธเราอยากจะไปบังคับเขาปัญหาจริงๆมาจากเขาหรือมาจากเราอีโก้ใช่ไหมครับทุกท่านและพอถึงตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ฟังรู้จักเจ้าสิ่งนี้มากขึ้นไปอีกขอเดิมพันครับถ้าทุกท่านเอาชนะแค่เจ้าอีโก้ได้ปัญหาเกือบ 100% ในชีวิตจะหายไปเลยวิธีแก้หรือวิธีจัดการอีโก้ที่ดีที่สุดคืออะไรเรามาตั้งคำถามกันหากอีโก้มันมีอยู่มันน่าจะมีประโยชน์หรือเปล่าแล้วหากมันก่อให้เกิดผลเสียขนาดนั้นจักรวาลจะสร้างอีโก้มาทำไมเรามาเริ่มสิ่งนี้ครับข้อที่2 The Arising New Consciousness คุณเอ็กฮาร์ท ทอเล่ได้กล่าวถึงการตื่นรู้แห่งดินแดนใหม่หากเราเอาทุกคำสอนทุกปรัชญาที่ผู้นำหรือศาสดาได้สอนไว้คำสอนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดและศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดคือการอยู่กับปัจจุบันครับเพราะอะไรการอยู่กับปัจจุบันมันถึงสำคัญ
ตรงนี้น่าสนใจมากครับทุกศาสดาทุกผู้นำทางจิตวิญญาณต่างเน้นย้ำถึงสิ่งนี้เขากล่าวเอาไว้นะครับในหนังสือเล่มนี้เขียนเอาไว้ว่าสิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องเริ่มทำเพื่ออยู่เหนือพลังงานมือทั้งปวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าอีโก้ก็คือการสร้างสภาวะแห่งปัจจุบันครับอีโก้ไม่ชอบปัจจุบันและปัจจุบันอีโก้ไม่สามารถสัมผัสได้จักรวาลมีพลังงานเติมให้เราอยู่ตลอดเวลาเพียงแค่ว่าเราลืมเปิดประตูให้พลังงานนั้นเข้ามาซึ่งการยึดติดในอดีตหรือการกังวลในอนาคตคือการปิดประตูไม่ให้จักรวาลส่งพลังงานเข้ามาแน่นอนครับตรงนี้มันดูเป็นนามธรรมมากเลยแต่ทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนเป็นพลังงานบางครั้งก็มองไม่เห็นจริงไหมครับเหมือนไฟฟ้าเลยพลังงานที่เกาะกลุ่มกันแน่นๆก็ก่อให้เกิดอนุภาคก็กลายเป็นของแข็งกลายเป็นของเหลวซึ่งแน่นอนครับตัวผมหรือสิ่งรอบๆตัวผมเป็นอนุภาคแต่มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างเช่นความว่างเปล่าที่พลังงานมันวิ่งวนอยู่จักรวาลนี้มันจึงลึกลับเหลือเกินแล้วการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยแหละครับคือการเปิดประตูรับพลังงานมาจากสิ่งที่อยู่เหนือกว่าเราใช้คำนี้แล้วกันนะครับบางท่านจะเรียกว่าพระเจ้าธรรมชาติแต่ผมจะขอใช้คำว่าจักรวาลแล้วกันทีนี้แหละครับการยึดติดและการหมกมุ่นคือการปิดประตูแห่งพลังงานนะครับและเจ้าอีโก้เนี่ยแหละครับคือต้นเหตุที่ทำให้เราเดินไปปิดประตูและเราก็รู้สึกเครียดรู้สึกว่าพลังงานชีวิตทำไมมันน้อยเหลือเกินยังจำหนังสือ Power vs Force ได้ไหมครับยิ่งพลังชีวิตน้อยก็ยิ่งเท่ากับความตายมากขึ้นเท่านั้นความละอายความโกรธความอิจฉาความแค้นล้วนคือการปิดประตูแล้วพลังงานชีวิตก็ถดถอยลงทั้งสิ้นอันนี้คือข้อที่2นะครับผมใบ้ไว้แล้วนะครับว่าการอยู่กับปัจจุบันคือวิธีแรกแต่ยังมีวิธีอีกเพียบเลยครับเรามาที่ข้อที่3 spirituality and religion ข้อนี้คือเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากที่สุดแต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาพูดคุยกันมากที่สุดและผมจะต้องวางทุกความเชื่อให้หมดเพื่อที่จะพูดสิ่งนี้ครับทุกท่านเรามาเปิดใจคุยกันศาสนามีไว้เพื่อให้คนตื่นรู้หรือมีไว้เพื่อให้คนยึดถือและต่อต้านความแตกต่างระหว่างเพื่อนมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะครับศาสนามีไว้เพื่อให้คนตื่นรู้หรือมีไว้เพื่อให้คนยึดถือและไม่ยอมรับความแตกต่างระหว่างเพื่อนมนุษย์เรามาเริ่มสิ่งนี้กันครับนี่คือสิ่งที่คุณเอคาร์ท ทอเล่เขียนขึ้นมาและเป็นสิ่งที่มันจะมีอิทธิพลกับชีวิตของพวกเรามากต่อจากนี้ถ้าคุณผู้ฟังเคยได้เรียนประวัติศาสตร์นะครับแน่นอนสงครามมักจะเป็นสิ่งแรกๆที่ถูกพูดถึงสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานมากที่สุดคือสงครามเกี่ยวกับอะไรครับศาสนาเกือบ 2-3 ศตวรรษเลยใช่ไหมครับการขัดแย้งที่ก่อให้เกิดหายนะได้ทันทีก็เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือแม้หากเรามาลองถอดฟิลเตอร์ออกแล้วมันลองมองดูจริงๆการกดขี่หรือต่อต้านทางมนุษยธรรมก็อาจยังมีอยู่ในศาสนาเพียงแค่ว่าจะเบาหรือจะหนักคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับผมเองก็ไม่รู้คำตอบแต่เราจะมาไขความจริงกันเราจะเห็นมนุษยชาติใช้ศาสนาเป็นสิ่งที่สะท้อนอีโก้ของตนเองโดยลืมจุดมุ่งหมายอันแท้จริงที่ผู้เป็นศาสดาได้สร้างขึ้นมาและที่สำคัญครับการยึดติดกับความเชื่อการยึดติดกับความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนามันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับมันจะเกี่ยวกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเจ้าสิ่งนี้แหละครับอีโก้ชอบเหลือเกินตรงนี้จะไม่ได้อยู่ในสคริปต์ผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังหากคุณผู้ฟังได้ดูเรื่องของสื่อความรู้ต่างๆนานามันจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลาเลยผมเชื่อในสิ่งนี้ผมนับถือในสิ่งนี้สิ่งที่คุณสอนออกมาขัดแย้งกับความเชื่อของผมดังนั้นคุณผิดอีกฝ่ายอาจจะผิดจริงๆก็ได้ครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆก็คือมันเกิดสภาวะของการยึดติดในความเชื่อของตัวเองแล้วการยึดติดนี้มันจะทำให้มนุษย์ไม่สามารถก้าวข้ามตัวตนเดิมของตัวเองได้การวิวัฒนาการมันก็จะไม่เกิดนั่นเองครับซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากคุณเอ็กฮาร์ท ทอเล่ย้ำถึงสิ่งนี้ศาสนาแท้จริงแล้วมีไว้เพื่อให้ตื่นรู้และมีไว้เพื่อให้ถ่อมตนต่อยอดหากอะไรที่เห็นว่าไม่จริงก็ใช่ว่าจะต้องยึดติดกับมันแต่สุดท้ายแล้วด้วยความที่ศาสนาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่
มันดูจับต้องไม่ได้มันดูเป็นนามธรรมมันเลยเกิดสภาวะที่ทำให้อีโก้ของมนุษย์ไปยึดติดได้ง่ายมากแล้วพอมันวัดค่าไม่ได้มันพิสูจน์ไม่ได้อีโก้ยิ่งชอบเลยครับผมนับถือสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่สำหรับผมและทุกคนควรจะมานับถือเหมือนกันโอ้โหอันนี้แหละครับของชอบอีโก้เลยมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับว่าทำไมสงครามที่มันยิ่งใหญ่ยาวนานและสูญเสียมากที่สุดมันก็หนีไม่พ้นศาสนามันยิ่งใหญ่กว่าการเมืองซะอีกครับดังนั้นบทสรุปของข้อนี้เรียบง่ายและลึกซึ้งครับสิ่งที่เป็นศาสนาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเราครับสำหรับการตื่นรู้หรือค้นพบวิถีหลุดพ้นของตนเองแต่สิ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นก็คือการยอมรับความแตกต่างทางความเชื่อระหว่างเพื่อนมนุษย์นั่นคือสิ่งที่สูงส่งยิ่งกว่าความเชื่อใดๆในโลกครับมันคือการยอมรับความแตกต่างนั่นเองสิ่งนี้อีโก้ไม่ชอบและอะไรที่อีโก้ไม่ชอบเนี่ยแหละครับยิ่งต้องทำและทุกท่านครับบทเรียนนี้ลึกซึ้งมากแล้วสิ่งที่ผมพูดออกไปไม่ได้เขียนสคริปต์ครับมันมาจากสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากคุณเอกฮาร์ท ทอลเล่และมาจากสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านได้ค้นพบศักยภาพภายในและการก้าวข้ามผ่านตัวตนเดิมของตัวเองสิ่งนี้จะก่อให้เกิดวิวัฒนาการอันสูงสุดทั้งกายและจิตวิญญาณของทุกท่านครับผมขอวางบทเรียนข้อที่2ไว้เพียงเท่านี้ขออภัยครับข้อที่3เรามาดูบทเรียนข้อต่อไปครับข้อที่4 A new heaven and a new earth เมื่อสวงสวรรค์เปลี่ยนโลกทั้งใบของท่านก็จะถูกเปลี่ยนเช่นที่ผมได้กล่าวไว้ในตอนแรกครับหนทางสู่การหลุดพ้นบางท่านจะเรียกว่านิพพานบางท่านจะเรียกว่าทางรอดล้วนอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแหละครับอยู่ที่ว่าจะหาหรือไม่และท่านไม่ต้องไปหาในไกลเลยครับปัจจุบันครับมันอยู่ในตอนนี้ครับถ้าในสำนวนบ้านเราก็คือสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจใช่ไหมครับจะเป็นสวรรค์หรือจะเป็นนรกมันก็อยู่ในตัวเราทั้งสิ้นไม่ได้เกี่ยวกับสภาวะการภายนอกเลยนี่คือความหมายจริงๆที่ผมเชื่อว่ามันลึกซึ้งและอยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจอย่างยิ่งสถานการณ์ภายนอกมันเป็นไปในแบบที่มันเป็นส่วนเราจะรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่มันจะเป็นไปในแบบที่ตัวตนของเราเป็นครับดังนั้นตัวตนของเราจะเปลี่ยนให้เป็นสวรรค์หรือนรกก็ได้แต่ถ้าท่านสร้างสวรรค์ขึ้นมาโลกใหม่ที่เปรียบได้ดังสวงสวรรค์ก็จะเป็นไปตามตัวตนของท่านเช่นกัน A new earth ครับวินาทีนี้โลกของท่านกำลังเป็นอย่างไรตัวตนของท่านก็เป็นเช่นเดียวกันครับและถ้าท่านเปลี่ยนตัวตนโลกก็จะเปลี่ยนนั่นเองผมชอบความหมายของคำว่า A new earth มากต้องขอบคุณผู้เขียนท่านนี้นะครับผมจบเฟสแรกไว้แล้วครับคุณผู้ฟังเข้าใจอีโก้เข้าใจการยึดติดเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่อีโก้ชอบและเราจะเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เรามีต่อโลกได้อย่างไรนี่คือพื้นฐานต่อจากนี้จะลึกกว่าเดิมครับค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันเฟสที่2ครับ Ego the current state of humanity อีโก้สถานะวิกฤตของมนุษยชาติครับเขาใช้คำนี้เลยนะครับตอนนี้อีโก้กำลังเป็นสถานะวิกฤตของมนุษยชาติเรามาเริ่มข้อแรกกัน The illusory self ตัวตนที่ลวงตาท่านอีโก้โปรดปรานสิ่งนี้มากที่สุดครับตัวฉันของฉันถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คืออีโก้จะชอบคำว่า I myself my I am อีโก้ชอบโฟกัสที่ตัวเองครับฉันจะได้อะไรทำไมทุกคนจะต้องมาสนใจฉันอีโก้จะรีบตอบคำถามเลยครับดังนั้นอีโก้มักจะพยายามให้เราดึงดูดความสนใจหรือพยายามแผ่ซ่านโอ้อวดความสำเร็จหรือโอ้อวดตัวตนของตนเองฉันเป็นสิ่งนั้นฉันเป็นสิ่งนี้ฉันทำงานในตำแหน่งนั้นฉันทำงานในบริษัทนี้อีโก้ชอบยึดติดครับจำได้ไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายึดติดกับความเป็นตัวเองเช่นการยึดติดกับตำแหน่งการยึดติดกับหน้าที่การงานการยึดติดกับทรัพย์สินเมื่อนั้นแหละครับเรากำลังตกเป็นทาสของอีโก้โดยไม่รู้ตัวและอย่าลืมครับเมื่อเราตกเป็นทาสของอีโก้เราจะกลายเป็นทาสของทุกๆเรื่องเลยดังนั้นระวังให้ดีเมื่อใดก็ตามที่เราพูดทำหรือคิดในสิ่งที่เกี่ยวกับตัวเองมากจนเกินไปยิ่งเราหมกมุ่นกับตนเองเราจะยิ่งโดนอีโก้ครอบงำครับพูดง่ายๆนี่คือข้อแรกและมันเป็นสถานะวิกฤตก็คือ
ในทุกวันนี้เรามีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาและเราใช้กันในชีวิตประจำวันสิ่งนั้นชื่อว่าโซเชียลมีเดียคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับว่าทำไมมนุษย์อย่างพวกเราถึงชอบเหลือเกินเวลาที่โพสต์อะไรไปเราได้ไลค์ได้ถูกกดแชร์ได้รับคอมเมนต์แล้วเราก็ชอบที่จะไปสังเกตมันตลอดเพราะตัวฉันอยู่ในนั้นและยิ่งตัวฉันได้รับความสนใจยิ่งมีคนมากดไลค์ยิ่งมีคนมากดแชร์อีโก้ตื่นเลยครับอีโก้ชอบมากเลยแต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นทันทีก็ต่อเมื่อเราหมกมุ่นกับการเล่นโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะได้รับความสนใจเราจะเริ่มประกาศอวดอ้างทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราและเราก็จะกลายเป็นทาสของคำวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่รู้ตัวต้นเหตุมาจากไหนครับทุกท่านอีโก้ครับเห็นไหมครับมันเชื่อมโยงกันแทบทั้งหมดเลยเรามาดูข้อที่2อีโก้ชอบสิ่งนี้เช่นกัน The Story of the Lost Ring นี่คือเรื่องราวของคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่นะครับในตอนนั้นคุณเอ็กฮาร์ทได้มีโอกาสไปเจอผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งอายุช่วงประมาณ40เธอกำลังเป็นโรคมะเร็งครับแล้วเธอก็ได้ใช้ชีวิตด้วยการเป็นครูเธอดูมีความสุขมากเลยจนกระทั่งเธอใช้ชีวิตอยู่ในบ้านปกติทั่วไปและคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่ก็ได้พูดคุยเธอดูเป็นอีกคนหนึ่งที่สงบแล้วก็เหมือนปล่อยวางกับชีวิตไปแล้วเพราะคนที่อยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตจะเจอสภาวะแบบนี้นะครับจนกระทั่งถึงช่วงเวลาหนึ่งแหวนของเธอหายครับและช่วงเวลานั้นเองผู้หญิงคนนี้ก็ทุกข์ระทมเลยครับเป็นคนยึดติดกับแหวนมากเธอบ่นเธอสาปส่งแล้วเธอก็คิดว่าจะต้องมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาในบ้านนี้แล้วก็เอาแหวนนั้นไปคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่ก็สงสัยครับก่อนหน้านี้เธอดูเป็นคนที่ปล่อยวางไม่ได้ยึดติดกับอะไรแต่ทำไมเธอยังคงยึดติดกับแหวนนั้นอยู่คุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่ก็ถามไปเลยว่าเหตุผลอะไรคุณถึงให้ความสำคัญกับแหวนนี้เหลือเกินหญิงวัยกลางคนคนนั้นก็ตอบว่าแหวนนี้เป็นแหวนที่ครอบครัวของฉันให้มาฉันใส่มันทุกวี่ทุกวันแล้วถ้าหากมันหายไปฉันจะใช้ชีวิตได้อย่างไรหากเรามองในมุมมองบุคคลภายนอกมันก็เป็นแค่แหวนแต่สำหรับเธอยึดติดกับแหวนนั้นมากคุณเอ็กฮาร์ท ทอลเล่ก็บอกว่าผมขอถามอะไรคุณสักอย่างนะครับแต่ก่อนที่จะตอบคำถามผมอยากให้คุณหาคำตอบที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณผมจะให้เวลาคุณคิดว่าคุณจะสามารถปล่อยวางแหวนวงนั้นได้หรือเปล่าอาจจะเป็นเร็วๆนี้หลังจากนี้หรือตอนนี้แล้วคุณจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่คุณถึงจะปล่อยวางแหวนวงนั้นไว้ได้การที่แหวนวงนั้นหายไปทำให้คุณค่าและชีวิตของคุณลดลงหรือเปล่าแล้วการที่ตัวตนของคุณถูกลดทอนลงจากแหวนวงนั้นมันใช่จุดจบของชีวิตหรือไม่หลังจากนั้นครับเธอก็มีสติครับว่าสุดท้ายแล้วก่อนหน้านี้ที่เธอโกรธมากเลยว่าแหวนวงนี้หายแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนขโมยไปแท้จริงแล้วสิ่งที่ทำให้เธอโกรธจริงๆคือการยึดติดของเธอเองแล้วหลังจากนั้นไม่นานครับผู้หญิงวัยกลางคนท่านนี้ก็เสียชีวิตแล้วก็มีการพบอีกทีว่าแหวนวงนั้นมันอยู่ใต้หมอนครับมันอยู่ใต้หมอนที่เธอนอนหลับทุกวันเลยเห็นอะไรไหมครับคุณผู้ฟังแม้แต่คนที่ดูเหมือนจะปล่อยวางที่สุดก็ยังสามารถยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างได้แม้แต่แหวนวงเล็กๆดังนั้นทุกท่านจะเห็นแล้วว่าอีโก้มันยึดติดอะไรได้ง่ายขนาดไหนอย่างแรกยึดติดกับตัวตนอย่างที่2คือยึดติดกับสิ่งของยึดติดกับรถยึดติดกับบ้านยึดติดกับเสื้อผ้าซึ่งแน่นอนครับมันเป็นอะไรที่เอาชนะยากมากสมมุติว่าคุณผู้ฟังรักรถมากแล้วอยู่ดีๆมีคนมาขีดข่วนรถคุณก็จะรู้สึกโกรธแต่ถามจริงๆว่าเราโกรธเพราะเห็นรถเป็นรอยหรือเราโกรธเพราะอีโก้มาควบคุมเราแล้วก็ป้อนความคิดป้อนพลังงานด้านลบต่างๆนานาให้เราปั้นความคิดออกมาว่าไอ้คนที่มาทำรถเราเนี่ยมันแย่หรือทำไมเราจะต้องมาโชคร้ายอะไรแบบนี้ด้วยมันคือเหตุผลครับว่าทำไมทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากโลกภายในของเราข้อที่3 the wanting for more ข้อนี้อีโก้ก็ชอบมากครับและเป็นอะไรที่เอาชนะได้ยากมากด้วยโดยเฉพาะทุกวันนี้ที่เราช้อปปิ้งกันได้ง่ายมากขึ้นอีโก้ชอบที่จะได้รับสิ่งต่างๆมากขึ้นโดยไม่รู้จักพอหากท่านรู้สึกไม่เคยพึงพอใจกับสิ่งที่ท่านมี
ความสัมพันธ์หรือแม้แต่หน้าที่การงานของท่านเลยแม้แต่วินาทีเดียวท่านกำลังโดนอีโก้ครอบงำอยู่นั่นเองตรงนี้เรามาไขความลับกันทุกวันนี้เราอาจจะมีความทุกข์ไม่ใช่เพราะว่าเราขาดแต่เป็นเพราะเรามีมากเกินไปแต่ก็รู้สึกไม่รู้จักพอเลยยิ่งมีเยอะยิ่งต้องการเยอะเคยเจอสภาวะแบบนั้นไหมครับแล้วทุกวันนี้การตลาดโลกธุรกิจหรือแม้แต่สื่อโซเชียลจะพยายามให้เราต้องการสิ่งนั้นต้องการสิ่งนี้ต้องไปไขว่คว้าสิ่งนั้นตลอดเวลาเลยและที่สำคัญคืออีโก้มันชอบครับดังนั้นวิธีแก้เลยก็คือถ้าให้แนะนำนะครับอย่าเสพโซเชียลมีเดียบ่อยฟังพอดแคสต์ดีๆอันนี้ไม่ว่ากันครับแนะนำช่อง The Library นะครับแล้วก็การเขาเรียกว่ารู้จักพอกับสิ่งของที่ตนเองมีในช่วงแรกๆมันอาจจะยากนิดนึงครับโดยเฉพาะสายช้อปปิ้งแต่เมื่อฝึกไปเรื่อยๆอีโก้มันจะสงบลงครับแล้วหากอันนี้เปรียบเสมือนตัวตนแท้จริงนะครับกับอันนี้คือตัวตนที่ปรุงแต่งหากอีโก้มนุษย์ลงทั้งสองตัวตนจะอยู่ในจุดเดียวกันนั่นแหละครับ normal state จิตเดิมแท้นั่นเองเรามาดูข้อที่4ครับ the wanting for own อีโก้ชอบมากๆเวลาที่มันรู้สึกว่ามันได้เป็นเจ้าของบางสิ่งบางอย่างมันจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมมนุษย์ชอบเหลือเกินเวลาที่บอกว่าฉันเป็นเจ้าของบริษัทนี้ฉันเป็นเจ้าของสิ่งนั้นฉันเป็นเจ้าของรถคันนี้ฉันครอบครองสิ่งนี้บริบทดังกล่าวคือสิ่งที่อีโก้โปรดปรานครับดังนั้นวิธีเอาชนะก็คืออย่ายึดติดกับสิ่งของนั่นเองครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของยิ่งสิ่งนั้นมันมีมูลค่าสูงมากเท่าไหร่อีโก้มันจะยิ่งสั่งให้เรารู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งนั้นมากเท่านั้นจนกระทั่งวันหนึ่งเราต้องสูญเสียมันไปนั่นแหละครับเราถึงจะได้สตินั่นเองหากคุณผู้ฟังเห็นใครก็ตามที่ชอบอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของสิ่งนั้นเป็นเจ้าของสิ่งนี้ตัวเขาไม่ได้อ้างครับแต่อีโก้ของเขาต่างหากที่กำลังปรากฏออกมาเห็นใจเขาครับข้อที่5 the unwanting for now สภาวะของการอยู่กับปัจจุบันคือสิ่งที่อีโก้กลัวและเกลียดมากที่สุดคุณผู้ฟังยังจำข้อแรกได้ไหมครับอีโก้ชอบที่จะยึดถือในตัวตนชอบที่จะบอกว่าตัวเราเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนมีความฝันอะไรมีหน้าที่การงานอะไรอีโก้จะชอบยึดติดแต่การอยู่กับปัจจุบันครับมันไม่สามารถยึดติดได้ผมยึดถือว่าตัวผมเป็นผู้ประกอบการอดีตของผมเป็นผู้ประกอบการแต่ปัจจุบันนี้ผมก็คือผมครับส่วนอนาคตอีโก้ก็ชอบว่าเฮ้ยเราจะต้องทำสิ่งนั้นเราจะต้องทำสิ่งนี้เพื่อให้ความเป็นผู้ประกอบการในอดีตมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีกอีโก้มันเลยชอบครับที่จะพาให้เราไปยึดถือกับอดีตและอนาคตแต่พอเป็นปัจจุบันเท่านั้นแหละครับคุณผู้ฟังครับลองทำตามนี้นะครับอยู่กับลมหายใจของท่านครับแล้วสัมผัสอุณหภูมิที่มันเข้าออกผ่านจมูกของท่านช่วงเวลานั้นท่านไม่ได้คิดถึงอดีตท่านไม่ได้คิดถึงอนาคตท่านไม่ได้คิดถึงตัวท่านเองและเมื่อท่านไม่ได้คิดถึงในสิ่งใดอีโก้มันก็มาจับตัวท่านไม่ได้ครับลึกซึ้งไหมครับตรงนี้แหละครับสภาวะของการปัจจุบันคือหนทางสู่การหลุดพ้นแรกครับแน่นอนว่าบางช่วงเวลามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเท่าที่ท่านจะนึกออกแต่อันนี้คือพื้นฐานคิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจคิดอะไรไม่ออกอยู่กับเสียงรอบตัวในช่วงเวลานั้นคิดอะไรไม่ออกลองทายตัวเองดูว่ามือของเราตอนนี้อยู่ที่ไหนหัวใจของเรากำลังเต้นเร็วหรือช้าอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นครับต่อไปครับเฟสที่3 the core of ego and the pain body ข้อนี้ผมชอบมากผู้ที่เป็นทาสของอีโก้จะต้องเจอสภาวะเหล่านี้ข้อแรก villain victim lover ผู้ที่เป็นทาสของอีโก้ผู้นั้นจะทำตัวเป็นเหยื่อหรือมักจะสร้างปัญหาให้แก่ผู้อื่นเพราะอีโก้มันต้องการความสนใจครับขอให้เข้าใจว่าหากมีใครมักสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นมีใครก็ตามที่ชอบเรียกร้องความสนใจจนคุณรู้สึกรำคาญพวกเขาไม่ได้ทำครับแต่อีโก้ของเขาสั่งให้พวกเขาทำและเขาไม่รู้ตัวนั่นเองขอให้ทุกท่านเห็นใจพวกเขาหรือบางทีเราก็เป็นคนนั้นเสียเองอีโก้ของเราครับข้อที่2 happiness role vs true happiness ผู้ที่เป็นทาสของอีโก้จะใช้สถานะและตำแหน่งเป็นสิ่งยืนยันความภาคภูมิใจ
ใครที่ชอบโอ้อวดตำแหน่งโอ้อวดหน้าที่การงานอันสูงส่งของตนเองมันคือภาพสะท้อนว่าเขายังไม่สามารถหลุดพ้นจากอีโก้ของเขาได้ซึ่งความผิดไม่ใช่ของพวกเขาครับแต่อีโก้สั่งให้พวกเขาทำและเขายังไม่รู้ตัวมีเรื่องเล่าหนึ่งครับที่ว่าการเอาชนะอีโก้มันท้าทายพอสมควรเลยการละครั้งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเล่าของปรัชญาเซนมีพระผู้หนึ่งครับกำลังไปในงานพิธีที่เจ้าภาพเป็นคนใหญ่คนโตมากเป็นผู้นำประเทศเลยแล้วพระผู้นั้นก็จะต้องเป็นผู้นำพิธีนะครับพระผู้นั้นสังเกตได้อย่างหนึ่งเขาเคยผ่านประสบการณ์เคยผ่านพิธีมานับร้อยนับพันแต่พิธีนี้คือพิธีที่อาจจะยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาระหว่างที่พระท่านนี้กำลังยืนรอเจ้าภาพขับรถมาครับมือเขาเหงื่อออกแล้วเขาก็สงสัยว่าเฮ้ยปกติไม่เคยตื่นเต้นหรือประหม่าอะไรขนาดนี้ทำไมมือเหงื่อออกเขาก็เริ่มกลับมาอยู่กับจิตใจตัวเองแล้วก็ค้นพบว่าเขารู้สึกตื่นเต้นที่เจ้าภาพที่เป็นผู้นำของประเทศมางานนี้เขาก็เลยลงลึกไปอีกแล้วก็มารู้ตัวว่าแท้จริงแล้วเขายังถูกสถานะหรือตำแหน่งทางสังคมมาครอบงำอยู่หลังจากนั้นครับสิ่งที่พระรูปนี้ทำก็คือออกจากวัดแล้วก็ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์ท่านอื่นจนกระทั่งพระท่านนี้ครับเชี่ยวชาญแล้วก็หลุดพ้นจากมายาสถานะทางสังคมได้เขาจึงกลับมาเป็นพระอาจารย์ใหม่นี่คือสิ่งที่กำลังบอกเราว่าการหลุดพ้นหรือการไม่ยึดติดกับสถานะทางสังคมไม่ใช่เรื่องง่ายครับถ้าจะทำต้องฝึกแล้วของแบบนี้ฝึกกันเป็น10 ปีนะครับเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับสภาวะภายในของจิตใจเราเวลาคุณผู้ฟังเจอคนใหญ่คนโตเจอหัวหน้าใหญ่เจอประธานบริหารแน่นอนครับเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกประหม่ารู้สึกเขาเรียกว่าเกรงเพราะความเป็นสถานะทางสังคมมีอิทธิพลกับอีโก้ของเราและอีโก้ของเรามันก็ชอบยึดติดจนกระทั่งวันหนึ่งเราได้เป็นผู้นำเราได้เป็นคนที่มีหน้าที่ตำแหน่งเราก็อาจจะใช้อำนาจนั้นในการควบคุมผู้อื่นไม่ว่าจะด้วยทางที่ดีหรือทางที่แย่อีโก้มันก็ชอบเหลือเกินในการที่เราได้มีอำนาจนั่นเองดังนั้นครับคนที่เป็นทาสของอีโก้จะไม่หลุดพ้นสิ่งนี้หากท่านอยากหลุดพ้นจากอีโก้ท่านจะต้องเอาชนะสภาวะความเกรงกลัวสถานะทางสังคมให้ได้ครับพูดง่ายๆนะครับจงปฏิบัติกับผู้อื่นด้วยความเท่าเทียมไม่ว่าเขาจะเป็นยาจกหรือราชาจงปฏิบัติกับพวกเขาด้วยการให้เกียรติเท่ากันเสมอนั่นแหละครับคือสิ่งที่จะบอกท่านได้อย่างชัดเจนว่าท่านหลุดพ้นจากอีโก้ตัวนี้แล้วตัวที่3ครับ parenthood role vs function ผู้ใหญ่ที่เป็นทาสของอีโก้จะใช้อำนาจทางกายภาพข่มเหงผู้น้อยครับข้อนี้จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่เจ็บปวดแต่มันจริงครับผู้ใหญ่กับเด็กสิ่งที่แตกต่างกันและเห็นได้ชัดก็คือกายภาพร่างกายความแข็งแกร่งทางกายตอนเป็นเด็กเราจะรู้สึกต่ำต้อยที่ร่างกายของเราไม่สามารถทำให้เราทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำได้แต่เมื่อผู้ใหญ่เขาสามารถทำได้เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีหน้าที่ที่จะดูแลเด็กแต่คำว่าหน้าที่ที่จะดูแลเด็กอาจมาในรูปแบบการบังคับการตำหนิการด่าหรือการส่งความโกรธเคืองให้กับเด็กคนนั้นแล้วมันเป็นสิ่งที่สะท้อนความเป็นอีโก้ของมนุษย์ได้มากครับคุณผู้ฟังเคยเจอรุ่นพี่หรือบางทีอาจจะเป็นผู้ปกครองของเราที่มักจะใช้อำนาจทางเขาเรียกว่าอำนาจทางกายภาพตรงนี้มาข่มเหงเรามาบังคับเรามาคาดหวังให้เราทำในสิ่งที่เราเองก็ไม่ได้ต้องการไหมครับเขาไม่ได้ผิดครับอีโก้สั่งให้เขาทำอีโก้ครับดังนั้นขอให้เข้าใจพวกเขาครับเพราะถ้าคนไม่ได้ฝึกที่จะเท่าทันสิ่งนี้ยังไงเขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้แต่ตอนนี้ท่านรู้แล้วท่านกำลังฝึกที่จะหลุดจากการเป็นทาสของอีโก้หรือบางท่านอาจจะหลุดออกมาแล้วก็ได้เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเวลาเจอเด็กเราสามารถปฏิบัติกับเขาเรากับว่าเขาอยู่ในสถานะเดียวกับเราได้หรือไม่สมมุติผมเป็นประธานใหญ่แล้วมีผู้ร่วมงานที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาถ้าผมไม่สามารถปฏิบัติกับเขาในฐานะคนเหมือนกันได้ก็เท่ากับว่าผมยังเป็นทาสของอีโก้อยู่นั่นเองแต่ถ้าคุณผู้ฟัง
เป็นประธานใหญ่แล้วสามารถปฏิบัติกับผู้ร่วมงานไปจนถึงทุกคนในสังคมด้วยความเท่าเทียมกันราวกับว่าเขาเป็นแขกในบ้านในเรือนของท่านหลุดจากอีโก้แล้วครับนี่คือตัวที่3ทีนี้ต่อไปครับเป็นเฟสที่4เป็นเฟสสุดท้ายแล้วครับ breaking your ego ต่อไปนี้จะเป็นกลยุทธ์เป็นวิธีที่จะทำให้ท่านหลุดพ้นจากอีโก้และมันคืออิสรภาพอันแท้จริงครับท่านจะไม่เครียดจากสภาวะการภายนอกท่านจะไม่โกรธเวลามีใครมาทำอะไรไม่พอใจท่านจะรู้สึกปล่อยวางเป็นในยามที่ต้องเจอเรื่องที่ผิดหวังต่อไปนี้คือวิธีนั้นครับและมันแพงมากๆข้อแรกครับ present การมีอยู่ในตอนนี้วินาทีนี้คือการอยู่กับปัจจุบันซึ่งสิ่งนี้นั่นเองคือหนทางแรกในการเอาชนะอีโก้ลมหายใจของท่านเข้าและออกร่างกายของท่านมีตรงไหนที่รู้สึกไม่สบายหรือตรงไหนที่รู้สึกผ่อนคลายบ้างหรือเปล่าเสียงที่อยู่รอบๆตัวท่านเป็นอย่างไรอันนี้เป็นวิธีแบบคลาสสิกครับอยู่กับปัจจุบันวิธีที่2 as without so within เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกยุ่งเหยิงหรือกำลังโดนสภาวะภายนอกเข้ามาควบคุมยกเลิกการทำงานทั้งหมดครับกลับมาอยู่ในโลกภายในผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับความโกรธผมชอบเรื่องราวนี้มากจากตำราแองเกอร์นะครับลองเปรียบเทียบแบบนี้ความโกรธเปรียบเสมือนดั่งไฟใช่ไหมครับที่มันร้อนรุ่มอยู่ในใจแล้วมันก็เผาทุกอย่างเลยสมมุติคุณผู้ฟังอยู่บ้านหนึ่งเป็นบ้านที่ท่านรักมากแล้วเผอิญครับมีใครหน้าไหนก็ไม่รู้เอาไฟมาจุดบ้านท่านแล้วบ้านของท่านไฟไหม้สิ่งแรกที่ท่านทำคืออะไรระหว่าง 1. หาน้ำหรืออุปกรณ์มาดับไฟกับ 2. วิ่งไล่จับคนมาเอาไฟมาลนบ้านท่านจะทำอะไรก่อนกันผมเชื่อว่าเกือบ 100% ครับยังไงก็ต้องดับไฟก่อนเพราะถ้าเราไปจับโจรแล้วปล่อยให้บ้านไฟไหม้มันจะไม่เหลืออะไรเลยนั่นเองเวลาที่ท่านโกรธท่านก็ต้องทำแบบนี้ครับสมมุติมีใครมาทำให้คุณผู้ฟังโกรธหงุดหงิดสิ่งแรกที่ท่านต้องทำไม่ใช่การไปตำหนิหรือการไปไล่จับเขาครับแต่หันกลับมาดับไฟในสวรรค์ของท่านเสียก่อนนี่คือบทเรียนที่แพงที่สุดเท่าที่ผมจะให้คุณผู้ฟังได้แล้วนะครับสำหรับพาร์ทนี้ดับไฟในตัวท่านก่อนครับนี่คือวิธีที่2หากท่านรู้สิ่งนี้ครับท่านจะไม่กลายเป็นทาสของความโกรธอีกเลยความโกรธไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่การตอบสนองด้วยความโกรธต่างหากนั่นแหละครับปัญหาข้อที่3 no televisions no news แนะนำง่ายๆนะครับอย่าดูข่าวครับแล้วก็อย่าดูทีวีข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพูดได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ครับคุณผู้ฟังทั้งทีวีโซเชียลมีเดียท่านเปิดเข้าไปยังไงมนุษย์ก็เสพติดข่าวร้ายได้ง่ายกว่าข่าวดีและแน่นอนว่าหากเรามาลองพินิจพิเคราะห์ดูดีๆแม้แต่ข่าวที่บอกว่าตัวเองเป็นข่าวน้ำดีก็ยังชอบส่งข่าวร้ายมาให้เราเสพมาให้เราดูเพราะอะไรครับมันกระตุ้นยอดวิวมันกระตุ้นยอด engage มันกระตุ้นรายได้ของพวกเขาถึงแม้มันจะทำให้พวกเรามีสภาวะทางจิตที่ตกต่ำลงก็ตามเลยแนะนำสั้นๆครับข่าวใดๆก็ตามถ้ามันสำคัญมากพอเดี๋ยวท่านจะรู้ได้เองโดยที่ท่านไม่ต้องดูโซเชียลมีเดียเลยไม่ต้องดูทีวีเลยและทุกท่านเชื่อไหมครับว่าในฝั่งตะวันตกนะครับใช้เวลาเกือบ15 ปีรวมๆกันในการนั่งดูทีวีแล้วลองคิดดูสิครับว่าพวกเขาโดนโปรแกรมอะไรไปบ้างสิ่งนี้น่าเห็นใจมากนะครับและตอนนี้ท่านรู้แล้วผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ดูข่าวมานานมากเลยครับคืออย่างมากเลยก็คือเห็นมันผ่านตาแล้วก็รีบปัดป่านเท่านั้นเลยครับข้อที่4 the breath ในยามที่ท่านต้องการที่จะอยู่กับปัจจุบันสิ่งที่อยู่ติดตัวของท่านและมันไร้รูปร่างมันเชฟพลังชีวิตของท่านก็คือลมหายใจครับผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Breath ครับลมหายใจมหัศจรรย์เดี๋ยวอีกหน่อยก็อาจจะมีโอกาสได้เรียนรู้หนังสือเล่มนี้กันแต่ลมหายใจเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากครับมันมีการหายใจหลายรูปแบบมากแล้วมันจะมีบางรูปแบบที่สามารถเขาเรียกว่าผ่อนคลายระบบประสาทของเราได้หายใจแบบทูโมหายใจแบบซามูไรที่ห้ามมีเสียงแล้วให้ใบไม้อยู่นิ่งการหายใจแต่ละแบบล้วนก่อให้เกิดการอยู่กับปัจจุบัน
ซึ่งเป็นสภาวะอันศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตครับดังนั้นถ้าทุกท่านคิดอะไรไม่ออกกำลังรู้สึกยุ่งเหยิงกำลังรู้สึกกระวนกระวายหรือไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่กับลมหายใจของท่านแล้วอีโก้มันจะค่อยๆสลายไปครับต่อไปครับข้อที่5 break your addiction สิ่งใดก็ตามที่ท่านกำลังเสพติดหรือยึดติดมันคือสิ่งที่อีโก้ชอบดังนั้นขั้วตรงข้ามของสิ่งนี้ก็คือการไม่ยึดติดหรือการไม่เสพติดแอลกอฮอล์เสพติดน้ำตาลเสพติดอาหารเสพติดสิ่งของสิ่งนี้คือสิ่งที่อีโก้สั่งให้เราทำการไม่เสพติดหรือการมองว่ามันก็เป็นแค่ของวันหนึ่งมันก็จะต้องพังนั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่ท่านกำลังค่อยๆแยกตัวออกมาจากเจ้าอีโก้ลองทำดูครับแม้แต่หนังสือเล่มนี้สมมติถ้าหนังสือเล่มนี้ขาดมันก็แค่ขาดสิ่งที่ผมทำได้ก็แค่หาซื้อใหม่ผมไม่จำเป็นจะต้องไปยึดติดกับสิ่งของเลยข้อที่6 inner body awareness การกลับมาอยู่ในเขาเรียกว่าภายในร่างกายของตัวเองถ้าอิงตามวิทยาศาสตร์นะครับสมองของเรามันไม่ได้มีแค่บนหัวครับมันยังมีตรงท้องมันยังมีส่วนเผลอๆตรงหัวใจก็ยังมีนะครับซึ่งทุกท่านสังเกตไหมครับเวลาโกรธทำไมมันมวนท้องจังเลยเวลาเครียดทำไมมันแน่นหน้าอกจังเลยช่วงเวลานั้นแหละครับขอให้คุณผู้ฟังลองฝึกตัวเองดูกลับมารับรู้ความรู้สึกนั้นทำไมในท้องมันมวนจังเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะเราโกรธอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยหรือหัวใจกำลังเต้นแรงอยู่กับโลกข้างในครับแล้วเมื่ออยู่ไปสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆสลายไปเองโดยที่ท่านไม่ได้ตอบสนองอะไรเลยแต่ถ้าสมมติผมโกรธแล้วนอกจากผมจะไม่อยู่กับ inner body ผมยังเอาความโกรธแผ่ขยายไปให้คนอื่นด้วยอาจจะทำอะไรไม่ดีกับพวกเขาพูดจาไม่ดีกับพวกเขาบ้างทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นกับผมเยอะขนาดไหนจริงไหมครับดังนั้นครับเวลาที่ท่านต้องการอยู่กับความสงบต้องการหลุดพ้นจากอีโก้กลับมาสัมผัสร่างกายตัวเองครับมันคือการเข้าถึงสภาวะจิตเดิมแท้โดยที่ท่านไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวข้อที่7 Can you hear the mountain stream ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวจากเซนนะครับมีเด็กคนหนึ่งครับได้ถามพระอาจารย์ว่าท่านอาจารย์หากผมต้องการเข้าถึงเซนเนี่ยผมจะต้องทำอย่างไรพระอาจารย์ก็บอกสั้นๆตอนนี้เธอลองฟังเสียงรอบๆดูเธอได้ยินเสียงแม่น้ำเสียงสายลมรอบๆภูเขาแห่งนี้หรือเปล่าเด็กคนนั้นก็ตอบยังไม่ค่อยได้ยินเลยครับพระอาจารย์ก็บอกงั้นเธอลองสงบนิ่งให้มากกว่านี้สิแล้วลองตั้งใจฟังเสียงนั้นดูเด็กคนนั้นก็ฟังครับมีเสียงลมมีเสียงน้ำมีเสียงก้อนหินหล่นกระทบกันมาจากหน้าผาเด็กคนนั้นตื่นออกมาแล้วก็บอกว่าผมได้ยินแล้วครับท่านอาจารย์ก็บอกว่านั่นแหละเซนตามเสียงนั้นไปแล้วเดี๋ยวเธอจะเข้าถึงมันเองเท่านั้นเลยครับผมว่าการฟังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์นะครับการฟังเสียงรอบๆตัวถึงแม้อยู่ท่ามกลางผู้คนเราก็ยังสามารถได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างได้เสียงเล็ดลอดจากสายลมเสียงผู้คนคุยกันมันก็คือสภาวะของการอยู่กับปัจจุบันและมันจะทำให้เราหลุดออกมาจากอีโก้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับและข้อที่8ข้อสุดท้ายครับ stillness จงสงบนิ่งครับเท่านั้นเลยครับในยามโกรธอย่าพูดอะไรในยามอิจฉาจงสงบนิ่งในยามโลภจงสงบนิ่งในยามตะกละจงสงบนิ่งในยามที่ขี้เกียจจงสงบนิ่งแล้วปล่อยให้ร่างกายได้ฟื้นฟูตัวมันเองลองทำตามนี้ดูครับ stillness is the key ความเงียบสงบคือกุญแจเดียวที่ท่านต้องการต่อไปนี้จะเป็นแถมแล้วกันนะครับจากหนังสือเล่มนี้นี่ก็เป็นบทเรียนที่ถ้าคุณผู้ฟังเอาไปใช้ท่านจะค้นพบอิสรภาพและมันไม่ได้อยู่ในไกลเลยครับอยู่ในตัวเราเองต่อไปนี้คือ3นิสัยที่จะทำให้เราได้เกณฑ์ level of conscious แปลเป็นไทยก็คือยกระดับจิตสำนึกของตนเองได้3พฤติกรรมนี้ครับ3นิสัยนี้ลองทำตามดูอย่างแรกก็คือ acceptance การยอมรับในทุกประสบการณ์ของชีวิตคือพฤติกรรมที่จะทำให้เราได้รับระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นยกตัวอย่างเช่นผมกำลังขับรถไปต่างจังหวัดแล้วเผอิญรถยางแตกผมจะต้องลงมาปะยางใช่ไหมครับผมจะสามารถตอบสนองได้2ทางเลือกแรกครับโอ้โหบ่นด่าสภาพอากาศด่ายี่ห้อรถ
ด่าคนรอบข้างด่าไปหมดเลยพร่ำบ่นแล้วก็เปลี่ยนยางด้วยอารมณ์โทสะกับทางเลือกที่สองยางแตกไม่เป็นไรเปลี่ยนก็ได้สภาวะที่สองคือการ acceptance ครับผมไม่ได้อยากให้รถยางแตกแน่ๆแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็แค่เปลี่ยนก็เปลี่ยนทีนี้ครับคุณผู้ฟังสิ่งนี้เอาไปใช้ได้กับทุกสถานการณ์ในชีวิตนะครับเมื่อเกิดอะไรก็ตามที่มันขัดข้องหรือหลุดออกนอกแผนแน่นอนว่าท่านไม่ต้องการให้ปัญหาเหล่านั้นมันเกิดขึ้นแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วบ่อยครั้งมันมักจะมาโดยที่ไม่รู้ตัว acceptance ครับamorphatic นั่นเองยอมรับโชคชะตาของท่านข้อที่2 enjoyment ดื่มด่ำในช่วงเวลาที่ทำในสิ่งนั้นอยู่ตอนนี้คุณผู้ฟังคลิปนี้อยู่บางท่านอาจจะฟังไปด้วยกินอะไรไปด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าสรุปทำอะไรกันแน่ทีนี้ขอลองให้ฝึกดูครับลอง enjoy ในโมเมนต์ที่ท่านกำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ถ้าท่านกิน enjoy กับการกินถ้าท่านขับรถ enjoy กับการขับรถแล้วก็ทิวทัศน์รอบๆตัวถ้าท่าน enjoy กับการเรียนรู้ตั้งใจฟังดื่มด่ำน้ำเสียงของผมความรู้ที่พวกเราได้รวบรวมและก็ถ่ายทอดมาให้ท่านดื่มด่ำกับช่วงเวลาปัจจุบันได้เลยท่านมีความสุขเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว enjoyment ครับยิ่ง enjoy กับสิ่งรอบๆตัวได้มากเท่าไหร่ระดับจิตสำนึกก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นและเมื่อ heaven เปลี่ยนท่านได้สร้างสวงสวรรค์ขึ้นมาในตัวเองโลกทั้งใบมันก็จะเปลี่ยนและตัวที่3ครับ enthusiasm ความกระตือรือร้นข้อนี้เป็นข้อที่ผมรู้สึกว้าวมากว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ความกระตือรือร้นคือการทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความหลงใหลและก็ความมุ่งมั่นครับคุณเอ็กฮาร์ท ทอเล่อยากให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความกระตือรือร้นโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความมุ่งมั่นและเจ้าความกระตือรือร้นนี้ไม่ใช่ความยุ่งเหยิงไม่ใช่ความกระทำแบบมุทะลุหรือหุนหันพลันแล่นไม่เลยครับการทำแบบมุทะลุคือการรีบเร่งให้มันจบแต่การกระตือรือร้นคือการทำด้วยความมุ่งมั่นและก็ใส่ใจกับกระบวนการพร้อมทั้งปรารถนาถึงผลลัพธ์แต่ก็ไม่ได้ยึดติดกับมัน3นิสัยนี้ครับจะทำให้ท่านได้ conscious level หรือจิตสำนึกในระดับที่สูงมากขึ้นนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ A New Earth ที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนไปก็ได้ณวินาทีนี้ครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งและเข้าถึงการพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้เรามีพรีเมียมคอนเทนต์ให้กับทุกท่านครับเพื่อทุกท่านในที่อย่างนั้นครับมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาที่บางวิชาบางคัมภีร์ผมไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้ครับ1มันลึกกับ2มันดาร์กครับเท่านั้นเลยครับแต่แน่นอนครับในที่อย่างนั้นผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านคือคนที่มั่นใจที่จะพัฒนาตัวเองและมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จขอเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของทุกท่านยินดีต้อนรับครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ได้ทั้งเว็บไซต์ www.librarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอยข้างล่างก็ได้นะครับและก่อนที่จะจากไปครับผมจะมีคำขอบคุณอยากจะมอบให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับหนังสือเล่มนี้ไปใช้กับการพัฒนาตัวเองนี่คือหนังสือเล่มแรกที่พวกเราได้รวบรวมและก็เรียบเรียงขึ้นมาภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับที่พิมพ์ออกมาไม่ถึงเดือนขายหมดแล้วเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับขอขอบคุณคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะพยายามพิมพ์ออกมาเพิ่มนะครับตอนนี้กำลังทยอยส่งไปให้ร้านหนังสือผมเชื่อว่าวินาทีที่คลิปนี้ออกหนังสือเล่มนี้น่าจะไปอยู่ในร้านหนังสือแล้วสามารถซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้บ้านของท่านหรือจะซื้อผ่าน The Library Shop เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างเช่นกันครับนี่คือตำราการพัฒนาตัวเองที่ใช้ได้ตลอดชีวิตพวกเราทำออกมาเพื่อทุกท่านครับและนั่นคือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้กันในวันนี้และแน่นอนครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนเพราะการเรียนรู้จะทำให้คนเป็นอิสระขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับคัมภีร์นี้จะทำให้ทุกท่านค้นพบการตื่นรู้ภายในจิตวิญญาณของตัวเองครับเราจะมาพูดถึง oneness with all life กันผมจะมีกฎเล็กๆน้อยๆระหว่างที่คุณผู้ฟังกำลังฟังคลิปนี้นะครับกฎข้อแรก
หากท่านสามารถทำในสิ่งที่ผมบอกให้ทำได้โปรดจงทำครับเพราะนี่คือการค้นพบศักยภาพสูงสุดที่ซ่อนอยู่ภายในตัวท่านแต่ถ้าทำไม่ได้ค่อยกลับมาฟังซ้ำแล้วทำตามครับจิตแห่งปัจจุบันการค้นพบศักยภาพการยกระดับจิตวิญญาณหรือแม้แต่ความสุขสงบอยู่ในคลิปนี้ครับเรามาเริ่มกัน Oneness with All Life ครับเป็นหนังสือของคุณเอ็กฮาร์ท ทอเล่ครับเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ผมรู้สึกศรัทธาเลื่อมใสมากหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสได้เจอท่านนะครับคัมภีร์นี้คือคัมภีร์แห่งการตื่นรู้คัมภีร์จิตวิญญาณที่จะทำให้ท่านค้นพบความหมายของชีวิตหนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนบทสรุปของ The Power of Now และหนังสือ A New Earth มารวมกันและเป็นบทสรุปที่เรียบง่ายกระชับและทุกท่านค่อยๆเรียนรู้ไปกับหนังสือเล่มนี้ครับมันอาจจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนมุมมองต่อความหมายในชีวิตของท่านไปเลยเฟสที่1 Going Beyond Thought ผมจะมีคำหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ฟังจำครับถ้าท่านใดเคยฟัง The Power of Now จะรู้จักตัวนี้ดีปัญหาในชีวิตของเรามันทำให้เราเกิดความทุกข์ถูกต้องไหมครับทุกท่านแล้วจะเป็นอย่างไรครับถ้าผมบอกว่าจริงๆแล้วความทุกข์ทั้งหมดที่เราเคยเจอตั้งแต่เกิดมาจนถึงวินาทีนี้มันไม่ได้ขึ้นตรงกับสถานการณ์ภายนอกเลยครับมันขึ้นอยู่กับความคิดครับ thought ผมขอให้คุณผู้ฟังจำคำว่าตัวคิดนะครับผมชอบคำนี้ดีน่ารักดีครับคนไทยเขาได้นำมาแปลคำว่าตัวคิดตัวนี้ครับหากท่านเข้าใจสิ่งนี้ท่านจะอยู่กับสิ่งนี้เป็นเพราะความทุกข์ส่วนใหญ่ก่อให้เกิดความวิตกกังวลความวิตกกังวลมีจุดเริ่มต้นมาจากตัวคิดทั้งหมดเลยและเมื่อมันไปผสมกับอีกสิ่งหนึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชอบยึดติดชอบที่จะหาอะไรมา identify หรือระบุตัวตนเสมอสิ่งนั้นมีชื่อว่าอีโก้หรืออัตตาครับเดี๋ยวตัวนี้ค่อยว่ากันเรามาว่ากันที่ตัวคิดก่อนครับหนทางสู่การตื่นรู้ก็คือจงอยู่กับตัวคิดด้วยการเป็นพยานรู้เห็นครับในผมเชื่อว่าแทบทุกศาสนาเลยจะให้เราจัดการกับความคิดในรูปแบบที่ว่าจงเฝ้าดูมันแต่อย่าไปเป็นตัวคิดเสียเองผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเองก็มีความเชื่อหลากหลายรูปแบบบางท่านเชื่อสิ่งนั้นบางท่านเชื่อจักรวาลบางท่านเชื่อในศาสดาหรือศาสนาความแตกต่างนี้คือความสวยงามครับและไม่ว่าท่านจะเชื่อในสิ่งใดตัวผมเองน้อมรับและเคารพความเชื่อของทุกท่านเสมอครับเพราะความแตกต่างนี่แหละครับทำให้โลกของเราสวยงามและมีเอกลักษณ์ตัวคิดที่เราจะมาจัดการก็คืออย่างที่ผมบอกครับสมมุติคุณผู้ฟังครับหลับตาครับลองหลับตาคิดถึงปัญหาที่มันผุดขึ้นมาอะไรก็ได้ครับปัญหาแรกที่มันผุดขึ้นมาในหัวเลยแล้วผมขอให้คุณผู้ฟังดูออโต้ทอทหรือความคิดอัตโนมัติที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่ท่านหมกมุ่นอยู่กับปัญหานั้นมันอาจจะเป็นความคิดลบมันอาจจะเป็นภาพปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วท่านก็รู้สึกว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกโกรธอยู่ดีๆก็รู้สึกอิจฉารู้สึกหยิ่งดูมันไว้ครับและถ้าท่านสังเกตบ่อยๆสังเกตตัวคิดอารมณ์โกรธอารมณ์อิจฉาอารมณ์โลภอารมณ์เกลียดจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆดังนั้นวิธีจัดการกับตัวคิดที่ดีที่สุดคือการเป็นพยานรู้เห็นเมื่อเราเป็นพยานรู้เห็นก็เปรียบเสมือนเราเป็นบุคคลที่สองเราไม่ใช่ตัวคิดเสียเองและเมื่อเราไม่ใช่ตัวคิดเสียเองตัวคิดก็ไม่สามารถทำให้เราวิตกกังวลได้การที่เราจะเป็นพยานรู้เห็นเหตุการณ์ตัวคิดนั้นก็คืออยู่กับจิตปัจจุบันทุกท่านลืมตาได้ครับเกือบลืมบอกดังนั้นนี่คือข้อแรกครับคำว่า going beyond thought ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องอยู่เหนือตัวคิดของเราให้ได้ครับเพราะหลายครั้งที่เราปล่อยให้ความคิดผุดขึ้นมาแล้วเราก็ไปยึดโยงแล้วเราก็เป็นความคิดลบนั้นเสียเองแล้วเราก็ไม่มีความสุขความจริงก็คือหากคุณผู้ฟังสังเกตดีๆในแต่ละวันนะครับความคิดส่วนใหญ่ที่มันผุดขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจมักจะเป็นความคิดด้านลบครับรู้สึกเสียดายกับอดีตที่ผ่านไปแล้วอยากจะกลับไปแก้ไขบางสิ่งบางอย่างหรือถ้าหนักหน่อยก็กังวลวิตกกับอนาคตแม้มันจะยังมาไม่ถึงแต่สิ่งนั้นมันจะต้องเกิดแน่เลยทำอย่างไรดีรู้สึกวิตกกังวลจัง
ถึงแม้เราจะยังไม่เห็นภาพอนาคตนั้นเลยก็ตามสาเหตุจริงๆก็คือมันก็เป็นเพราะรหัสพันธุกรรมของการเป็นมนุษย์นั่นเองมนุษย์ที่อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้มักจะเป็นคนที่หวาดระแวงภัยธรรมชาติรอบตัวแต่เผอิญครับทุกวันนี้เราไม่ได้เจอภัยธรรมชาตินั้นแล้วแต่ความหวาดระแวงหรือ worry detector ตัวจับอันตรายเหล่านั้นมันยังติดตัวเรามาด้วยมันจะกลายเป็นปัญหาแทนครับเพราะส่วนใหญ่สิ่งที่เรากลัวในทุกวันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็หายไปเลยยกตัวอย่างครับผมอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรค์เป็นโฮโมเซเปียนยุคแรกเริ่มผมกลัวเสือถ้าเสือโผล่มาผมก็กลัวถ้าเสือไปผมก็หายกลัวความกลัวมันก็จะมีระยะเวลาไม่นานแต่ทุกวันนี้ครับปัญหาทางการเงินปัญหาทางการงานปัญหาทางเศรษฐกิจมันไม่ได้เกิดขึ้นมาตรงหน้าเราทันทีแต่เรากังวลแล้วกว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดหรือมันจะหายไปเวลามันก็นานมากความกังวลครับปริมาณหรือระยะเวลาของมันก็นานมากขึ้นสิ่งนี้ทำให้มนุษย์อยู่ในสภาวะ fight or flight ครับ fight or flight ก็คือความเป็นอยู่ในสภาวะสู้หรือหนีความเครียดนั่นเองความเครียดนี่แหละครับทำให้พลังงานในตัวเรามันลดลงและเมื่อพลังงานลดลงพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันเมื่อพลังงานของเราตกไปอยู่ในสภาวะมืดเราก็จะไปดึงดูดสิ่งมืดมานั่นเองครับทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยดังนั้นครับเฝ้าดูตัวคิดครับเราอาจไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆไปดับ worry detector ได้ทั้งหมดซึ่งมันยังมีประโยชน์อยู่นะครับแต่การที่เรายังสามารถดำรงสภาวะความสุขสงบได้แม้จะลายล้อมไปด้วยความคิดด้านลบนั่นแหละครับ going beyond thought การเอาชนะตัวคิดนั่นเองกับส่วนต่อไปครับคุณผู้ฟังเข้าใจแล้วนะครับว่ายิ่งยึดติดกับตัวคิดมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งทุกข์ทีนี้แล้วถ้าเปลี่ยนตัวคิดเป็นการปรารถนาแทนล่ะสิ่งนี้มีความเป็นมาที่ลึกซึ้งมากมันจะออกแนวปรัชญาผมขอให้คุณผู้ฟังค่อยๆคิดตามนะครับผมจะอ่านให้ฟังระวังการคิดปรารถนาความสุขเพราะอะไรเพราะนั่นคือหนทางที่จะทำให้ท่านยึดติดกับตัวคิดได้เร็วที่สุดยิ่งเราต้องการสิ่งใดและเราไปยึดติดสิ่งนั้นเราจะต้องได้สิ่งนั้นถ้าเราไม่ได้สิ่งนี้เราจะไม่บอกว่าตัวเองประสบความสำเร็จถ้าเราไม่ได้สิ่งนั้นมาเราจะไม่ยอมมีความสุขนั่นแหละครับทุกข์เลยและที่สำคัญคือเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าถ้าเราได้สิ่งนั้นมาแล้วเราจะมีความสุขจริงๆและความจริงก็คือเมื่อเราได้สิ่งนั้นมาเราก็จะรู้สึกเฉยเมยโดยไม่รู้ตัวคุณผู้ฟังลองมองของรอบๆตัวเองก็ได้ครับมันจะมีหลายสิ่งมากที่ครั้งหนึ่งเรารู้สึกอยากได้มันมาเหลือเกินแต่พอได้มันมาแล้วแค่นี้เองเหรอความคิดมันจะผุดขึ้นมาเมื่อถึงจุดหนึ่งครับสุดท้ายแล้วมีแค่นี้เองเหรอนี่คือเหตุผลครับว่าระวังการยึดติดกับความปรารถนาการยึดติดกับแพชชั่นการยึดติดกับผลลัพธ์ในชีวิตเพราะท่านจะทุกข์ทันทีและเมื่อท่านทุกข์พลังงานก็จะลดลงเมื่อพลังงานลดลงพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันถูกต้องไหมครับมีความปรารถนามีได้ครับแต่รูปแบบการตั้งเป้าหมายมันจะเป็นแบบนี้ครับที่มันจะทำให้ท่านมีความสุขคุณผู้ฟังมีเป้าหมายพอตั้งเสร็จปล่อยครับปล่อยไปเลย trust the universe ครับเชื่อในจักรวาลใช่ครับผมพูดในสิ่งที่มันเป็นนามธรรมมากเลยแต่ผมไม่รู้จะอธิบายอะไรให้มันชัดเจนไปกว่านี้เมื่อท่านมีเป้าหมายท่านเชื่อเลยว่าสักวันหนึ่งมันจะได้มาและระหว่างทางนั้นอย่าได้ไปยึดติดครับเปรียบเสมือนคุณผู้ฟังตั้งธงไว้ที่ยอดเขาแห่งหนึ่งแต่ระหว่างทางที่ปีนอย่าได้มองธงครับมองทางที่จะไปครับมองความสวยงามระหว่างทางมองว่าการจับหินก้อนนี้จับแน่นแล้วหรือยังการปีนป่ายแต่ละครั้งปีนเต็มที่แล้วหรือยังนั่นแหละครับคือการอยู่กับปัจจุบันท่านไม่สามารถยึดติดกับปัจจุบันได้ครับเพราะปัจจุบันมาแล้วก็จะไปเหมือนบันไดเลื่อนจง enjoy the journey นั่นเองเห็นไหมครับมันมีความเป็นปรัชญามากเลยทีนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังได้ทบทวนครับคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าทุกท่านมีเป้าหมายมีความฝันมีสิ่งที่อยากจะทำมีสิ่งที่กำลังจินตนาการไว้มีบ้างหรือเปล่าที่เราเผลอรู้สึกว่าเราจะเคี่ยนตีตัวเองจนกว่าจะได้สิ่งนั้นมา
เราจะไม่ยอมให้ตัวเองได้อยู่กับความสบายหรือความสุขจนกว่าจะสำเร็จในสิ่งนี้มีบ้างไหมครับถ้ามีไม่เป็นไรครับก็แค่เปลี่ยนมามองการปีนป่ายยอดเขาระหว่างทางแทนแล้วท่านจะมีความสุขตั้งแต่วินาทีนี้เลยแม้ท่านจะยังไปไม่ถึงยอดเขาแต่ท่านได้ความสุขมาก่อนแล้วและความสุขเป็นพลังงานชั้นสูงพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันครับเอาละครับทีนี้ผมจะมีเวิร์กช็อปบางอย่างให้คุณผู้ฟังทำผมจะให้ทุกท่านดูออโต้ซอร์หรือความคิดอัตโนมัติของตัวเองมองไปรอบๆตัวครับหยิบสิ่งของอะไรมาก็ได้1อย่างเดียวเลยครับแล้วหยิบมาหรือยังครับเมื่อหยิบมาแล้วนะครับจ้องมองสิ่งของนั้นดูครับแล้วไม่ต้องตัดสินอะไรทั้งสิ้นอาจจะเป็นหนังสือนาฬิกาโทรศัพท์อะไรก็ได้ครับอย่าถ่ายโทรศัพท์นะครับจ้องมองดูมันเฉยๆครับแล้วลองเพ่งพินิจพิเคราะห์ดูสิว่าระหว่างนั้นเกิดออโต้ทอทอะไรบ้างบางท่านอาจจะรู้สึกว่าอยู่ดีๆก็เหมือนได้อยู่กับปัจจุบันและมีความสุขเพียงแค่นั่งจ้องดูของชิ้นหนึ่งที่ใช้มาตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยพินิจพิเคราะห์มันเลยบางท่านก็อาจรู้สึกว่าโอ้โหความคิดพุ่งพล่านเต็มหัวไปหมดเลยแค่ของชิ้นเดียวเองอะไรกันเนี่ยดูตัวคิดนั้นไว้ครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าการสังเกตครับเอาละครับวางของได้เลยหากคุณผู้ฟังรู้สึกวิตกกังวลรู้สึกจดจ่ออะไรไม่ได้ลองหยิบของสักชิ้นแล้วก็มาจ้องแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรครับสิ่งนี้ผมมีโอกาสได้ผมจำวรรณกรรมเรื่อง3ก๊กได้นะครับแล้วในซีรีส์1โจโฉเวลาคิดอะไรไม่ออกจะชอบหยิบของมาดูผมเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วโจโฉไม่ได้ต้องการคิดหรือไม่ได้ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงอะไรเขาแค่ต้องการอยู่เฉยๆแล้วก็หาอะไรจดจ่อและแม่ทัพหลายคนก็ทำแบบนี้นี่คือทริคครับในการ going beyond thought นี่คือเฟสแรกครับคุณผู้ฟังส่วนหนึ่งมาจากหนังสือ A New Earth กับอีกส่วนหนึ่งมาจากหนังสือ The Power of Now ที่คุณเอ็กฮาร์ท ทอลเลเขียนเรามาดูส่วนที่2 The Power of Present Moment พลังแห่งจิตปัจจุบันครับในเฟสนี้ผมจะทำทุกท่านให้อยู่กับปัจจุบันจริงๆขอให้ทำตามผมนะครับแล้วท่านจะรู้ว่าความสุขจริงๆแล้วไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยมันเปรียบเสมือนแครอทที่อยู่ในปากของเราสิ่งที่เราต้องทำมีแค่กลืนครับแต่ส่วนใหญ่เราคิดว่าเราจะต้องวิ่งไล่เจ้าแครอทนั้นและยิ่งวิ่งเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่เจอแต่ถ้าท่านรู้ถึงพลังนี้ท่านจะเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไปได้เลยข้อที่1ครับอีโก้คือศัตรูทำไมอยู่ดีๆเราถึงมาพูดเรื่องอีโก้กันหากยังจำหนังสือ The Power of Now ได้ครับคำว่าอีโก้เราจะมาไขความลับของสิ่งนี้กันก่อนถ้าท่านเข้าใจท่านจะ going beyond life ครับด้วยพลังนี้ท่านจะควบคุมโลกได้ทั้งใบอีโก้ครับหรืออัตตาท่านจะเรียกว่าอะไรก็ได้แต่ผมขอเรียกอีโก้นะครับเรียกง่ายดีอีโก้ครับเปรียบเสมือนสิ่งหนึ่งที่ชอบหาอะไรมายึดติดอะไรที่มันทำให้มันยึดติดได้มันจะชอบมากยึดติดกับสถานะยึดติดกับตัวตนยึดติดกับความสำเร็จยึดติดกับเสื้อผ้ายึดติดกับสิ่งของยึดติดกับอดีตและยึดติดกับอนาคตอีโก้จะชอบอะไรแบบนี้บ้างทำไมเราถึงกังวลกับอดีตเพราะอีโก้รู้สึกว่ามันมีอะไรให้ยึดติดทำไมเราถึงกังวลกับอนาคตเพราะอีโก้จะรู้สึกว่าอยากได้ความแน่นอนอยากรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหาอะไรให้มันยึดติดหน่อยอีโก้จะชอบอะไรแบบนี้ครับคำถามก็คือแล้วทำไมไม่มีปัจจุบันล่ะเพราะอีโก้กลัวปัจจุบันครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับอีโก้หรือตัวของเราไม่สามารถยึดติดกับปัจจุบันได้เพราะมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปปัจจุบันจึงเป็นศัตรูของอีโก้และครับความขัดแย้งความรู้สึกแย่ความรู้สึกโกรธความรู้สึกอิจฉาความรู้สึกหยิ่งทะนงเกิดขึ้นจากการที่เจ้าอีโก้ของเราไปยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างสมมตินะครับคุณผู้ฟังผมยึดติดกับสถานะตำแหน่งหน้าที่การงานสิ่งนี้เมื่อผมเอาอีโก้มายึดติดผมจะรู้สึกว่าผมอยู่เหนือกว่าคนอื่นผมจะออกคำสั่งในเชิงของการสั่งการแต่ไม่ได้สั่งด้วยความเห็นอกเห็นใจหรือร้องขอแต่ถ้าผมเอาชนะอีโก้ได้ผมจะรู้สึกว่าทุกคนเท่าเทียมกันเราไม่มีสิทธิไปบังคับควบคุมใคร
เราต้องร้องขอหากเราต้องการสิ่งใดนี่คือการไม่ยึดติดครับความแตกต่างเริ่มเกิดการเอาชนะอีโก้ไม่ง่ายเลยครับต้องฝึกแล้วใช้เวลาฝึกนานมากดังนั้นครับการอยู่กับปัจจุบันคือวิธีแรกที่ท่านจะเอาชนะเจ้าอีโก้ได้แต่สิ่งที่มันสำคัญก็คือผมจำได้ว่าผมเคยบอกด้วยปากตัวเองครับว่าการมีอีโก้นิดหน่อยหรือมีอีโก้เป็นสิ่งที่ดีเพราะจะทำให้เรามั่นใจในวันนี้ผมขอถอนคำพูดครับอีโก้เปรียบเสมือนคู่แข่งหรือศัตรูที่ชีวิตนี้เราจะแพ้ไม่ได้เราไม่จำเป็นจะต้องใช้อีโก้ในการดำเนินชีวิตกับทุกท่านนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าการค้นพบนี้เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับตัวผมในอดีตและผมเชื่อว่ามันขัดแย้งกับความคิดของท่านผู้ฟังหลายๆท่านเช่นกันทำไมอีโก้จึงอันตรายอีโก้ก่อให้เกิดการยึดถือในตัวเองการยึดถือในตัวเองก่อให้เกิดความขัดแย้งความขัดแย้งเล็กๆก่อให้เกิดความไม่ลงรอยความไม่ลงรอยก่อให้เกิดการไม่สื่อสารการไม่สื่อสารก่อให้เกิดการเข้าใจผิดมากขึ้นเรื่อยๆความเข้าใจผิดที่มากขึ้นเรื่อยๆก่อให้เกิดความไม่เห็นอกเห็นใจกันความไม่เห็นอกเห็นใจที่มากขึ้นเรื่อยๆก่อให้เกิดสงครามจุดเริ่มต้นมาจากอีโก้ครับทุกท่านอยากเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ท่านไม่จำเป็นต้องใช้อีโก้ครับท่านใช้ปณิธานท่านตั้งเป้าหมายและก็ปล่อยวางสนใจระหว่างทางปัจจุบันอีโก้ยึดติดไม่ได้ทีนี้แหละครับคุณผู้ฟังเรากำลังยึดติดกับบางสิ่งอยู่หรือเปล่าสิ่งของหน้าที่การงานรูปลักษณ์ภายนอกการดูแลรูปลักษณ์ภายนอกเป็นการให้เกียรติตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ถ้าเราเผลอไปคิดว่าจะต้องมีหุ่นแบบนี้เท่านั้นถึงจะยอมมีความสุขถึงจะยอมเอนจอยกับชีวิตนั่นแหละครับอีโก้ไปยึดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับยากกว่าที่คิดแต่ต้องฝึกเพราะถ้าชีวิตมันง่ายมันก็คงจะน่าเบื่อถูกต้องไหมครับทีนี้ครับเรามาดูตัวต่อไปในยามที่คุณผู้ฟังกลัวเครียดหรือจะต้องเจอสภาวะด้านลบภารกิจแรกเลยก็คือจงเชื่อมกับจิตเดิมแท้อันเป็นบ่อกเกิดแห่งความสงบส่วนเรื่องที่เหลือสำคัญน้อยกว่านั้นครับย้ำอีกครั้งนะครับเมื่อใดก็ตามที่คุณผู้ฟังเครียดโกรธกลัวหรือเจอสภาวะด้านลบภารกิจแรกก็คือการกลับไปเชื่อมโยงกับจิตเดิมแท้หรือจิตวิญญาณก็ได้ครับความจริงแล้วก็คือมนุษย์นะครับไม่ได้ต้องการความสุขศาสดาทั้งหลายท่านก็บอกเองว่าเราควรดับทุกข์แต่ไม่ควรไปแสวงสุขเพราะจริงๆแล้วเราต้องการความสงบหากเราแสวงสุขเราก็จะเจอทุกข์มันจะกลายเป็นเหรียญสองด้านแต่ถ้าเราอยู่กับความสงบเราจะไม่ถูกกระทบกระทั่งจากด้านใดด้านหนึ่งเราจะเป็นลูกตุ้มที่อยู่ตรงกลางครับไม่ได้เอ็นไปทางไหนสุดเพราะถ้าเราเอ็นไปทางไหนสุดเมื่อมันตกลงมามันก็จะไปอีกฝั่งสุดเช่นกันเป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งมากครับทีนี้ผมจะขอ disclaimer ส่วนหนึ่งด้วยความที่เป็นปรัชญาครับสุดท้ายแล้วคนที่รู้ความจริงสูงสุดในชีวิตคนที่รู้ว่าปรัชญาไหนคือปรัชญาที่ดีที่สุดในชีวิตหรือในโลกนี้ไม่ใช่ครูท่านใดไม่ใช่ผมไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ศาสดาองค์ใดแต่เป็นตัวท่านเองครับมีแค่ตัวท่านเท่านั้นที่รู้ว่าจะเลือกวิถีทางเดินชีวิตใดที่เหมาะสมกับนิยามความสำเร็จของท่านมากที่สุดดังนั้นครับคลิปนี้จงคุยกับตัวเองให้มากที่สุดครับจงเชื่อตัวเองมากกว่าเชื่อคนที่กำลังพูดอยู่เพราะคนที่ท่านกำลังคุยด้วยนั้นคือคนที่รู้ความจริงสูงสุดครับเรามากันที่ข้อต่อไปกันคุณผู้ฟังคิดว่าเหตุอะไรกันเราถึงเครียดเราถึงกลัวเราถึงเหนื่อยล้ากับชีวิตสาเหตุเดียวครับมันเป็นเพราะเราหลุดออกจากการอยู่กับปัจจุบันคุณผู้ฟังลองอยู่กับปัจจุบันดูนะครับหลับตาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ฟังได้อยู่กับปัจจุบันจริงๆเสียงที่ท่านกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นโทนเสียงแบบไหนเสียงทุ้มหรือเสียงสูงพูดเร็วหรือพูดช้าเสียงที่ถูกพ่นออกมานั้นมีเสียงลมหายใจเคลือบอยู่ด้วยหรือไม่อากาศที่ท่านกำลังหายใจอยู่ในตอนนี้ลึกหรือตื้นร้อนหรือเย็น
อากาศที่วนอยู่รอบๆตัวท่านในตอนนี้อุ่นร้อนหรือเย็นความคิดอัตโนมัติที่ผุดขึ้นมาระหว่างที่ท่านกำลังหลับตาอยู่นี้เป็นความคิดอย่างไรท่านกำลังเป็นพยานรู้เห็นในความคิดนั้นมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆหายไปใช่หรือไม่ลืมตาได้ครับเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้ทุกท่านได้อยู่กับปัจจุบันผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านได้ฝึกท่านจะค้นพบความจริงบางอย่างซึ่งบางครั้งเราก็ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้พอเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันความกลัวความเครียดความเหนื่อยล้าหายไปหมดเลยถูกต้องไหมครับดังนั้นครับความรู้สึกโกรธเกลียดกลัวหรือสภาวะด้านมืดทั้งหลายเกิดขึ้นเมื่อเราไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่ใช่ปัจจุบันซึ่งก็มีแค่อดีตกับอนาคตนั่นเองครับตรงนี้แพงมากนะครับขอให้ฝึกบ่อยๆเรามาที่เฟสต่อไปครับ Who am I ส่วนนี้จะมาจากหนังสือ A New Earth ครับผมจำได้ผมจะถามคุณผู้ฟังนะครับคุณเป็นใครครับเมื่อกี้ครับความคิดแวบแรกที่มันผุดขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นบ้างคอมเมนต์ได้นะครับหรือจะพูดกับตัวเองก็ได้หรือจะเขียนก็ยิ่งดีคุณเป็นใครเป็นคำถามจริงๆที่ตอบยากนะครับเพราะมันแฝงไปด้วยความรู้สึกของการเป็นปรัชญามากๆเลยคำว่าเราเป็นใครเรามาเริ่มแบบนี้ก่อนครับยังจำเรื่องอีโก้ได้ไหมครับอีโก้ชอบเหลือเกินในการที่จะยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอดีตอนาคตชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จอีโก้ชอบมากเลยที่จะยึดติดกับสิ่งนั้นและตรงนี้แหละครับหากเมื่อกี้ผมถามว่าท่านเป็นใครแล้วความคิดแวบแรกก็คือเราคือประธานบริษัทเราคือผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จเราคือคนรวยหรืออะไรก็ตามนั่นคือภาพสะท้อนว่าอีโก้ยังบงการตัวคิดของเราอยู่ใช่ครับมันคือความจริงครับแต่ถ้าเมื่อกี้ผมถามว่าท่านเป็นใครแล้วท่านรู้สึกว่าก็เป็นคนที่เป็นอยู่หรือบางท่านก็ไม่ตอบอะไรเลยปล่อยให้หัวมันว่างน่าจะเป็นสัญญาณของการอยู่เหนืออีโก้ก็ได้นะครับคือเป็นคำถามที่ตอบยากมากครับคำว่าเราเป็นใครแต่ถ้าตามแบบฉบับของหนังสือ A New Earth ครับถ้าเขาถามว่าเราเป็นใครเราก็คือคนที่กำลังนั่งอยู่ในปัจจุบันนี้เห็นอยู่ได้ยินสัมผัสรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้นี่คือเรานี่คือการไม่ยึดติดกับสิ่งใดครับลึกซึ้งมากเลยแต่อันนี้เป็นการอธิบายในเชิงปรัชญานะครับแต่ในชีวิตจริงเราก็ยังที่จะต้องอธิบายว่าเราทำสิ่งนั้นเราทำสิ่งนี้เรามีความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นก็จะเป็นเชิงของหน้าที่การงานแต่อันนี้จะในเชิงของจิตวิญญาณเรามากันที่ตรงนี้ครับคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมทุกศาสนาเลยจะเน้นย้ำให้เราฝึกความเป็นอนัตตาหรือการไม่มีตัวตนการไม่ยึดติดกับตัวตนของตัวเองผมจะอธิบายง่ายที่สุดนะครับอนัตตาหรือการไม่ยึดติดกับตัวเองนี่คือหนทางที่จะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นใครครับด้วยการไม่ยึดติดกับตัวตนคุณผู้ฟังเคยไหมครับเวลาไปอยู่กับวงล้อมหลายๆคนแล้วเราเผลอมายึดติดกับตัวเองสุดท้ายเรามักจะรู้สึกตลอดเลยว่าเหมือนเราไปทำอะไรให้คนรอบข้างไม่พอใจและพวกเขาก็รู้สึกแปลกๆกับเราโดยเฉพาะเมื่อเราโฟกัสแต่ตัวเองนั่นแหละครับการยึดติดกับตัวเองจะก่อให้เกิดสภาวะหรือพลังงานลบแล้วมันส่งต่อผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวเพราะเราสนใจแต่ตัวเองเราไม่ได้สนใจผู้อื่นทีนี้ลองเปลี่ยนเวลาไปอยู่รอบๆผู้คนครับไม่ต้องสนใจตัวเองจะมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็ไม่สำคัญเราสนใจพวกเขาเราอยากรู้เราอยากที่จะเอมพาธีหรือเข้าอกเข้าใจพวกเขาเท่านั้นแหละครับคือการฝึกที่จะไม่ยึดติดในตัวตนและถ้าคุณผู้ฟังลองทำในสิ่งที่ผมพูดก่อนหน้านะครับท่านจะได้มิตรภาพและมิตรไมตรีจิตจากผู้อื่นแต่ทีนี้ในแง่มุมการใช้ชีวิตส่วนตัวล่ะคุณผู้ฟังลองที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งของไม่ยึดติดกับตัวตนหน้าที่การงานหรือแม้แต่ชื่อของตัวเองทุกท่านลองคิดดูครับว่ายากหรือเปล่าเราจะต้องทำอย่างไรอยู่กับปัจจุบันครับนี่คือทางออกที่ดีที่สุดเลยครับที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งใด
เอาละครับ เรามาที่ข้อต่อไปครับ เขาบอกไว้แบบนี้ครับ ต่อไปนี้คือวิธีการขจัดสภาวะการชอบยึดติดนะครับ นี่คือวิธีที่ดีที่สุดครับ และเป็นวิธีที่ผมเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน วิธีขจัดความยึดติดในจิตใจก็คือ ไม่มีวิธีกำจัดครับ มีเพียงแค่การสร้างสภาวะ เมื่อท่านสร้างสภาวะที่เหมาะสม ท่านจะเลิกยึดติดโดยอัตโนมัติ เมื่อท่านเลิกยึดติดในตัวเอง ความยึดติดในทุกสิ่งก็จะค่อยๆจางหายไป และแน่นอนว่าการที่เราจะไม่ยึดติดกับสิ่งใดได้เลยก็คือการอยู่กับปัจจุบันครับ เพราะปัจจุบันเหมือนบันไดเลื่อนครับ เขามาแล้วเขาก็ไป เรายึดติดกับปัจจุบันไม่ได้นั่นเอง เมื่อท่านเลิกยึดติดกับหัวโขนหรือหน้าที่ตำแหน่งอีโก้ก็จะค่อยๆมาลายหายไปหมดสิ้น การกระทำของท่านจะกลายเป็นความสมบูรณ์แบบในตัวมันเอง เพราะท่านได้อยู่กับปัจจุบัน สมมุติว่าเราจะปีนต้นไม้เพื่อที่จะไปเก็บผลไม้บนยอด แล้วเราสายตาของเราเอาแต่มองผลไม้ผลนั้นที่เราจะไปเก็บ สุดท้ายโอกาสที่เราจะหยิบกิ่งไม้แล้วก็พลาดตกลงมามันก็สูง เพราะเราไม่ได้มองทางที่เรากำลังปีนอยู่ณตอนนี้ด้วยซ้ำเห็นไหมครับ แต่ถ้าลองเปลี่ยนสนใจการปีนป่ายให้ดีที่สุด แล้วก็จำไว้ในใจว่าอ๋อเป้าหมายอยู่ตรงนั้น จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าจะปีนต้นไม้ให้ดีที่สุด นี่แหละครับ คือการไม่ยึดติดกับเป้าหมาย ไม่ยึดติดกับตัวตน ไม่ยึดติดกับหัวโขนและอีโก้ยึดติดกับปัจจุบันไม่ได้นั่นเอง สุดท้ายครับคำแนะนำสั้นๆจากอาจารย์เอกฮาร์ทอเล่จงสีโรราบในการยึดติดว่าท่านเป็นใคร หรือแม้แต่การยึดติดว่าผู้อื่นจะต้องทำกับเราแบบนั้นแบบนี้เขามีตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ จงลองเลิกยึดติดดูฝึกดูครับ ท่านจะไม่ตายจากการทำในสิ่งนี้ แถมท่านจะยังได้ชีวิตอันสุขสงบ อันเป็นเป้าหมายสูงสุดในการมีชีวิตของมนุษย์ด้วยเรามากันที่เฟสต่อไปครับ awakening การตื่นรู้ครับ ข้อนี้จะไม่ยาว แต่ถ้าคุณผู้ฟังทำตามได้ทุกท่านจะค้นพบการตื่นรู้ที่อยู่ภายในของตัวเอง และคนที่จะรู้คำตอบนั้นได้ดีที่สุดคือตัวท่านเองครับ จุดมุ่งหมายโลกภายในของมนุษย์ก็คือการตื่นรู้ การตื่นรู้คือการรู้ความจริง รู้ความต้องการ และรู้ว่าชีวิตของเราคืออะไร มันลึกมากครับ ผมอธิบายเป็นคำพูดผมยังรู้สึกว่ามันยากเลย แต่เอาแบบนี้ครับ อย่าแสวงหาความจริงครับ และจงปล่อยวางความเชื่อใดๆของท่าน แล้วท่านจะตื่นรู้ เราอาจจะตีความกันได้แตกต่างมากเลย จงอย่าแสวงหาความจริงสูงสุด เพราะไม่มีอะไรจริงสูงสุด และจงพร้อมที่จะปล่อยวางความเชื่อของท่านเสมอ ไม่ยึดติดนั่นเอง นั่นแหละครับการตื่นรู้สำหรับแบบฉบับของ Oneness with All Life นะครับ มีหรือเปล่าที่เราเผลอยึดติดกับว่าเรานับถือในสิ่งนี้เราเชื่อในสิ่งนี้คือความจริงสูงสุด นั่นแหละครับอีโก้มันชอบ และเมื่อท่านปล่อยให้อีโก้มาครอบงำความเชื่อ ท่านก็จะตกเป็นทาสของอีโก้ในทันที ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากครับปัญหาในชีวิตของเราส่วนใหญ่มาจากสิ่งนี้ ผมเองก็ไม่รอดเหมือนกันครับเราทุกคนล้วนต้องเจอกับดักนี้ตลอดเวลา ดังนั้นครับไม่ว่าเราจะเชื่อในสิ่งใด เราเคารพความแตกต่าง และในขณะเดียวกันเราก็พร้อมที่จะปล่อยวางความเชื่อของเราเสมอ สิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่วินาทีแรกอาจจะมีความผิดอยู่บ้างก็ได้ครับ และถ้ามันมีสิ่งที่ถูกกว่าก็ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยน ตรงนี้ครับเป็นภาพสะท้อนของการไม่ปล่อยให้อีโก้มาครอบงำและต้องใช้ความถ่อมตัวสูงมาก และผมเชื่อว่าทุกท่านฝึกได้ครับ เรามาที่ข้อต่อไปนี่คือหนทางการตื่นรู้ครับคุณผู้ฟังจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าอย่ายึดติดกับเป้าหมายความจริงเป็นแบบนี้ครับผมให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงดอกไม้ดอกหนึ่งเป็นดอกไม้ที่คุณคิดว่าสวยมากจะเป็นดอกกุหลาบดอกอัญชันหรือดอกบัวก็ได้ดอกไม้เมื่อมันเกิดขึ้นจากเมล็ดเป็นก้านเล็กๆจนกระทั่งมันกลายเป็นดอกแล้วมันก็บานคำถามก็คือเจ้าดอกไม้มันพยายามที่จะบานหรือว่ามันแค่บานลึกซึ้งมากครับข้อนี้เป็นข้อที่ผมใช้เวลาทำความเข้าใจนานพอสมควรดอกไม้ไม่ได้พยายามที่จะบานมันแค่บานนกไม่ได้พยายามที่จะบิน
มันก็แค่บินต้นไม้ไม่ได้พยายามที่จะโตมันก็แค่โตตามระยะเวลาของมันมนุษย์ก็เช่นเดียวกันท่านไม่จำเป็นจะต้องพยายามมีความสุขเพราะความสุขเป็นสิ่งที่ท่านควรได้รับอยู่แล้วแต่ตัวเราเองต่างหากที่หาอะไรมาปิดกั้นไม่ให้เราได้รับพลังงานนั้นอาจจะเป็นความเชื่อการยึดติดในตำแหน่งการยึดติดในสิ่งที่เราเชื่อว่ามันมั่นคงนั่นแหละครับคือการปิดกั้นตัวเองจากพลังงานนั้นจะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึงครับเป็นหนังสือที่ผมมีโอกาสได้อ่านจาก Untethered Soul ครั้งหนึ่งเมื่อเราเกิดขึ้นมาเป็นเด็กเราจะรู้สึกว่าโลกนี้ทำไมมันสวยงามมันน่าสนใจมันน่าค้นหามากเลยจะเปรียบเสมือนการที่เรายืนอยู่บนทุ่งหญ้ากว้างๆได้รับแสงอาทิตย์ซึ่งแสงอาทิตย์นั่นเองเปรียบเสมือนพลังงานอันสูงส่งแต่แล้ววันหนึ่งเราก็โดนไซโคหรือถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าเราจะต้องมีบ้านมีที่ปักหลักปักฐานเราก็เลยเริ่มสร้างบ้านสร้างกำแพงขึ้นมาเมื่อสร้างกำแพงเสร็จเราก็รู้สึกว่ามันมืดไปเราก็เลยไปเติมแต่งหน้าต่างเติมไปเติมมาเราก็เริ่มเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาสักพักหนึ่งเราก็เริ่มทำให้บ้านของเราใหญ่อยู่อย่างหรูหราแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนจนกระทั่งเราก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมโลกข้างนอกดูไม่ปลอดภัยเลยอยู่ในโลกข้างในของตัวเองดีกว่ารู้สึกปลอดภัยแต่เผอิญครับการอยู่ข้างในนั้นคือการปิดกั้นตัวเองจากการรับพลังงานอันสูงส่งและมันก็ทำให้เรารู้สึกขาดบางอย่างเสมอบางทีเราก็สร้างบ้านสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปิดกั้นพลังงานนั้นโดยไม่รู้ตัวครับคุณผู้ฟังดังนั้นครับท่านไม่จำเป็นจะต้องพยายามมีความสุขไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับความสำเร็จเลยเพราะมันเป็นค่าตั้งต้นที่พวกเราจะได้อยู่แล้วครับเพียงแค่ว่าเราได้สร้างสภาวะให้เหมาะสมเพื่อที่จะเปิดรับพรอันประเสริฐนั้นแล้วหรือยังวิธีแรกครับที่ผมพูดบ่อยมากในคลิปนี้ก็คือการอยู่กับปัจจุบันเอาละครับต่อไปเรามาที่เฟสที่4 inner space เราจะมาอยู่กับปัจจุบันแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับต่อไปนี้ครับเมื่อคุณผู้ฟังเครียดกลัวหรือวิตกกังวลบางครั้งแน่นอนครับมันไม่ง่ายเลยในการที่จะอยู่กับปัจจุบันแบบ100%เพราะบางทีเดี๋ยวเราก็แวบไปอดีตเดี๋ยวก็แวบไปอนาคตบ้างเมื่อใดก็ตามที่เจอสภาวะอยู่กับปัจจุบันไม่ได้ทำตามนี้ครับข้อที่1สัมผัสลมหายใจของท่านหายใจเข้าด้วยท้องให้ท้องป่องแล้วก็เข้าไปลึกๆครับทีนี้เมื่อหายใจลึกสุดปล่อยออกมาแล้วก็เขม่าท้องครับลมหายใจของท่านจะออกมาลึกที่สุดและเมื่อลมหายใจของท่านออกมาลึกท่านจะหายใจกลับเข้าไปได้ลึกยิ่งกว่าเดิมทำตามนี้ครับหายใจด้วยท้องนะครับอย่าหายใจด้วยหน้าอกต่อไปครับวิธีที่2จงสัมผัสกับความเป็นไปในร่างกายของท่านคลาสสิกครับตอนนี้มือของคุณผู้ฟังวางอยู่ตรงไหนครับตอนนี้หากคุณผู้ฟังกำลังนั่งอยู่ลองสังเกตดูครับว่าจริงๆแล้วก้นของเราเนี่ยมันก็มีความหนักอยู่นะครับแต่เราไม่ค่อยได้สังเกตสักเท่าไหร่จนกระทั่งเมื่อเราไปสังเกตก้นของเราเราก็จะรู้สึกหนักก้นขึ้นมาทันทีนี่คือการอยู่กับร่างกายครับต่อไปครับจงสัมผัสอากาศรอบตัวของท่านอากาศตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับจงสัมผัสถึงจังหวะหัวใจของท่านหัวใจของเราเต้นตลอดเวลาแต่ทำไมบางครั้งเราถึงรู้สึกว่ามันไม่ได้เต้นอยู่เลยจนกระทั่งเราเริ่มมาโฟกัสมันเท่านั้นแหละโอ้หัวใจของเราจริงๆก็เต้นแรงเหมือนกันนะเนี่ยเต้นแค่ตรงกลางอกแต่สะเทือนไปถึงขมับสะเทือนไปถึงข้อมือสะเทือนไปถึงน่องสะเทือนไปถึงเท้าสะเทือนไปถึงปลายนิ้วเราจะรับรู้ได้ถึงความมหัศจรรย์นี้ก็ต่อเมื่อเรากลับมาอยู่กับ inner space หรือพื้นที่ว่างภายในของเราเท่านั้นมหัศจรรย์ไหมครับทุกท่านอยู่ดีๆก็มีความสงบโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินอะไรออกไปเลยนี่คือสิ่งที่มหาเศรษฐีหลายคนต้องการนะครับและท่านได้มันมาแล้วสุดท้ายนี่ครับจงสัมผัสถึงปัญญาหรือภูมิปัญญาอันสูงส่งที่กำลังวิ่งอยู่ในตัวท่านเราเรียกสิ่งนั้นว่าพลังชีวิตหรือจิตวิญญาณเมื่อคุณผู้ฟังอยู่กับปัจจุบันมากพอหรือถ้าท่านใดที่นั่งสมาธิบ่อยๆจะสัมผัสถึงสิ่งนี้ได้เร็วจิตวิญญาณครับ
อธิบายเป็นคำพูดได้ยากเหมือนกันครับเหมือนจะมีจักระมีชี่หรืออะไรก็ตามที่วิ่งอยู่ในตัวเราสิ่งนี้แหละครับดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในตัวเราอันนี้เป็นเคล็ดเขาเรียกว่าเป็นทิปส์ละกันครับเกร็ดความรู้คุณผู้ฟังเคยนึกถึงแอร์บ้านเราไหมครับแอร์คอนดิชันเนอร์เครื่องปรับอากาศแอร์คอนดิชันเนอร์ครับจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเทอร์โมสแตทเป็นตัวปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับที่เราเปิดสมมุติในห้องอากาศร้อน100องศาแต่ถ้าเราตั้งเทอร์โมสแตทแอร์ไว้ที่35เทอร์โมสแตทก็จะปรับให้อากาศในห้องเหลือ35เพราะเราเปิดแอร์ไว้นั่นเองจิตวิญญาณเปรียบเสมือนเทอร์โมสแตทครับหากจิตวิญญาณของเราได้รับการตั้งค่าให้มีค่าพลังที่สูงเราจะดึงดูดหรือเปลี่ยนสิ่งรอบตัวให้เป็นสิ่งที่ดีมันจะทำให้เราเกิดสภาวะความรักความมีเหตุผลความเมตตาความตื่นรู้ความกล้าหาญความเป็นกลางอะไรก็ตามครับที่เป็นความรู้สึกที่ดีแต่ถ้าจิตวิญญาณของเราถูกตั้งเทอร์โมสแตทไว้ในพลังงานด้านลบหรือพลังงานด้านฟอร์สยังจำ power vs force ได้ไหมครับทั้งปีนี้เราจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันบ่อยมากนะครับกลับไปฟังได้นะครับถ้าเทอร์โมสแตทจิตวิญญาณของเราถูกตั้งไว้ที่โซนฟอร์สเราก็จะไปดึงดูดสิ่งลบๆมาแล้วมันก่อให้เราเกิดสภาวะความกลัวความรู้สึกผิดความละอายความหยิ่งทะนงความโลภความปรารถนาอันไม่รู้จักพอนี่คือเทอร์โมสแตทแห่งจิตวิญญาณที่อยู่ด้านฟอร์สครับและทีนี้ครับคุณผู้ฟังทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านทั้งอดีตและตอนนี้ล้วนเกิดขึ้นจากจิตวิญญาณของท่านจิตวิญญาณของท่านนั่นแหละครับดึงดูดมาหากความสัมพันธ์รอบตัวของท่านรู้สึกว่ามันไม่ดีมันไม่ทำให้ท่านมีความสุขเลยจิตวิญญาณของท่านนั่นแหละครับดึงดูดมาหากท่านรู้สึกว่าทำงานแทบตายแต่สภาวะการเงินไม่ดีขึ้นยังยากจนอยู่เลยจิตวิญญาณของท่านครับดึงดูดมาหากท่านรู้สึกว่าเวลาไม่เท่าไหร่ก็ไม่พอชีวิตนี้ยุ่งเหยิงจะดูแลสุขภาพก็ไม่ได้จะกินอาหารให้ดีก็รู้สึกยากเหลือเกินจิตวิญญาณของท่านนั่นแหละครับที่ดึงดูดสภาวะเหล่านั้นมาและวิธีฝึกจิตวิญญาณครับตั้งแต่วินาทีแรกผมได้บอกเป็นโดยไหนไว้แล้วและผมกำลังฝากคุณผู้ฟังฝึกอยู่ทุกอย่างมีทางออกครับเราสามารถยกระดับจิตวิญญาณได้แต่ถ้าท่านใดที่ฝึกจิตวิญญาณตัวเองเป็นอยู่แล้วโอ้โหอันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านมีเคล็ดวิชาที่เหนือกว่าผมหลายท่านมากบางท่านอาจจะนั่งสมาธิอยู่กับปัจจุบันการเมนทราหรือการกล่าวให้กำลังใจตัวเองสิ่งเหล่านี้ยกระดับจิตวิญญาณได้ทั้งหมดครับหรือแม้แต่การให้โลกนี้มีโอกาสเยอะมากครับอยู่ที่ว่าเรามองอะไรนั่นเองสุดท้ายนี้ครับเรามากันที่ข้อที่5เราพูดถึงการฝึกจิตวิญญาณเราพูดถึงการสร้างความสงบเรามาพูดถึงความสำเร็จแบบจริงๆจังๆกันบ้างครับ your inner purpose จุดมุ่งหมายแห่งการมีชีวิตคุณผู้ฟังมีเป้าหมายอะไรในชีวิตครับอยากมีเงินอยากมีรถอยากมีบ้านอยากมีหน้าที่การงานหรืออยากสงบอยากมีความสุขอยากจะรักใครสักคนอยากจะตรัสรู้มีทั้ง outer purpose และก็ inner purpose ขอไม่แปลไทยนะครับเรามาเริ่มกันแบบนี้ครับในช่วงก่อนหน้าผมมีโอกาสได้ไปเรียนนะครับแล้วก็พูดคุยกับหลายท่านเลยเกี่ยวกับเรื่องของการมีเป้าหมายชีวิตหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าถ้าเราอยากจะสำเร็จในสิ่งใดเราจะต้องเคี่ยนตีตัวเองเราจะต้องเอาตัวเองไปลำบากสุดๆก่อนถึงจะได้สิ่งนั้นมาคำถามก็คือมันจำเป็นจริงๆหรือเปล่าหรือเราแค่เชื่อว่าความสำเร็จมันจะต้องยากมันจะต้องลำบากขนาดนั้นเรามาดูสิ่งนี้กันท่านไม่จำเป็นต้องเคี่ยนตีให้ตัวเองประสบความสำเร็จเพราะความสำเร็จเป็นของท่านอยู่แล้วอีกรอบหนึ่งนะครับท่านไม่จำเป็นต้องเคี่ยนตีให้ตัวเองประสบความสำเร็จเพราะความสำเร็จเป็นของท่านอยู่แล้วนึกภาพตามนี้นะครับสมมุติเราอยู่ในที่แห่งหนึ่งที่แห่งนั้นคือจิตวิญญาณของเราจิตวิญญาณของเราณที่แห่งนั้นครับจะมีประตูอยู่บานหนึ่งซึ่งจะมีหน้าที่เปิดและปิดเมื่อประตูบานนั้นเปิดพลังงานจากธรรมชาติหรือจักรวาล
จะผ่านเข้ามาในจิตวิญญาณของเราได้แต่ถ้าประตูปิดพลังงานนั้นก็จะผ่านเข้ามาไม่ได้เมื่อประตูเปิดแล้วจิตวิญญาณของเราได้รับพลังงานสูงขึ้นเราก็จะมีพลังงานที่สูงและเราก็จะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันมาสิ่งที่ดีนั่นเองแต่ถ้าประตูปิดครับพลังงานจากธรรมชาติหรือจักรวาลก็จะผ่านเข้ามาไม่ได้จิตวิญญาณของเราก็จะเกิดสภาวะของการถดถอยลงเรื่อยๆตามระยะเวลาและเราก็จะไปดึงดูดสิ่งที่คล้ายคลึงกับพลังงานของเราหน้าที่ของเราจริงๆก็คือทำให้ประตูนั้นเปิดไว้ครับอย่าเผลอปิดประตูและหลายครั้งเราไปปิดโดยไม่รู้ตัวเปิดประตูไว้ครับเปิดใจอยู่กับปัจจุบันดื่มด่ำสิ่งรอบๆตัวที่เกิดขึ้นในตอนนี้นั่นแหละครับคือการเปิดประตูนั้นและพลังงานจะผ่านเข้ามาเรื่อยๆและท่านจะกลายเป็นดอกไม้ที่ท่านไม่ได้พยายามที่จะบานเพราะการที่มันเบ่งบานคือสิ่งที่เป็นของท่านมาตั้งแต่แรกแล้วครับไม่จำเป็นจะต้องทำให้ตัวเองเจ็บปวดไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับความปรารถนาเพราะทุกสิ่งเป็นของท่านมาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองลึกซึ้งไหมครับข้อนี้เรามาที่ข้อต่อไปกันครับ2 มิติแห่งจุดมุ่งหมายในชีวิตของท่านก็คือภายนอกและก็ภายในผมว่าคุณผู้ฟังเองก็มีเป้าหมายกันทุกท่านนะครับเรามาลองแบ่งเป็น2 โซนกันภายนอกและภายในเพราะเรายังเป็นมนุษย์เราจะยังต้องใช้ชีวิตอยู่เราต้องทำงานภายในเองเราก็อยากสงบเราอยากมีความสุขภายนอกคือเป้าหมายที่ว่าท่านจะทำอะไรและภายในก็คือแล้วท่านจะต้องมีตัวตนอย่างไรถึงจะทำให้ท่านค้นพบความสุขอิสรภาพหรือแม้แต่ความสงบลองตั้งเป้าหมายเป็น2 โซนนี้ดูครับท่านจะทำอะไรและท่านจะมีตัวตนอย่างไรและเมื่อ2 สิ่งนี้มันจะต้องเป็นอย่างไรท่านถึงจะบอกว่าชีวิตนี้ประสบความสำเร็จแล้วท่านจะต้องทำอะไรบ้างและท่านจะต้องมีตัวตนแบบไหนบ้างท่านถึงจะบอกว่านี่แหละคือชีวิตในอุดมคติตอบตัวเองให้ได้นะครับเพราะอะไรยิ่งชัดมันจะยิ่งนำพาให้ท่านดึงดูดสิ่งนั้นมาเรือสำเภาที่แล่นเร็วหากมันไร้ท่าที่จะไปเทียบการมีลมก็ไม่ได้ช่วยอะไรทีนี้ครับข้อสุดท้ายครับต่อไปนี้จะเป็น3 พฤติกรรมเราพูดถึงโลกภายในเราพูดถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมกันมากแล้วเรามาพูดถึงการกระทำบ้างดีกว่าข้อนี้จะซับซ้อนน้อยสุดครับ The 3 dimensions of actionหากคุณผู้ฟังคิดไม่ออกว่าอย่างน้อยยังไม่รู้เป้าหมายเลยแต่รู้ว่าอยู่กับปัจจุบันเป็นแล้วก็อยากที่จะทำให้ตัวเองเปิดประตูรับพลังงานเอา3 พฤติกรรมนี้ไปใช้ครับแล้วประตูของท่านจะไม่มีทางปิดเลยข้อแรกจงโอบรับทุกประสบการณ์ในชีวิตด้วยความเต็มใจไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรามองว่าดีหรือเรามองว่าแย่ทุกอย่างคือประสบการณ์ชีวิตและทุกประสบการณ์ล้วนมีความหมายเสมออามอร์ฟาตินั่นเองครับทั้งปรัชญาทั้งศาสนาทั้งศาสดาท่านก็ได้สอนสิ่งนี้จงโอบรับทุกประสบการณ์ของชีวิตยกตัวอย่างสมมติคุณผู้ฟังกำลังขับรถอยู่มอเตอร์เวย์แล้วเผอิญครับยางแตกแน่นอนครับเลือกได้ก็คงไม่มีใครอยากให้รถยางแตกอยู่บนมอเตอร์เวย์แต่ถ้าคุณผู้ฟังมีพฤติกรรมของการ embrace หรือ acceptance การโอบรับสิ่งที่ท่านจะทำก็คือหายใจเข้าถอนหายใจแล้วก็ยางแตกแต่ท่านก็ไม่ได้บ่นท่านก็ไม่ได้ด่าท่านก็ไม่ได้โกรธท่านก็ไม่ได้ไปตำหนิคนข้างๆอะไรท่านก็แค่หยิบอุปกรณ์เปลี่ยนยางแล้วก็ไปเปลี่ยนหรือก็แค่โทรศัพท์เรียกรถมาลากนั่นแหละครับการโอบรับถ้าไม่ได้มองว่ามันดีหรือแย่มันก็แค่เป็นในแบบที่มันเป็นข้อที่2ต่อไปเป็นพฤติกรรมที่2นะครับจงดื่มด่ำ enjoyment ครับดื่มด่ำประสบการณ์ระหว่างการเดินทางให้เป็นเพราะสิ่งนี้จะทำให้ท่านมีความสุขณตอนนั้นเลยแล้วการเดินทางไปสู่จุดหมายจะเป็นพรอันประเสริฐในตัวของมันเองความสุขเปรียบเสมือนพลังงานชั้นสูงครับเมื่อท่านดื่มด่ำกับปัจจุบันดื่มด่ำกับประสบการณ์เป็นพลังงานของท่านจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆและพลังงานนั้นเองก็จะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามาในชีวิตจงดื่มด่ำครับผมจะมีประโยคที่ผมชอบพูดมากซึ่งมันเรียบง่ายครับในยามที่ท่านกินจงกินในยามที่ท่านนอนจงนอนในยามที่ท่านเดินจงเดินในยามที่ท่านเรียนจงเรียน
ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เต็มที่และท่านจะดื่มด่ำกับสิ่งนั้นเองเวลาที่ท่านคุยกับใครจงคุยกับเขาด้วยความรู้สึกของการจดจ่อในตัวตนของอีกฝ่ายนี่แหละครับการดื่มด่ำและพฤติกรรมที่3ครับพฤติกรรมตัวสุดท้ายจงกระตือรือร้น enthusiasm ครับกระตือรือร้นกับการยึดติดไม่เหมือนกันนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นมากการทำสิ่งใดก็ตามด้วยความมุ่งมั่นและกระตือรือร้นจะทำให้ท่านรู้สึกว่าอยู่กับปัจจุบันและได้ดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาจงทำงานด้วยความกระตือรือร้นจงใช้ชีวิตด้วยความกระตือรือร้นจงนอนด้วยความรู้สึกของผู้กระตือรือร้นที่จะรักษาสุขภาพจงเรียนด้วยความรู้สึกกระตือรือร้นด้วยผู้อยากที่จะยกระดับสติปัญญาของตนจงกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตดังนั้นสุดท้ายแล้วการมีเป้าหมายเป็นสิ่งจำเป็นครับแต่การยึดติดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนี่ก็เป็น3 dimension ที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังนะครับทุกท่านเชื่อไหมครับหนังสือ Oneness with All Life นะครับไม่ได้มีเนื้อหายาวเลยแต่ผมเชื่อว่านี่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมสรุปมายาวมากเพราะด้วยความที่เป็นปรัชญาครับเลยต้องใช้การอธิบายให้ทุกท่านเห็นภาพและผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วการตีความของแต่ละท่านจะแตกต่างกันไปไม่มีอะไรถูกที่สุดหรือผิดที่สุดเพราะคนที่รู้สิ่งนั้นมากที่สุดคือตัวท่านครับและวันนี้ครับเป็นเกียรติมากที่ได้มาเล่าหนังสือเล่มนี้ทุกท่านฟังมาเรียนรู้ด้วยกันหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับต้องการเรียนรู้ตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองและกฎความสำเร็จที่ลึกซึ้งมากที่ผมกำลังทำอยู่ทางผู้ร่วมงานกำลังเรียบเรียงมาเราจะนำไปทำลงไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์ครับมีทั้งตำราจิตวิทยาด้วยซึ่งคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน www.thelibrarylearn.com หรือกดปุ่มจอ YouTube Membership และเลือก Premium Content ได้เลยครับและทุกท่านจะไม่ผิดหวังกับสิ่งที่ผู้ร่วมงานและพวกเราสร้างขึ้นให้กับทุกท่านเพราะสุดท้ายแล้วความรู้กับอิสรภาพคือสิ่งเดียวกันเมื่อท่านได้อิสรภาพจากการรู้หรือการศึกษาท่านจะกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการนั่นคือเหตุผลที่พวกเรามาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับและสุดท้ายนี้ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้สิ่งนี้ในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับและขอให้จักรวาลคุ้มครองทุกท่านครับสวัสดีครับไม่ว่าทุกท่านจะมีปัญหาอะไรในชีวิตนะครับหากท่านเดินตามคัมภีร์นี้ท่านจะแก้ได้ทุกปัญหาทุกปัญหาจะได้รับการแก้ไข The Power of Now ครับนี่คือหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ถูกพูดถึงเป็นหนทางสู่การเยียวยาและการตื่นรู้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้อีกครั้งหนึ่งครับและกล้าบอกเลยว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะครับหนังสือเล่มนี้จะยังถูกพูดถึงเสมอและก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาหนังสือเล่มนี้ผมจะมีคำใบ้เล็กๆน้อยๆให้กับทุกท่านครับเราทุกคนต้องการมีความสุขจริงไหมครับแต่ความจริงก็คือเราไม่ได้ต้องการความสุขเราต้องการสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ลึกกว่านั้นแต่เจ้าสิ่งนั้นอยู่ในตัวเราทุกคนและเมื่อทุกท่านฟังคลิปนี้จบทุกท่านจะมองเห็นสิ่งนั้นเจอเลยหลายท่านอาจจะเริ่มสงสัยแล้วสิ่งนั้นคืออะไรและไว้เรามาหาคำตอบกับหนังสือเล่มนี้พร้อมๆกันครับ The Power of Now พลังแห่งจิตปัจจุบันหากพูดถึงเรื่องความสุขหรือความสงบในชีวิตหนังสือเล่มนี้ถูกพูดถึงมากที่สุดกับคุณผู้ฟังสิ่งนี้ทำผมตกใจมาก The Power of Now ผมเคยมีโอกาสได้ยินชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็ทำพอดแคสต์หนังสือเล่มนี้ไปช่วงประมาณปีที่แล้วนะครับแต่พอมีโอกาสได้กลับมาอ่านอีกรอบก็ทำให้เข้าใจบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นผมจะเริ่มเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้แบบนี้ก่อนครับคุณผู้ฟังอยากมีความสุขไหมครับและทุกท่านเชื่อไหมครับจริงๆแล้วเราต้องการทรัพย์สินเราต้องการชื่อเสียงเราต้องการหน้าที่การงานเพราะมันทำให้เรามีความสุขในโลกภายในจริงไหมครับแต่สิ่งที่มันน่าตกใจกว่านั้นก็คือจริงๆคุณผู้ฟังไม่ได้ต้องการความสุขครับตัวตนของคุณที่แท้จริงต้องการความสงบเพราะอะไรถ้าหากเราดูถึงชีวิตที่ผ่านมาในอดีตเมื่อมีความสุขย่อมต้องมีความทุกข์จริงไหมครับ
สมมติว่าเรากินอาหารที่อร่อยอย่างหนึ่งพออาหารนั้นมันกลืนลงท้องไปแล้วรสชาติอร่อยนั้นก็หายไปแล้วมันอาจจะกลายแปลเปลี่ยนเป็นความทุกข์ได้อย่างง่ายดายจริงๆแล้วถ้าหากเราปรารถนาความสุขก็เท่ากับว่าอีกหน่อยเราก็จะเจอความทุกข์ด้วยตรงนี้เป็นเหมือนสมการทางคณิตศาสตร์อย่างหนึ่งเลยนะครับแต่ในอีกแง่หนึ่งถ้าเป็นความสงบล่ะความสงบมันนิ่งมันเงียบมันทำให้คุณเข้าถึงโลกภายในของตัวเองนั่นต่างหากคือสิ่งที่ตัวตนของคุณต้องการครับแล้วความสงบต้องทำอย่างไรถึงจะได้มันมาทุกท่านทุกคนมีอยู่ในตัวครับทุกคนเลยไม่เว้นแม้แต่คนเดียวนี่คือสิ่งที่ผมได้รับจากหนังสือเล่มนี้หลายท่านก็จะนึกถึงคำสอนของศาสดาหรือทางความเชื่อศาสนาที่ท่านนับถือหนังสือเล่มนี้เองก็ได้บอกไว้เช่นกันครับเป็นของคุณเอ็กฮาร์ท โทเล่เขาได้พูดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็พระเยซูผมว่าจุดเด่นของทั้งสองท่านนี้มี2 อย่างที่สามารถเอามาควบรวมแล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่ทรงพลังอย่างยิ่งประเด็นที่สำคัญมากๆเลยก็คือในทางศาสนาพุทธใช่ไหมครับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บอกก็คือจงทำให้เป็นอนัตตาคำว่าอนัตตาก็คืออย่าได้ยึดติดกับตัวตนหากเราไม่ยึดติดกับตัวตนเราก็จะไม่ยึดติดกับอะไรหากเราไม่ยึดติดกับอะไรเราก็จะพบกับความสงบซึ่งตรงนี้ทุกท่านจะเข้าใจเลยเมื่อฟังหนังสือเล่มนี้จบนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอัตตานะครับผมจะไม่ใช้คำว่าอีโก้นะครับสำหรับคลิปนี้คำว่าอีโก้ยังไม่ได้ครอบคลุมคำว่าอัตตามากพออัตตาคือการที่เรายึดถือความเป็นตัวเองเราจะต้องเป็นแบบนั้นเราจะต้องเป็นแบบนี้ทุกคนจะต้องปรนนิบัติกับเราแบบนั้นแบบนี้สิ่งนั้นคืออัตตาครับและทุกท่านครับสิ่งที่ทำให้เราพบกับความยุ่งเหยิงต่างๆนานาในชีวิตมาจากตัวนี้ครับอัตตาต้องการอะไรมันต้องการความสุขครับมันต้องการความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสุขที่ได้มาเร็วๆเช่นการได้รับคำสรรเสริญเยินยอการได้รับการยกยอปอปั้นบางครั้งอัตตาก็ต้องการสิ่งที่ทำให้ได้ความสุขมาณช่วงนั้นเวลานั้นเลยแล้วพอความสุขมันเกิดขึ้นเร็วสักพักหนึ่งมันจะเจอความทุกข์นั่นแหละครับคืออัตตาแต่อีกด้านหนึ่งมันคือสิ่งที่ต้องการความสงบสิ่งนั้นเราจะเรียกกันว่าจิตวิญญาณครับคุณผู้ฟังมีจิตวิญญาณผมเองก็มีจิตวิญญาณและที่ลึกไปกว่านั้นถ้าพูดให้ลึกกว่านั้นนะครับจิตวิญญาณของคุณไม่ได้ต้องการความสงบครับเหตุผลเป็นเพราะจิตวิญญาณของท่านคือความสงบอันนี้หลายท่านก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นไปได้อย่างไรแท้จริงแล้วมันเป็นแบบนี้ทำไมทั้งศาสดาหรือทุกศาสนามักจะชี้นำให้คนอยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับปัจจุบันนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้นะครับเมื่อคนคนหนึ่งได้อยู่กับปัจจุบันก็เท่ากับว่าคนคนนั้นได้กลับมาสัมผัสจิตวิญญาณของตัวเองและถ้าคุณสามารถสัมผัสจิตวิญญาณทะลุอัตตาของตัวเองมาแล้วก็มาอยู่ในโลกภายในโลกในจิตวิญญาณคุณจะเข้าถึงความสงบนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมจิตวิญญาณคือความสงบครับเลยเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้ครับ The Power of Now นี่คือหนังสือม้ามืดหากคุณผู้ฟังมีปัญหาต่างๆในชีวิตนี่คือทางออกที่ยอดเยี่ยมที่สุดคุณเอ็กฮาร์ท โทเล่นะครับเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้พลังแห่งจิตปัจจุบันหลายท่านก็อาจจะมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ไปแล้วผมจะเล่าคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้คร่าวๆก่อนตรงตัวครับ The Power of Now การอยู่กับปัจจุบันคือวิถีสู่ความสงบที่ทรงพลังที่สุดและเป็นสิ่งเดียวที่มนุษยชาติต้องการครับและแน่นอนครับด้วยความที่หนังสือเล่มนี้คุณเอกฮาร์ทเขาพูดถึงความสงบและความสุขก็จะเชื่อมโยงอยู่กับสิ่งที่ศาสดาท่านได้สั่งสอนมาตั้งแต่สมัย 2,000 ปีที่แล้วจะมีทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระเยซูนะครับที่ถูกพูดถึงในหนังสือเล่มนี้ผมจะอธิบายแบบนี้ก่อนครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นผู้ริเริ่มศาสนาพุทธจุดเด่นของท่านคือการทำให้คนกลับมาอยู่กับความสงบคือการทำให้คนกลับมาอยู่กับอนัตตามากขึ้นหรือการไม่ยึดถือกับสิ่งใดๆนี่คือจุดเด่นของศาสนาพุทธครับส่วนทางฝั่งคริสต์นะครับพระเยซูศาสนาคริสต์จุดเด่นของเขาเลยก็คือการรักเพื่อนมนุษย์ด้วยความบริสุทธิ์ใจการไม่ด่วนตัดสินว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนเขาเลยเน้นในเรื่องนี้มากครับ
พระเยซูจึงมักจะสอนผู้ตามของท่านเสมอจงรักเพื่อนมนุษย์แม้เขาจะไม่ได้รักท่านกลับก็ตามแต่ท่านจงรักอย่างไม่มีเงื่อนไขนี่คือจุดเด่นของทั้งสองสิ่งนี้และ The Power of Now ก็ได้พูดถึงสิ่งนั้นเช่นกันครับดังนั้นสุดท้ายแล้วหากพูดถึงเรื่องความสุขหรือความสงบมันก็จะเชื่อมโยงกับสิ่งที่มนุษย์ต่างศรัทธาและแน่นอนครับในฐานะที่ตัวผมเองเป็นคนพูดถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยไม่ว่าท่านจะเชื่อในสิ่งใดผมเคารพความเชื่อนั้นเสมอและถ้าหากผมสามารถส่งต่อขุมทรัพย์อันทรงพลังจากจิตแห่งปัจจุบันนี้ได้ผมจะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับและเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาหลักของหนังสือเล่มนี้กันผมจะสรุปออกมาเป็น2เอพิโซดนะครับเอพิโซดแรกจะเป็นสรุปแค่เสียงกับเอพิโซดที่2ก็คือผมจะสรุปในรูปแบบของการเปิดกล้องนะครับเดี๋ยวจะมีเฟรมเวิร์กมีอะไรให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆผมยังไม่เคยอธิบายให้คุณผู้ฟังเลยว่าความแตกต่างของการปิดกล้องพูดกับเปิดกล้องพูดมันต่างกันอย่างไรในช่วงเวลาที่ปิดกล้องพูดครับเนื้อหาจะออกไปในแนวของเรื่องเล่าหรือสตอรี่จะเป็นเนื้อในของหนังสือจริงๆแต่ถ้าเป็นรูปแบบของการเปิดกล้องนะครับผมจะสามารถเอาสรุปบทเรียนหรือมีเฟรมเวิร์กให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นเหมือนปลาเลยครับหากทุกท่านชอบกินปลาดิบการฟังคลิปแบบปิดกล้องก็จะเหมือนกินปลาดิบเลยแต่ถ้าท่านชอบกินปลาสุกได้รับการปรุงมาแล้วสามารถกลืนลงคอได้ง่ายมันจะเปรียบเสมือนคลิปที่เปิดกล้องเลยครับสามารถฟังได้2แบบเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นด้วยการพูดถึงหนังสือเล่มนี้ในแบบฉบับของปิดกล้องก่อนนะครับจะเป็นอย่างไรครับหากผมมีเรื่องเล่าหนึ่งที่ทำให้ทุกท่านค้นพบทรัพย์สินหรือสมบัติที่ทรงพลังที่สุดที่มันอยู่ในตัวท่านกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับมีชายขอทานคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ข้างถนนมานานกว่า30ปี3ทศวรรษเลยนะครับอยู่มาวันหนึ่งมีชายแปลกหน้าเดินผ่านมาขอทานคนนั้นก็ตะโกนเรียกชายแปลกหน้าคนนั้นแล้วบอกว่าโปรดท่านทำบุญทำทานด้วยเถิดขอทานพึมพำอยู่อย่างนั้นครับแล้วก็ยื่นหมวกแก๊ปเก่าๆรอรับเศษเงินชายแปลกหน้าคนนั้นหันมามองขอทานคนนั้นแล้วก็พูดตอบกลับมาว่าท่านผมไม่มีอะไรจะให้ท่านหรอกแล้วชายแปลกหน้าคนนั้นเห็นว่าขอทานคนนั้นกำลังนั่งทับบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็เลยทักถามไปว่าท่านกำลังนั่งทับอะไรอยู่ขอทานคนนั้นก้มลงไปมองมันก็เป็นกล่องใบหนึ่งที่เขานั่งทับมานานกว่า30กว่าปีก็เลยตอบไปว่าก็ไม่มีอะไรนะมันก็เป็นแค่กล่องเก่าๆใบหนึ่งผมนั่งทับมาตั้งนานตั้งแต่จำความได้ชายแปลกหน้าคนนั้นก็มองหน้าขอทานคนนั้นแล้วก็ถามไปสั้นๆแล้วท่านเคยเปิดดูกล่องใบนั้นบ้างหรือเปล่าชายแปลกหน้าถามต่อไม่เคยเลยใช่หรือเปล่าขอทานเห็นดังนั้นก็งงครับข้าจะเปิดดูมันทำไมในนั้นมันไม่มีอะไรหรอกชายแปลกหน้าก็ตอบไปเลยครับลองเปิดดูก่อนแล้วท่านจะค้นพบบางอย่างขอทานคนนั้นก็เลยลองทำตามดูครับแง้มฝากล่องออกดูแล้วต้องอึ้งตะลึงครับเพราะในนั้นมีทองอยู่เต็มกล่องเลยครับใช่ครับทองแท้ด้วยอยู่ในกล่องนั้นและขอทานคนนั้นนั่งทับมา3ทศวรรษนี่คือสิ่งที่มนุษย์กำลังเป็นเหมือนกันครับบางครั้งเราเป็นเหมือนขอทานคนนั้นเลยมนุษย์ต้องการอะไรครับความสุขแต่จริงๆแล้วเราต้องการความสงบและที่พีคไปกว่านั้นคือเราทุกคนต่างมีสิ่งนั้นเรานั่งทับมันอยู่แล้วเราไม่เคยแง้มเปิดกล่องใบนั้นออกมาเลยกล่องใบนั้นอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดครับมันอยู่ในตัวเราชายแปลกหน้าคนนั้นคือหนังสือเล่มนี้และเราอาจจะไม่ใช่ขอทานนะครับแต่บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเรามีทรัพย์สมบัติที่ใกล้ตัวอยู่ขนาดนั้นและหลังจากที่ทุกท่านฟังหนังสือเล่มนี้จบนั่นแหละครับทรัพย์สมบัติท่านจะหามันเจอผมจะเอาทรัพย์สมบัตินั้นมาวางอยู่ตรงหน้าทุกท่านเลยคุณเอ็กฮาร์ทเขาเริ่มแบบนี้ครับมีมนุษยชาติเกินครึ่งหนึ่งหรือเผลอๆอาจจะเป็น 90% บนโลกไม่เคยค้นพบสมบัติที่แท้จริงคนที่ไม่เคยค้นพบสมบัติที่แท้จริงล้วนเป็นขอทานทั้งสิ้นพวกเขาอาจจะร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมหาศาลพวกเขาอาจแสวงหาเศษเสี้ยวของความเพลิดเพลินและความสุขสมหวังจากภายนอกมนุษย์ผู้เหล่านั้นคอยแต่หาสิ่งเติมเต็มเครื่องยืนยันสถานะความมั่นคงความรักแบบผิวเผินทั้งที่ทุกคน
มีสมบัติล้ำค่าอยู่ภายในที่ไม่เพียงรวมสิ่งต่างๆเหล่านั้นไว้แต่มันยิ่งใหญ่เกินกว่าสิ่งใดๆในโลกที่จะเปรียบได้นี่คือส่วนแรกเลยนะครับที่คุณเอคาร์ท ทอลเลได้บอกเอาไว้พอถึงจุดนี้ผมจะมีช่วงเงียบขั้นระหว่างการนำเสนอนะครับอาจจะเป็น5วิ10วิเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังค่อยๆคิดตามหนังสือเล่มนี้ผมอาจจะพูดช้านิดนึงนะครับเพราะเชื่อเถอะครับคุณจะได้พบกับความสงบระหว่างที่ฟังเสียงผมไปด้วยคำว่าตื่นรู้หรืออย่างรู้หรือคำว่าตรัสรู้มันทำให้มนุษย์ครับเกิดภาพถึงความสำเร็จแบบเหนือมนุษย์และเจ้าอัตตาเองก็คิดแบบนั้นแต่คุณเอ็กฮาร์ทบอกเลยว่าที่จริงแล้วมันเป็นเพียงสภาวะทางธรรมชาติครับเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับจิตเดิมแท้เดี๋ยวผมจะแปลง่ายๆเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์สามารถกลับมาเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของตัวเองได้นั่นคือสภาวะของการอยู่กับปัจจุบันครับแต่ส่วนใหญ่แล้วในแต่ละวันผมเชื่อว่าเราเกือบทุกคนเลยผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยมักจะเชื่อมโยงกับไม่อดีตที่มันผ่านไปแล้วก็อนาคตที่ยังมาไม่ถึงสิ่งนั้นเหตุผลเป็นเพราะอัตตาของเรามันชอบครับอัตตาของเราชอบความกังวลอัตตาของเรามันชอบความทุกข์หรือความสุขแบบผิวเผินเจ้าอัตตาของเราเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ไม่ชอบความเบื่อหน่ายมากๆมันเลยชอบพาเราไปกินอาหารที่ไม่ดีชอบพาเราไปเล่นโซเชียลมีเดียแต่พอเป็นจิตวิญญาณมันนิ่งมันสงบอัตตาไม่ชอบแต่ลึกๆแล้วเราต้องการจิตวิญญาณที่แท้จริงเราต้องการเชื่อมโยงกับสิ่งนั้นมากกว่าครับเพียงแค่ว่าหลายครั้งอัตตามันแรงกว่านั่นเองดังนั้นแล้วพฤติกรรมหรือความจริงที่ทำให้มนุษย์เกิดสภาวะของการเป็นทุกข์หรือไร้สุขได้ง่ายมากที่สุดคือสิ่งที่เรียกว่าความคิดครับพอเราไม่กังวลกับอดีตเราก็วิตกกังวลกับอนาคตสุดท้ายเราก็ไม่มีความสุขทั้งที่ในความจริงนะครับนี่คือความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ปัจจุบันช่วงเวลาปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เราสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้คือสิ่งเดียวที่เรามีครับปัจจุบัน คำถามก็คือหากหนังสือเล่มนี้พูดว่าการอยู่กับปัจจุบันคือสิ่งที่สำคัญแล้วต้องทำอย่างไรล่ะเดี๋ยวเราจะมาหาต้นตอกันก่อนครับว่าอุปสรรคที่ทำให้เราไม่ค้นพบสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่คุณเอ็กฮาร์ทครับเขาได้นำทั้งปรัชญาของฝั่งพุทธแล้วก็ฝั่งคริสต์มาอธิบายว่าการติดยึดกับความคิดกับสิ่งที่ใจคิดมันคือพฤติกรรมที่สร้างฉากทึบมัวแห่งแนวคิดไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆก็ตามในสังคมมันมีหลายอย่างที่เป็นเรื่องสมมุติและมันกลายเป็นภาพมายาจะมีคำถามหนึ่งที่หลายท่านมักจะสงสัยเวลาเราพูดถึงการอยู่กับปัจจุบันนั่นหมายความว่าเราไม่ควรคิดเลยหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นการวางแผนอนาคตการเรียนรู้จากอดีตถ้าเราไม่คิดเราจะไปหวนกลับไปเรียนรู้กับมันได้อย่างไรคุณเอ็กฮาร์ทบอกว่าหากคุณไม่สามารถควบคุมความคิดหรือปล่อยให้ความคิดสร้างความวิตกกังวลให้กับคุณอยู่บ่อยครั้งนั่นคือความจริงที่ว่าความคิดเป็นนายคุณและถ้าความคิดเป็นนายของคุณก็เท่ากับว่าคุณเป็นทาสของความคิดหากความคิดอะไรก็ตามที่ผุดขึ้นมาแล้วเป็นความคิดลบคุณก็จะเป็นทาสของความคิดลบคุณจะไหลไปกับมันได้อย่างง่ายดายคุณกำลังผูกยึดกับมันโดยไม่รู้ตัวและคุณเองก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าคุณกำลังตกเป็นทาสมันอยู่คุณเอ็กฮาร์ทเขาใช้สิ่งนี้คำว่าตัวคิดนะครับจะมีอยู่สองคำที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังจำคือตัวคิดกับตัวทุกข์ตัวความทุกข์นั่นเองเรามาพูดถึงตัวคิดกันก่อนคุณไม่ใช่ความคิดของคุณคุณไม่ใช่ตัวคิดที่กำลังครอบงำคุณอยู่พอคุณรู้อย่างนี้แล้วไม่ว่าความคิดใดมันจะผุดขึ้นมาสิ่งที่คุณต้องทำเริ่มทำก็คือเฝ้าดูมันครับเมื่อคุณเฝ้าดูความคิดของคุณได้จิตวิญญาณของคุณจะถูกปลุกให้ตื่นแล้วคุณจะพบกับความสงบถ้าทุกท่านไม่เชื่อลองหยุดคลิปนี้สักพักหนึ่งแล้วก็ลองนั่งสมาธิผมให้แค่20 วิพอแล้วคุณจะรู้เลยว่าในช่วงเวลาที่หลับตาแล้วจะพยายามอยู่กับลมหายใจความคิดร้อยพันมันผุดขึ้นมาเลยนั่นแหละครับตัวคิดคุณจะต้องเท่าทันสิ่งนี้จะใช้คำว่าต่อต้านไม่ได้นะครับเดี๋ยวยิ่งต่อต้านมันจะยิ่งมายกตัวอย่างเช่นคุณผู้ฟังอย่าคิดถึงช้างสีชมพูครับเห็นไหมครับ พอเรายิ่งต่อต้านมันจะยิ่งมาวิธีแก้คือพยายามรับรู้ว่ามันมาแล้วคุณรับรู้แล้วว่ามันมีอยู่เท่านั้นเองเท่านั้นพอก่อนครับนี่คือคู่มือแรกนะครับคุณผู้ฟังที่จะทำให้เราได้มีโอกาสกลับมาอยู่กับปัจจุบัน
นอกเหนือจากการเฝ้าดูตัวคิดคืออันนี้จะเป็นวิธีแรกที่ทุกท่านสามารถเริ่มต้นได้เลยอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ช่องว่างระหว่างตัวคุณกับจิตวิญญาณที่เป็นตัวแทนของความสงบคือการทำกิจวัตรประจำวันอย่างใส่ใจเต็มที่ครับเมื่อขับรถจงขับเมื่อกินจงกินเมื่อนอนจงนอนเมื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งจงมุ่งมั่นกับสิ่งนั้นให้เต็มที่อย่างในวินาทีนี้ผมก็กำลังถ่ายทอดบทเรียนให้กับคุณผู้ฟังไม่มีสิ่งใดมาดึงดูดความสนใจของผมได้นั่นแหละครับคือวิธีการที่จะทำให้คุณเข้าใกล้จิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้นแทนที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันเสร็จสิ้นไปลองใช้วิธีนี้ดูครับกำหนดรู้ขณะก้าวเดินขึ้นลงบันไดในบ้านในที่ทำงานรู้ตัวทุกย่างก้าวทุกขณะและแม้แต่ทุกลมหายใจแล้วมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่จับต้องได้ยากมากเลยแต่ทุกท่านครับจิตวิญญาณเราจับต้องไม่ได้ครับแต่เขากำหนดเราอยู่เหมือนไฟฟ้าเลยครับเรามองไฟฟ้าตรงๆไม่ได้แต่เราก็ไม่กล้าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟเพราะเรารู้ว่าไฟฟ้ามันมีอยู่นั่นแหละครับคือรูปแบบเดียวกับจิตวิญญาณเลยเวลาก้าวเข้าไปนั่งในรถและปิดประตูลองอยู่กับลมหายใจลองอยู่กับสัมผัสที่คุณได้จับในช่วงเวลานั้นนั่นก็คืออีกวิถีหนึ่งในการตื่นรู้และเข้าถึง The Power of Now ครับก้าวย่างสำคัญอย่างยิ่งที่สุดบนเส้นทางสู่การตื่นรู้คือหัดที่จะเลิกผูกยึดกับสิ่งที่ใจคิดเพราะทุกครั้งที่จิตใจคุณว่างแสงแห่งปัญญาจะส่องสว่างแรงกล้าขึ้นขีดเส้นใต้คำว่าจิตใจคุณว่างครับผมจะเอาส่วนนี้มาเชื่อมโยงกับตำราชุดหนึ่ง The Book of Five Rings คัมภีร์ห้าห่วงหรือคัมภีร์ห้าวงของซามูไรไร้พ่ายครับมิยาโมโตะมุซาชิในตำราพิชัยสงครามของท่านมิยาโมโตะมุซาชิท่านได้แบ่งคัมภีร์ออกมาเป็นธาตุครับ1คือคัมภีร์ดิน2คือคัมภีร์น้ำ3คัมภีร์ลม4คัมภีร์ไฟและ5คัมภีร์ความว่างเปล่าครับสิ่งที่สะท้อนจิตวิญญาณของนักรบได้ทรงพลังอย่างหนึ่งคือคัมภีร์ความว่างเปล่าเพราะความว่างเปล่าเนี่ยแหละครับทำให้เราสามารถเอาสิ่งของเข้ามาไว้ได้ความว่างเปล่าคือพื้นที่ที่เยอะที่สุดมันจับต้องไม่ได้มันนิ่งมันสงบและมันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาความว่างเปล่าเป็นถ้าเป็นธาตุนะครับจะเป็นธาตุที่ทรงพลังมากแต่ความว่างเปล่าไม่ใช่สิ่งใดเหมือนที่เต๋าเต๋อจริงได้บอกเลยครับเต๋าอธิบายไม่ได้ถ้าอธิบายได้ก็ไม่ใช่เต๋านี่แหละครับคือพลังของจิตที่ว่างมันคือช่วงเวลาที่แสงแห่งปัญญาจะส่องสว่างแรงกล้าขึ้นเอาละครับต่อจากนี้เราก็จะมาพูดในแง่มุมวิทยาศาสตร์กันสมมุติว่าเรารู้แล้วการอยู่กับปัจจุบันมันสำคัญมากการเฝ้าดูการคิดการไม่ปล่อยให้ความคิดมาบงการเราเป็นเรื่องสำคัญแต่การคิดมันก็จำเป็นต่อการเอาตัวรอดบนโลกนี้ไม่ใช่หรือเปล่าถ้าเราไม่คิดแล้วเราจะเอาตัวรอดในโลกที่มันผันผวนแบบนี้ได้อย่างไรคุณเอกฮาร์ตตอบไว้ดีมากครับจริงอยู่ความคิดเป็นเครื่องมือที่มีไว้ใช้ในภารกิจเฉพาะอย่างพอใช้งานเสร็จคุณก็ต้องวางลงแต่ปัญหาคือคุณใช้งานความคิดโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะใช้ทำอะไรดังนั้นมันเลยเป็นสาเหตุที่ว่า80-90% ของความคิดมนุษย์มักจะเป็นเรื่องลบครับมันมักจะวนเวียนอยู่กับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์แถมยังส่งผลร้ายด้วยเพราะธรรมชาติของมันแฝงความคิดพลาดไว้และมักเป็นไปในแง่ลบลองสังเกตดูครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆในทั้งวิทยาศาสตร์แล้วทางศาสนาก็บอกเช่นกันความคิดส่วนใหญ่ที่ไร้การควบคุมมักจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายและผมก็จะขอคุณผู้ฟังมาไขคำตอบต่อแล้วเหตุผลอะไรทำไมมนุษย์อันทรงภูมิปัญญาอย่างพวกเราถึงเสพติดการคิดขนาดนั้นล่ะต้นเหตุมันคืออะไรทำไมพระเจ้าไม่สร้างให้เรามาพบกับความสุขด้วยการเอาชนะการคิดได้คำตอบก็คือเพราะมนุษย์ผูกติดอยู่กับมันครับยึดติดนั่นเองเหตุผลหรือความหมายก็คือมนุษย์พัฒนาตัวตนขึ้นจากเนื้อหาและกิจกรรมทางความคิดสมมุติว่าเราเชื่อว่าถ้าเราหยุดคิดเราจะหยุดโตเราจะหยุดพัฒนาเราเลยสร้างภาพในใจว่าตัวเราเป็นใครตัวเราอัตตาเริ่มมาแล้วนะครับโดยเราจะอิงจากการวางเงื่อนไขส่วนบุคคลหรือทางสังคมยกตัวอย่างเช่นเราต้องเป็นคนแบบนี้สิถึงสังคมจะยอมรับเราต้องทำแบบนั้นต้องพูดแบบนั้นต้องมีเป้าหมายแบบนี้สิถึงจะแซงหน้าเหนือผู้อื่น
เราเรียกตัวตนนี่แหละครับว่าอัตตามันชอบการแข่งขันมันชอบการเอาชนะผู้อื่นมันชอบการยึดติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยึดติดกับภาพอุดมคติในตัวเองแต่สิ่งนี้แหละครับคือต้นเหตุที่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันไม่ค่อยได้อัตตาประกอบไปด้วยกิจกรรมทางความคิดที่เติบโตได้ด้วยการคิดตลอดเวลาดังนั้นอัตตาในที่นี้คือตัวตนจอมปลอมที่สร้างขึ้นจากการผูกติดกับความคิดอย่างไม่รู้เท่าทันครับหากคุณต้องการพบพลังของจิตปัจจุบันคุณจะต้องเอาชนะสิ่งนี้ให้ได้แน่นอนครับบางครั้งมันยากมากโดยเฉพาะเวลาที่คุณจะต้องเข้าสังคมคุณก็จะรู้สึกว่าคุณจะต้องโชว์ power บางอย่างจะต้องได้รับการยอมรับอัตตามันต้องการสิ่งนั้นตลอดเวลาเลยครับแถมอัตตาชอบมองว่าการถ่อมตัวหรือการมีความเป็นอนัตตาผมจะอธิบายยังไงดีความเป็นอนัตตาคือการไม่ยึดถือกับตัวเองนะครับอัตตาจะมองว่าไอ้การทำอะไรแบบนั้นเนี่ยคือความอ่อนแอแต่จริงๆแล้วการยึดถือนั่นแหละครับคือความอ่อนแอที่เรามักจะมองข้ามมากกว่าเสียอีกและแน่นอนครับวิธีการเอาชนะอัตตาที่ทรงพลังที่สุดแล้วทำได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยคือปัจจุบันครับอยู่กับปัจจุบันเพราะสำหรับอัตตาแล้วแทบไม่มีคำว่าปัจจุบันมีเพียงอดีตและอนาคตเท่านั้นที่สำคัญความจริงที่กลับตลปัดนี้ก่อให้เกิดข้อเท็จจริงที่ว่าเวลาอัตตาเข้าครอบงำคุณจะเจออคติคุณจะเจอความโกรธคุณจะเจอความหงุดหงิดใครทำอะไรไม่พอใจนิดหน่อยคุณเกิดความรู้สึกโทสะแล้วอัตตาครับอัตตามันจะต้องการอะไรแบบนั้นแถมมันยังขยันฉายภาพตัวมันในอนาคตได้เสมอเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะยังคงอยู่และคอยหาทางปลดปล่อยหรือเติมเต็มตลอดเวลาอัตตามันชอบบอกคุณแบบนี้ครับสักวันหนึ่งถ้าสิ่งนั้นสิ่งโน้นสิ่งนี้เกิดขึ้นคุณจะมีความสุขคุณจะรู้สึกดีไปทั้งชีวิตคุณจะสงบถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องโกหกก็ตามเพราะมันไม่ใช่ปัจจุบันอัตตารับรู้ปัจจุบันอย่างผิดเพี้ยนโดยสิ้นเชิงครับปัจจุบันเท่านั้นที่จะเอาชนะอัตตาได้และจะเป็นหนทางที่จะทำให้ท่านเข้าถึงจิตวิญญาณนั่นเองทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามสิ่งที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นะครับแต่ผมจะเว้นช่วงให้คุณได้คิดสัก10 วิละกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเอาล่ะครับเดี๋ยวเราจะมาส่วนต่อไปกันคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นในเรื่องของอัตตาอย่างไรบ้างครับเห็นด้วยหรือเปล่าที่ว่าเหตุผลที่คุณไร้สุขในทุกวันนี้แล้วก็พบกับความยุ่งเหยิงก็มาจากอัตตาเนี่ยแหละทุกท่านเห็นด้วยไหมครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับหนังสือเล่มนี้ผมไม่กล้ารีบเลยผมอยากให้ทุกท่านค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันอันนี้คือส่วนแรกที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้มาทำความเข้าใจร่วมกันนะครับและเดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นของขวัญให้กับทุกท่านได้ในช่วงก่อนหน้านี้ครับผมมีโอกาสได้พบเจอกับผู้นำที่มีความสามารถเป็นผู้นำของประเทศนักจิตวิทยาและนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะด้วยโชคชะตานำพาหรือว่าอย่างไรก็ตามแต่นะครับทำให้ผมได้ตื่นรู้อย่างหนึ่งได้สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากก็คือการมีครูหรือสังคมที่ผลักดันให้เราสามารถพัฒนาตัวเองหรือประสบความสำเร็จได้มันมีค่ามหาศาลครับแล้วมันตีเป็นมูลค่าไม่ได้เลยและในตอนนี้วินาทีนี้ผมจะขอมอบโชคชะตาและโอกาสนั้นให้กับทุกท่านครับเดี๋ยวต่อจากนี้นี่คือโอกาสที่เราจะได้เจอกันและเป็นนักเรียนร่วมรุ่นเดียวกันผมจะพูดถึงคอร์สเรียนหนึ่งนะครับหากคุณผู้ฟังอยากข้ามไปฟังเนื้อหาพอดแคสต์เลยเดี๋ยวผมจะให้ผู้ร่วมงานอีดิเตอร์ทำไทม์สคริปต์ไว้นะครับผมมีโอกาสได้เจอพี่โอมครับพี่โอมหาดินซึ่งเป็น CEO แล้วก็เป็นผู้นำด้านจิตวิทยาคนหนึ่งเก่งมากๆครับผมมีโอกาสได้พบเจอกับพี่เขาจริงๆแล้วต้องขอบคุณทั้งโชคชะตาและขอบคุณพี่โอมหาดินเองที่ทำให้ผมได้บทเรียนสำคัญในชีวิตนะครับผมกล้าบอกเลยว่าคนนี้คือครูด้านจิตวิทยาอันดับต้นๆของไทยซึ่งคุณโอมเองก็ได้เปิดสอนคลาสพัฒนาจิตวิญญาณครับซึ่งทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า NLP ตรงนี้ผมจะขอไม่อธิบายลึกแต่พูดได้ว่ามันคือคลาสเรียนที่จะทำให้ทุกท่านเข้าถึงตัวตนการพัฒนาตัวเองตั้งแต่ระดับจิตใจครับคุณจะเข้าใจธรรมชาติของคนทั้งคนอื่นและตัวคุณเองด้วยรวมไปถึงการเข้าใจเหตุผลในการมีชีวิตหากคุณเรียนคลาสนี้จบคุณจะได้สิ่งนั้นเลยเพราะอะไรผมถึงกล้าพูดแบบนั้นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือ
ผมไม่ได้นำคอร์สนี้หรือคลาสนี้มาขายนะครับเพราะผมเองก็ลงทุนไปเรียนด้วยครับจ่ายตังค์เรียนด้วยเลยดังนั้นนี่จะเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่ผมจะได้พบเจอกับทุกท่านไม่ใช่ในฐานะวิทยากรแต่ในฐานะเพื่อนร่วมรุ่นครับผมจะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากเราได้พบปะเพื่อเรียนรู้ด้วยกันเดี๋ยวผมขอเล่ารายละเอียดคอร์สเรียน NLP นี้คร่าวๆนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เรียนด้วยกันคลาสเรียน NLP ของ Life Elixir นี่ครับจะจัดแค่ปีละ2รอบในช่วงต้นปีแล้วก็ปลายปีช่วงปลายปีคือเดือนสิงหาคลาสนี้ครับเราจะเรียนกัน7วันครับตั้งแต่วันที่3-4สิงหาคม10-11สิงหาคมและ16-18สิงหาคมเรียนทั้งสิ้น7วัน9โมงถึง 19.00 ซึ่งแน่นอนครับ7วันนี้ทุกท่านจะได้เจอผมทุกวันแล้วก็ได้เรียนกับคุณโอมฮาเดนด้วยมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างยิ่งครับจัดแค่ปีละ2รอบและรุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นที่10หรือ11นะครับผมจำได้ไม่แน่นอนแต่เราจะได้เจอกันส่วนราคาครับราคาคอร์สเรียนจะมีราคาพอสมควรเพราะเกือบแสนเลยครับและสำหรับตัวผมเองมันก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะเหมือนกันแต่ผมจ่ายเพื่อที่จะไปเรียนคอร์สนี้เพราะมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดครั้งหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนมูลค่าในตัวตนของพวกเรามหาศาลการลงทุนที่ดีที่สุดคือสิ่งใดครับตัวเราเองใช่ไหมครับและนี่จะเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเราเพราะเมื่อคุณผู้ฟังและตัวผมได้เรียนจบเราจะมีใบเซอร์ติฟิเคต3ใบเลยนะครับแล้วใบเซอร์นี้ผมเชื่อเลยว่ามันจะเอามาเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเราได้ไม่ว่าเราจะทำงานสาขาวิชาชีพใดๆมันย่อมเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาทั้งผู้อื่นและตัวเราเองถ้าเราต้องการเก่งคนต้องการมีจิตวิทยาในการบริหารความสำเร็จตัวนี้แหละครับจะทำให้ค่าตัวหรือมูลค่าในการทำงานของท่านเพิ่มขึ้นมหาศาลและมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมตัดสินใจเลือกไปเรียนคอร์สนี้ครับหากทุกท่านต้องการรายละเอียดสามารถดูลิงก์ข้างล่างได้นะครับแล้วต้องขอบคุณทาง Life Editor ที่มอบโค้ดส่วนลดมาให้ผมเลยขอนำโค้ดส่วนลดนี้มาเป็นของขวัญให้กับคุณผู้ฟังนะครับตัวผมเองก็จริงๆได้ค่าคอมด้วยแต่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าค่าคอมเท่าไหร่เพราะต่อให้ผมไม่ได้ผมก็จะเอาส่วนลดนี้กับคอร์สเรียนนี้มาให้คุณผู้ฟังอยู่ดีเดี๋ยวผมจะวางลิงก์คลาสเรียนนี้ไว้ข้างล่างใต้คลิป description นะครับแล้วก็บอกกับทางเจ้าหน้าที่ Life Elixir ได้เลยที่จะใช้โค้ดตัวนี้เพื่อที่ว่าราคาจะได้ลดลงไปหน่อยประมาณ 5,000 นะครับดูจากตัวเลขที่เขาให้มาในตอนแรกและจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งถ้าเราจะได้เจอกันในคลาสเรียนนั้นในฐานะเพื่อนร่วมรุ่นครับเอาล่ะครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวเรามาต่อกับบทเรียนหนังสือ The Power of Now พอเราพูดถึงการอยู่กับปัจจุบันความสุขความสงบเราก็คงไม่พูดถึงศาสดาทั้งสองท่านไม่ได้ใช่ไหมครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ครั้งหนึ่งว่าความทุกข์เกิดจากกิเลสกิเลสแปลว่าความอยากหรือความปรารถนาเราจะพ้นทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อละซึ่งกิเลสซึ่งในฐานะที่เราคือมนุษย์ธรรมดามันรู้สึกจับต้องได้ยากมากเลยสมมุติถ้าเราไม่มีความอยากไม่มีความปรารถนาเลยแล้วชีวิตแบบนั้นมันไม่น่าเบื่อเกินไปหรอครับสมมุติถ้าเราจะถามนะครับความจริงมันเป็นแบบนี้ครับทุกความปรารถนาล้วนเป็นสภาวะที่จิตใจเสาะหาการหลุดพ้นหรือการเติมเต็มจำที่ผมบอกตอนแรกได้ไหมครับทำไมเราอยากรวยทำไมเราอยากมีชื่อเสียงทำไมเราอยากได้รับการยอมรับเพราะมันทำให้เราหลุดพ้นหรือได้รับการเติมเต็มแต่ปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีถ้าเราไม่หลุดพ้นหรือเราไม่ได้รับการเติมเต็มหรือได้รับการเติมเต็มไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะอยากได้อีกมันเลยกลายเป็นหนูถีบจักรที่ยิ่งวิ่งยิ่งไปไม่ถึงเส้นชัยนั่นเองในทางศาสนาคริสต์ก็ได้พูดเช่นกันว่าได้สิ่งของทั้งหมดทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตนในมัทธิว 16.26 นะครับผมตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องอ่านว่าอย่างไรเพราะในที่สุดแล้วไม่ว่าจะช้าหรือจะเร็วจุดมุ่งหมายภายนอกทุกอย่างจะต้องแตกสลายเห็นไหมครับแม้แต่พระเยซูเองก็ได้บอกถึงสิ่งนี้ไว้เช่นกันเราจึงได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นความจริงเหนือการเวลาตราบใดที่ยังผูกยึดกับความคิดชีวิตนี้จะต้องได้สิ่งนั้นจะต้องเป็นแบบนั้นจะต้องเป็นแบบนี้ถึงจะมีความสุขนั่นก็คืออีกรูปแบบหนึ่งในการยึดติดและทุกท่านคิดว่าเราจะมีความสุขได้ไหมครับกับสภาวะแบบนั้นไปทั้งชีวิตยากจริงไหมครับณช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่จิตวิญญาณของเราหลับไหลแล้วก็ไม่ตื่นเราสัมผัสถึงจิตวิญญาณไม่ได้ตราบใดที่ยังยึดติดก็ย่อมเป็นทุกข์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ตรงนี้เราจะพูดถึงความทุกข์ในใจเป็นหลักนะครับเพราะความทุกข์ในใจนี่แหละครับเป็นสาเหตุสำคัญของความทรมานและความเจ็บป่วยทางร่างกายด้วยลองสังเกตดูครับเวลาเครียดจัดๆทำไมปวดท้องเวลาเครียดจัดๆทำไมป่วยง่ายเป็นหวัดง่ายเหลือเกินมันเชื่อมโยงกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับซึ่งอันนี้มีทางวิทยาศาสตร์มารองรับแล้วนะครับหรือถ้ามีคุณผู้ฟังท่านใดเคยเสพยาเพื่อที่จะขึ้นสวรรค์หลายท่านย่อมรู้ดีว่าสุดท้ายแล้วสวรรค์จากการกระทำแบบนั้นสักพักหนึ่งจะกลายเป็นนรกความสุขจะกลายเป็นความทุกข์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งหลายคนยังรู้จากประสบการณ์ตรงว่าความสัมพันธ์รักใคร่หรือความสัมพันธ์ที่แบบผิวเผินนะครับตอนแรกเหมือนจะเป็นต้นตอแห่งความสุขแต่สักพักหนึ่งมันกลายเป็นต้นตอแห่งความทุกข์เฉยเลยนั่นแหละครับคือการยึดติดกับความปรารถนาถ้าพูดให้ง่ายที่สุดมันคือกิเลสนั่นเองผมเชื่อว่าพอคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจคำว่ากิเลสมากขึ้นเพราะในตอนที่เราเรียนในรั้วโรงเรียนเราก็คงจะไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมครับผมเลยเอามาสรุปให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆทีนี้ผมจะเว้นช่วงเงียบสักพักหนึ่งให้คุณผู้ฟังได้คิดตามเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ยึดติดนะครับวินาทีนี้มีอะไรบ้างหรือเปล่าที่คุณยึดติดความคิดอนาคตปมของคุณหรือแม้แต่สิ่งของมีอะไรที่คุณยึดติดบ้างหรือเปล่าถ้ามีแค่รู้ตัวพอครับว่าตอนนี้คุณกำลังยึดติดอยู่ลองทบทวนดูครับเดี๋ยวผมจะให้เวลา10วินาทีโอ้เป็น10วินาทีที่ทรงพลังมากครับผมเองก็เมื่อกี้ขนลุกเลยสัมผัสได้ถึงความเงียบต่อไปเราจะมาพูดถึงบทที่2นะครับต่อไปนี้จะเป็นหนทางที่ทำให้ทุกท่านพ้นทุกข์แล้วก็พบกับความสงบผมจะไม่ใช้คำว่าพบความสุขนะครับเพราะความสุขมันสามารถถูกแปลเปลี่ยนเป็นความทุกข์ได้ในหัวข้อนี้ครับหยุดสร้างทุกข์ในปัจจุบันเมื่อมนุษย์สร้างทุกข์ในปัจจุบันเท่ากับว่าเขาไม่ได้อยู่กับปัจจุบันครับเรามาตั้งคำถามนี้กันอันนี้เป็นคำถามที่คุณเอ็กฮาร์ทได้เขียนไว้เลยนะครับเดี๋ยวนะชีวิตมนุษย์มันจะมีใครหมดทุกข์หมดโศกได้เป็นปลิดทิ้งมันเป็นไปได้หรอประเด็นคือเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์แทนที่จะพยายามหลีกเลี่ยงมันแบบนั้นไม่ดีกว่าหรือเปล่าคุณเอ็กฮาร์ทเขียนต่อไว้ครับความทุกข์ส่วนใหญ่ของมนุษย์ล้วนไม่จำเป็นครับทีนี้นั่นหมายความว่าเราสามารถบงการความทุกข์ได้เหรอแล้วไอ้ที่เรากดโกรธไม่ชอบคนนั้นคนนี้เจอความหงุดหงิดไม่เห็นจะควบคุมมันได้เลยมันทรมานเหลือเกินผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับผมจะเล่าแบบสั้นๆกาลครั้งหนึ่งครับมีชาวประมงคนหนึ่งพายเรือไปที่ทะเลเพื่อที่จะไปตกปลาแล้วสักพักหนึ่งชาวประมงคนนั้นก็เห็นเรือลำหนึ่งแล่นตรงเข้ามาชาวประมงคนนั้นก็ตะโกนบอกไปว่าระวังหน่อยเรือเนี่ยจะแล่นมาชนแล้วเปลี่ยนทิศทางหน่อยสักพักหนึ่งเรือนั้นก็เหมือนจะไม่ฟังครับแล้วก็แล่นตรงมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็ชนเข้ากับเรือชาวประมงคนนั้นเต็มๆเลยชาวประมงคนนั้นโกรธมากครับเตรียมง้างไม้พายแล้วครับเตรียมบวกแล้วอยู่ดีๆเขาก็หายโกรธเป็นปลิดทิ้งเลยเพราะเรือที่พุ่งมาชนไม่มีคนครับไม่มีคนทีนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นบทเรียนสำคัญเลยก็คือพอคุณรับรู้ได้บางสิ่งบางอย่างความทุกข์ของคุณมันจะหายไปได้เลยเห็นไหมครับความทุกข์ของเราเดี๋ยวมันจะมาหรือจะหายเป็นปลิดทิ้งก็ได้อยู่ที่ใครครับอยู่ที่เราหรือลองยกตัวอย่างอีกเคสสตั๊ดดี้หนึ่งคุณผู้ฟังกำลังหงุดหงิดแล้วกำลังตำหนิคนอีกคนนึงอยู่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแล้วสักพักหนึ่งมีอีกคนเดินเข้ามาคุณหันไปคุยกับเขาคุณจะสามารถเปลี่ยนน้ำเสียงและอารมณ์โดยอัตโนมัติเลยเราควบคุมความทุกข์หรือเป็นนายเหนือความทุกข์ได้มากกว่าที่เราคิดนะครับอยู่ที่ว่ารู้ตัวกับปัจจุบันหรือไม่เห็นไหมครับปัจจุบันมันทรงพลังมากเลยทีนี้ถ้าพูดถึงความทุกข์เราจะมาตั้งชื่อให้เขากันคุณผู้ฟังไม่จำเป็นจะต้องไปเกลียดหรือจะต้องไปต่อต้านเขาเลยนะครับเราตั้งชื่อเขาว่าตัวทุกข์ตัวทุกข์เป็นอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่น่าจะอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดและน้อยครั้งที่เราจะได้ทำความเข้าใจเขาจริงๆหากมีเด็กสักคนร้องไห้งอแงยิ่งเราไปตบตียิ่งเราไปด่าเขาก็ยิ่งไม่หยุดจริงไหมครับตัวทุกข์ก็เหมือนกันเลยเราไปโอเขากันเขาบอกไว้แบบนี้ครับความทุกข์หรือตัวทุกข์บางตัวมันน่าจะพึงกลัวมากแต่จริงๆมันค่อนข้างจะไม่เป็นอันตราย
บางตัวเป็นอสุรกายชั่วร้ายและชอบทำลายล้างบางตัวเป็นปีศาจร้ายบางตัวแสดงออกในรูปของความรุนแรงทางกายแต่ส่วนใหญ่นะครับมันมักจะเป็นความรุนแรงทางอารมณ์มากกว่าแต่วิธีการตอบสนองนั่นแหละครับคือวิธีที่ตัวเราเอามาใช้ตัวทุกข์มาจากไหนแล้วมีวิธีอะไรบ้างที่จะรับมือต้องดูแบบนี้ครับเมื่อความทุกข์เข้าครอบงำจริงๆแล้วคุณจะยิ่งต้องการมันมากขึ้นทุกท่านเชื่อไหมครับเวลาคุณโกรธสิ่งที่เราอยากทำก็คือเราอยากจะพ่นพลังงานลบบางอย่างให้กับผู้อื่นก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วเรากำลังต้องการความทุกข์มากขึ้นไม่เชื่อลองไปด่าใครสักคนดูครับมันเหมือนคุณจะได้ระบายแต่จริงๆคุณรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมซะอีกความทุกข์คือสับเซตหรือเป็นเงาที่ทอดยาวมาจากอัตตาครับอัตตารักความทุกข์มากเลยถ้าตัวทุกข์เปรียบเสมือนเด็กนะครับมันอาจจะเป็นเด็กของอัตตาแล้วอัตตารักมันเหลือเกินอัตตาจะชอบเอาอาหารบางอย่างมาเติมให้กับตัวทุกข์แล้วพอคนทุกข์แล้วไม่สามารถเท่าทันอัตตาตัวเองคุณจะไปทำอะไรสักอย่างที่ทำให้ตัวทุกข์มันขยายใหญ่ขึ้นแล้วคุณก็จะเสียใจกับสิ่งที่ทำเห็นไหมครับวิธีจัดการก็คือแสงแห่งปัญญาครับอัตตาและตัวทุกข์กลัวแสงแห่งปัญญาตัวทุกข์จะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อคุณยึดติดกับมันอย่างไม่รู้เท่าทันรวมถึงความกลัวลึกๆที่จะเผชิญหน้ากับความทุกข์ในตัวคุณแต่ถ้าคุณไม่เผชิญหน้าคุณย่อมสาดแสงแห่งการตระหนักรู้ไปที่ตัวทุกข์ไม่ได้แต่เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นแหละคุณรับรู้แล้วว่าตอนนี้คุณรู้สึกไม่ดีคุณรู้สึกอึดอัดช่วงเวลาที่คุณรับรู้นั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่คุณกำลังฉายแสงแห่งสติปัญญาหรือจิตวิญญาณส่องไปที่มันแล้วเมื่อมันโดนส่องมันจะเล็กลงลองคิดภาพถึงภาพยนตร์อิทนะครับเจ้าตัวตลกที่มันชอบถือลูกโป่งแดงๆแล้วก็มาหลอกกินเด็กๆในฉากสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือเมื่อเด็กๆเริ่มไม่กลัวเริ่มเผชิญหน้ากับมันเริ่มเดินไปด่าเริ่มเดินไปชี้หน้าเลยว่าไอ้ตัวตลกไม่ดีไอ้ตัวตลกเลวเจ้าตัวตลกตัวนั้นเริ่มฝ่อลงครับพลังเริ่มหายไปและสักพักหนึ่งตัวตลกตัวนั้นก็ทำอะไรไม่เป็นเลยเพราะเด็กๆกล้าเผชิญหน้านั่นเองชีวิตจริงก็เป็นแบบนั้นเช่นกันในการจัดการกับความทุกข์ครับพอถึงตรงนี้ผมขอสรุปขั้นตอนนี้อีกครั้งเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกไม่สบายกายหรือไม่สบายใจขอให้ใส่ใจกับความรู้สึกนั้นรู้ว่ามันคือทุกข์ยอมรับว่ามันอยู่ตรงนั้นไม่ต้องไปคิดไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเกี่ยวกับมันเลยครับอย่าปล่อยให้ความรู้สึกกลายเป็นความนึกคิดไม่ต้องไปตัดสินไม่ต้องไปวิเคราะห์แค่อยู่กับปัจจุบันรู้ว่ามันมีอยู่คอยเฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ภายในไม่เพียงรับรู้ว่ามีอารมณ์ทุกข์อยู่แต่ยังมีผู้เฝ้าสังเกตที่คอยเฝ้าดูมันเงียบๆนี่คือวิถีแห่งการเข้าถึงพลังแห่งจิตปัจจุบันและจะเป็นการทำให้ตัวท่านเข้าถึงจิตวิญญาณมากขึ้นนั่นเองเรามาดูส่วนต่อไปกันครับคุณผู้ฟังจะมีคำถามหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ที่น่าสนใจมากนะครับถ้าความกลัวเป็นตัวทุกข์พื้นฐานในจิตใจมนุษย์แล้วความกลัวเกิดจากอะไรทำไมเราถึงต้องกลัวและอีกอย่างหนึ่งการที่เรากลัวนิดหน่อยมันก็เป็นเกราะป้องกันให้เราไม่ตายไม่ใช่เหรอเพราะถ้าเราไม่กลัวไฟเราก็อาจเอามือไปแย่ไฟจนโดนไฟไหม้พุพองได้มันไม่เป็นความจริงหรอคุณเอกฮาร์ตอบมาดีมากครับเหตุผลที่คุณไม่เอามือไปแย่ไฟไม่ใช่เพราะคุณกลัวแต่เพราะคุณรู้ว่ามือของคุณอาจโดนไฟไหม้พุพองได้คุณไม่เอานิ้วไปแย่ปลั๊กไฟไม่ใช่เพราะว่าคุณกลัวแต่คุณรู้ว่าเดี๋ยวไฟมันช็อตแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมด้วยคุณไม่จำเป็นต้องกลัวเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่ไม่จำเป็นต้องเผชิญครับเพราะขอแค่มี common sense หรือสามัญสำนึก common แปลว่าทั่วไปนะครับเซนส์ทั่วไปขอแค่มีสามัญสำนึกกับสติปัญญานิดหน่อยมันก็พอแล้วกับความทุกข์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในชีวิตมันย่อมมีประโยชน์ที่จะนำบทเรียนในอดีตมาปรับใช้ตอนนี้ถ้ามีใครเอาไฟมาขู่คุณหรือใช้กำลังความรุนแรงคุณอาจเกิดความรู้สึกที่คล้ายกับความกลัวแต่ความจริงมันเป็นเพียงแค่การหดตัวโดยสัญชาตญาณเวลาเจอกับอันตรายตรงกันข้ามหากคุณรับมือกับภัยคุกคามนั้นด้วยความสงบคุณจะทำมันได้ดีกว่าการใช้เพียงแค่ความกลัวยกตัวอย่างนะครับคุณผู้ฟังอันนี้เห็นภาพเลย
สมมติคุณจมน้ำแล้วคุณกลัวจัดเลยไม่มีสติคุณพยายามตะเกียกตะกายแล้วคุณก็ว่ายน้ำไม่เป็นคุณตะเกียกตะกายจนหมดแรงคุณว่าคุณจะเอาตัวรอดจากการจมน้ำนั้นได้ไหมครับตรงกันข้ามหากคุณพยายามสงบสติอารมณ์แล้วก็ค่อยๆขยับตัวให้คล้องจองหรือลื่นไหลไปกับน้ำอย่างน้อยมันจะมีโอกาสทำให้คุณเหนื่อยช้าลงและทำให้คุณรอดออกมาได้นี่คือการรับมือครับถ้าคุณรับมือด้วยความสติแตกหรือความแพนิคมันจะแย่ยิ่งกว่าเดิมนั่นเองและชีวิตจริงหลายครั้งเราก็เจอผลลัพธ์แบบนั้นดังนั้นทุกๆครั้งเวลาที่คุณจมน้ำหรือจมอยู่กับความทุกข์อย่ารับมือด้วยความเครียดไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ตัวเองสติแตกอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจอยู่กับช่วงเวลานั้นและท่านจะรู้ว่าปัญหาหลายๆอย่างในชีวิตไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเลยค่อยๆทำผมพาคุณผู้ฟังมาถึงบทที่3นะครับอันนี้จะเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมนำมาให้เพราะเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ผมจะนำเนื้อหาหลักมาให้ส่วนเนื้อหาอื่นๆคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้เต็มๆสามารถซื้อได้ผ่านช่องทางร้านหนังสือทั่วไปนะครับและผมเชื่อว่าเพียงแค่บทเรียนในเอพิโซดนี้ก็ทำให้ทุกท่านเข้าถึงจิตวิญญาณของตัวเองได้มากขึ้นแล้วเป็นหนังสือที่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้นำมาสรุปให้ทุกท่านฟังในบทนี้ครับเราจะมาดำดิ่งสู่ปัจจุบันกันอย่างแรกเลยก็คือโปรดอย่าเสาะหาตัวตนจากความคิดความหมายในสิ่งนี้คืออะไรเรามาตั้งคำถามกันก่อนหากเราต้องการตื่นรู้หรือเข้าถึงจิตปัจจุบันโอ้โหมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากมากเลยจริงๆแล้วมันซับซ้อนแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าคุณเอ็กฮาร์ทบอกว่าไม่จำเป็นปัญหาของจิตใจไม่สามารถแก้ได้ในระดับเดียวกับมันคุณต้องเข้าใจการทำงานที่ผิดปกติของมันในเบื้องต้นและมันก็ไม่มีอะไรอื่นให้คุณต้องศึกษาคุณแค่เพียงต้องรับรู้ว่ามันมีอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นแล้วมันมีแค่นั้นจริงๆครับในการเข้าถึงโลกปัจจุบันเพียงแค่ว่าคุณจะต้องรู้ตัวและฝึกอันนี้ต้องฝึกนะครับผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆความต้องการของอัตตามันมีไม่สิ้นสุดใช่ไหมครับแต่เมื่อคุณรู้แล้วว่าเนี่ยช่วงเวลาที่คุณหงุดหงิดช่วงเวลาที่คุณไม่พอใจใครสักคนมันไม่ใช่เป็นเพราะสถานการณ์หรอกมันมาเพราะอัตตาของคุณเนี่ยมันต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วมันก็ไม่รู้จักพอถึงคนคนนั้นจะทำสิ่งนั้นให้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเจ้าอัตตามันก็จะไปโหยหาสิ่งใหม่อยู่ดีพอคุณรู้เท่าทันแบบนี้คุณจะมีสติปัญญาในการตอบสนองกับสถานการณ์มากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ฟังเท่านี้แหละครับแล้วก็ไม่ต้องศึกษาเรื่องอื่นเลยครับคุณแค่ต้องรู้ตัวเท่านี้เลยเมื่อคุณตระหนักรู้ถึงมูลเหตุของการรู้ไม่เท่าทันจิตมันอาจจะมาจากการผูกยึดกับความคิดหรืออารมณ์คุณก็แค่ก้าวออกมาคุณเริ่มรู้เท่าทันและพอคุณรู้เท่าทันคุณย่อมปล่อยให้ความคิดเป็นอย่างที่มันเป็นโดยไม่เข้าไปยุ่งพัวพันด้วยเพราะลำพังความคิดเองไม่ได้ทำงานบกพร่องมันเป็นเครื่องมือที่ดีครับมันทำให้เราสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆนานามาได้แต่ที่มันผิดเพี้ยนไปเพราะอัตตาครับและตัวเราดันไปเสาะหาตัวตนจากมันและเราเองเนี่ยแหละครับที่คิดว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เปลี่ยนอัตตาและอัตตาก็มาเข้าครอบงำเรานั่นเองและในความเป็นจริงมีหลายคนเหมือนกันครับที่ใช้กุญแจสู่มิติทางจิตวิญญาณในบางรูปแบบซึ่งอาจจะไม่ค่อยยั่งยืนเพราะอะไรคุณเอ็กฮาร์ทก็บอกว่าในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ถึงขั้นคุกคามชีวิตบางครั้งจิตจะหลุดออกจากการเข้าสู่ปัจจุบันโดยธรรมชาติตัวตนที่ปกติเห็นแต่อดีตกับอนาคตจะถอยร่นไปชั่วคู่และถูกแทนที่ด้วยจิตปัจจุบันที่รู้ตัวพร้อมที่ทั้งนิ่งและในขณะเดียวกันก็ตื่นตัวเมื่อคุณใกล้จะตายครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันอาจจะเป็นความจริงเพราะมีหลายคนที่เกือบตายแต่ไม่ตายเขาได้ค้นพบว่าช่วงเวลาก่อนที่จะเข้าใกล้ความตายแล้วเขาไม่เจ็บปวดเลยเขารู้สึกสงบเขาเห็นแสงด้วยเหมือนเขาได้ตื่นรู้จากตัวตนในอดีตที่สนใจแต่อดีตหรืออนาคตความตายมันสงบกว่าที่เราคิดกับคุณผู้ฟังแต่ที่น่ากลัวคือการปล่อยให้ตัวเองตายในยังมีชีวิตตายทางใจนั่นเองกับอีกสาเหตุหนึ่งที่บางคนอาจจะชอบกิจกรรมอันตรายผาดโผนอย่างเช่นปีนเขาแข่งรถหรือทำอะไรสักอย่างที่ทำให้ได้อะดรีนาลีนมาเหตุผลที่มนุษย์ชอบนะครับเป็นเพราะมันบีบให้พวกเขาอยู่กับปัจจุบันพวกเขาจะไม่ต้องคิดถึงเรื่องกังวลอื่น
มันคือสภาวะที่รู้ตัวทั่วพร้อมเป็นอิสระจากสำนึกเรื่องเวลาจากปัญหาความนึกคิดและรูปแบบพฤติกรรมส่วนบุคคลที่อาจกลายเป็นภาระหรือปัญหาแต่มันแย่ครับตรงที่อะไรรู้ไหมครับมันแย่ตรงที่มนุษย์เหล่านั้นต้องพึ่งกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งเป็นพิเศษเพื่อเข้าถึงสภาวะนี้ถึงแม้มันจะมีความเสี่ยงก็ตามแต่ในความเป็นจริงคุณไม่จำเป็นต้องไปปีนหน้าผาด้านทิศเหนือของเขาไอเกอร์คุณก็สามารถเข้าสู่จิตปัจจุบันได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยและตอนนี้คุณผู้ฟังอยู่กับปัจจุบันไหมครับผมจะส่งต่อคำถามให้นะครับตอนนี้มือของท่านอยู่ที่ไหนตอนนี้ลมหายใจของท่านมีอุณหภูมิอย่างไรรับรู้ถึงสิ่งนั้นไว้ก่อนก็พอครับนั่นแหละครับจิตปัจจุบันถ้าทำบ่อยๆคุณจะทำได้ง่ายมากขึ้นและคุณจะอยู่กับปัจจุบันได้ตลอดเวลาในส่วนต่อไปอันนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังบางท่านอาจจะตั้งคำถามเพราะตอนแรกเองผมก็ตั้งคำถามถึงสิ่งนี้สมมติผมสามารถอยู่กับปัจจุบันได้แล้วผมอยู่กับลมหายใจผมรู้ตัวผมรู้สึกสงบมากเลยแต่ปัญหาที่ผมมีในชีวิตมันก็ยังอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอครับมันยังไม่มีใครไปแก้เลยถ้าอย่างนั้นปัญหามันก็ยังรอผมอยู่ใช่หรือเปล่าพวกมันยังไม่ได้ถูกแก้ไขแล้วการที่ผมเอาตัวเองมาอยู่กับปัจจุบันแบบนี้ไม่เท่ากับผมแค่หลบหนีมันเพียงชั่วคราวหรอครับคุณเอกฮาร์ทก็จะเดินมาตบผมแล้วก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาแต่มันเป็นเรื่องของการตระหนักรู้ว่ามันไม่มีปัญหามันเป็นเพียงสถานการณ์ที่คุณต้องจัดการตอนนี้หรือปล่อยวางและยอมรับว่ามันก็เป็นแบบนั้นจนกว่ามันจะเปลี่ยนไปหรือจนกว่าคุณจะสามารถจัดการมันได้ปัญหาเป็นสิ่งที่จิตใจสมมติขึ้นและหล่อเลี้ยงมันด้วยการเวลามันไม่สามารถอยู่ได้ในความจริงแห่งปัจจุบันกำหนดรู้อยู่กับปัจจุบันแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองเดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆนะครับสมมติคุณมีปัญหาอย่างหนึ่งอยู่คุณมีทางเลือกแค่2ทาง1ลงมือแก้กับ2ไม่แก้เพราะมันแก้ไม่ได้คุณมีแค่2ทางเลือกแต่ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเลือกทางไหนนะครับคุณควรที่จะรู้ตัวในช่วงเวลาที่กำลังตัดสินใจหรือกำลังลงมือทำเพราะถ้าคุณไม่รู้ตัวคุณอาจไม่ได้แก้ปัญหาแล้วไปพ่อพูนให้ปัญหามันใหญ่ขึ้นโดยไม่รู้ตัวก็ได้แถมคุณจะเจอสภาวะความทุกข์โดยไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันแล้วคุณตัดสินใจไม่ว่าจะแก้ปัญหานั้นหรือปล่อยให้มันเป็นไปตามเขาเรียกว่ายถากรรมคุณก็จะไม่ทุกข์เพราะคุณอยู่กับปัจจุบันและคุณก็เห็นความเป็นไปของมันดังนั้นครับปัญหาคือสิ่งสมมุติคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเองเมื่อคุณสร้างปัญหาก็เท่ากับคุณสร้างทุกข์ทั้งหมดแค่ต้องเลือกหรือตัดสินใจง่ายๆว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะไม่สร้างความทุกข์หรือสร้างปัญหาให้ตัวเองอีกมันเป็นตัวเลือกที่ดูเหมือนจะง่ายแต่ก็เอาเรื่องพอสมควรใช่ไหมครับจนกว่าคุณจะเบื่อที่ต้องทนทุกข์หรือรู้สึกไม่ไหวแล้วจริงๆคุณจะยังไม่สามารถเลือกวิธีนี้ได้หากยังไม่เข้าถึงพลังแห่งจิตวิญญาณหรือจิตปัจจุบันเดี๋ยวผมจะยกสถานการณ์หนึ่งที่คุณผู้ฟังจะเข้าใจเลยสมมุตินะครับตอนนี้คุณมีความกังวลมากว่ามีหนี้บ้านก็ยังผ่อนไม่หมดรถก็ยังผ่อนไม่หมดเจ้านายก็ไม่ดีงานที่ทำก็ไม่มีความสุขคุณมีความทุกข์มากเลยแต่สักพักหนึ่งคุณโดนรถชนแล้วคุณกำลังจะตายคุณผู้ฟังว่าในช่วงเวลาที่คุณกำลังจะตายคุณจะยังกังวลเรื่องก่อนหน้านั้นอยู่ไหมครับไม่ใช่ไหมครับหรือช่วงเวลานั้นคนสำคัญของคุณกำลังจะตายผมเชื่อว่าคุณคงจะไม่มาสนใจแล้วว่าคุณเป็นหนี้เท่าไหร่คุณมีทรัพย์สินอะไรคุณไม่ชอบงานที่ตัวเองทำคุณจะไม่สนใจเลยครับนั่นแหละครับช่วงเวลาที่คุณเข้าใกล้การสูญเสียหรือเข้าใกล้ความตายหรือเป็นสถานการณ์ที่เข้าสู่สภาวะฉุกเฉินคุณจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันเองเหมือนคุณเริ่มมาโดนเคาะด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างนั่นแหละครับคือคำตอบที่ว่าทุกปัญหาคือเรื่องสมมุติและมันมาเพราะจิตของคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนั่นเองตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้ช่วยกันคิดตามมากเลยครับมันลึกซึ้งมากนี่ก็เป็นสรุป
ส่วนแรกนะครับเป็นสรุปหลักๆที่ผมนำให้คุณผู้ฟังจาก The Power of Now เรารู้แล้วว่าตัวทุกข์กับตัวคิดคือต้นเหตุที่ทำให้เราไร้สุขและวิธีที่จะทำให้เราสุขคือการได้กลับมาอยู่กับจิตวิญญาณหรือจิตปัจจุบันนี่คือเนื้อหาหลักๆที่ผมนำมาทำให้คุณผู้ฟังและหวังว่าจะเป็นอีกคู่มือหนึ่งที่ทำให้ทุกท่านอยากยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองและเดี๋ยวผมจะนำอีกรูปแบบการสรุปหนึ่งมาทำไว้ในเอพิโซดต่อไปนะครับรู้สึกดีใจมากที่ได้พบเจอหนังสือเล่มนี้แล้วก็ได้เจอชาวเลิร์นเนอร์มาเรียนรู้ด้วยกันครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้กับ The Library Learn ครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราในที่แห่งนั้นมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองคัมภีร์การบริหารและคัมภีร์จิตวิทยาบางวิชาเองก็เป็นวิชาที่ผมอาจจะยังไม่สามารถนำมาพูดออกสื่อได้มันจะเป็นมีความดาร์กอยู่พอสมควรนะครับผมขอเลยนำไปทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์หากทุกท่านอยากใช้เวลาเรียนรู้เพิ่มเติมสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน www.thelibrarylearn.com เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับและในวันนี้ครับการเรียนรู้จะทำให้พวกเราเข้าถึงอิสรภาพในชีวิตสิ่งนี้คือสิ่งที่พวกเราศรัทธาและเชื่อมั่นเสมอมาและเป็นเหตุผลสำคัญยิ่งที่ทำให้พวกเราได้มาเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ